กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีครอบครัวของชายตัดไม้คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้เชิงเขาชายตัดไม้คนนี้เขามีชื่อว่านายเสริมครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันทั้งหมด5 คนมีนายเสริมพ่อแม่ภรรยาและลูกชายของเขาภรรยาของเขาชื่อว่ากฐินส่วนลูกชายของเขานั้นชื่อว่าเจ้าสองครอบครัวของนายเสริมมีฐานะยากจนมากแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดทุกคนในครอบครัวต่างรักใคร่กันอย่างกลมเกลียวนายเสริมเป็นชายหนุ่มที่มีความกตัญญูขยันทำมาหากินและเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตถึงเขาจะมีฐานะที่ยากจนเขาก็ไม่เคยเอาเปรียบหรือคดโกงผู้ใดเลยเขาในฐานะหัวหน้าครอบครัวจึงต้องดิ้นรนทำงานหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวมากกว่าคนอื่นนายเสริมมีอาชีพตัดไม้ขายอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าของเขาเป็นอาชีพที่พ่อแม่สืบทอดมาจากปู่และสามารถเลี้ยงดูเขาจนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้เขาจึงสืบทอดอาชีพนี้ต่อจากพ่อของเขาสืบไปในทุกๆวันเขาต้องตื่นแต่เช้าออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปตัดไม้และฟืนบนภูเขาเพื่อนำกลับมาขายในหมู่บ้านเมื่อเขาได้เงินจากการขายไม้และฟืนเขาก็จะนำเงินที่ได้ไปซื้อกับข้าวให้คนในครอบครัวได้กินวันไหนได้เงินเยอะหน่อยครอบครัวก็จะมีอาหารเพียงพอให้ทุกคนในครอบครัวได้กินอิ่มและนอนหลับอย่างสบายครอบครัวของนายเสริมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเมื่อถึงเวลารับประทานอาหารเย็นแม่และภรรยาของเขาก็จะรีบเข้ามาเพื่อหุงหาอาหารทำกับข้าวไว้รอนายเสริมที่กลับมาจากการตัดฟืนเหนื่อยๆให้กินทุกคนในบ้านก็จะรอเสริมกลับมาจึงจะตั้งวงกินข้าวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกวันทุกคนในบ้านต่างล้อมวงกินข้าวกันและพูดคุยกันหยอกล้อและหัวเราะตามภาษาครอบครัวเป็นอย่างนี้ทุกวันทำให้บรรยากาศในแต่ละวันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขเสริมเอ้ยเอ็งออกไปทำงานขึ้นภูเขาทุกวันเอ็งไม่เหนื่อยบ้างหรือไงพรุ่งนี้เอ็งก็หยุดพักสักวันเถอะลูกกฐินภรรยาของเสริมกล่าวสำทับแม่นั่นสิจ๊ะพี่เสริมหยุดพักผ่อนสัก2 วันเถอะนะพี่ทำงานหนักเพื่อพวกเรามามากแล้วฉันอยากให้พี่หยุดพักบ้าง2ลูกชายของนายเสริมก็พูดขึ้นบ้างฉันอยากให้พ่อหยุดงานมาเล่นกับฉันบ้างจังเลยครับพ่อหยุดเถอะนะพ่อนะเสริมหัวเราะแล้วก็พูดอย่างไร้เดียงสากับลูกชายพร้อมกับกล่าวกับทุกคนที่ขอร้องให้เขาหยุดพักว่า ฉันไม่เหนื่อยเลยแม่ฉันชอบออกไปทำงานมากกว่าอยู่นิ่งๆฉันอยู่นิ่งเป็นที่ไหนล่ะแม่ถึงฉันจะอยู่บ้านฉันก็อดที่จะจับโน่นจับนี่ไม่ได้หรอกแม่ก็รู้นิสัยฉันดีแม่กับกฐินไม่ต้องห่วงฉันนะฉันชอบออกไปทำงานมากกว่าแค่เห็นทุกคนในบ้านได้กินอาหารอิ่มแค่นี้ฉันก็สบายแล้วก็หายเหนื่อยแล้วนะแม่งั้นก็ตามใจเองเถอะข้าไม่เคยขอร้องให้เองหยุดทำงานได้เลยจริงๆ ยังไงก็ขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเองนะลูกนะเสริมหันไปยิ้มให้ลูกชายแล้วก็บอกกับลูกชายว่าเจ้าสองอย่างงอแงนะลูกให้พ่อออกไปทำงานเถอะลูกนะเล่นกับปู่ย่าและก็แม่ของเจ้าไปก่อนพ่อจะไปทำงานก็จะได้มีเงินมาซื้อของเล่นใหม่ๆให้ลูกยังไงล่ะได้ครับพ่อส่วนพ่อของเสริมนั่งฟังอยู่นิ่งๆไม่พูดอะไรมากเขาได้แต่นั่งมองเสริมผู้เป็นลูกชายด้วยความภูมิใจที่ลูกชายเป็นคนกตัญญูขยันอดทนและรักครอบครัวเป็นอย่างมากพ่อของเขานั้นรู้สึกโชคดีเหลือเกิน
ที่เสริมเกิดมาเป็นลูกชายถึงแม้ครอบครัวของพวกเขานั้นจะยากจนข้นแค้นเพียงใดแต่พวกเขาก็ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนในครอบครัวต่างเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมาหลังจากกินข้าวเสร็จทุกคนก็ช่วยกันเก็บสำรับข้าวปลาอาหารไปล้างก่อนที่จะเตรียมตัวเข้านอนเพื่อที่เสริมจะได้ออกไปทำงานในตอนเช้าของวันถัดไปวันต่อมาเสริมตื่นสายกว่าปกติจึงทำให้ต้องรีบอาบน้ำจัดเตรียมข้าวของก่อนออกไปทำงานก่อนออกจากบ้านภรรยาและแม่ของเขาก็ลุกมาช่วยกันทำอาหารแต่เช้าให้เสริมได้กินก่อนออกไปทำงานภรรยาของเขาจะห่อข้าวให้ไว้กินกลางวันไว้ให้ห่อใหญ่ๆเสริมเอ้ยแม่ทำกับข้าวให้เองเสร็จแล้วเองก็มากินก่อนเถอะนะจะได้มีแรงออกไปตัดไม้วันนี้ฉันกับแม่ทำกับข้าวให้พี่3 อย่างเลยจ้ะพี่เดี๋ยวฉันจะห่อให้พี่ไปกินกลางวันอีกห่อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะกินให้หมดด้วยล่ะครับแม่ขอบคุณเองมากนะกฐินฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละจากนั้นเสริมก็ได้ไปนั่งกินข้าวฝีมือแม่และกฐินภรรยาของเขาอย่างอร่อยก่อนออกเดินทางมุ่งหน้าไปตัดไม้หาฟืนในป่าบนภูเขาซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของเขานั่นเองเมื่อกินข้าวเสร็จก็รีบเดินทางมุ่งหน้าไปยังภูเขาทันทีและวันนี้เขาออกจากบ้านช้ามากกว่าทุกวันเสริมเป็นคนอัธยาศัยดีระหว่างทางเมื่อเขาพบเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็กล่าวทักทายอย่างเป็นกันเองสวัสดีครับลุงชัยอ้าวเสริมวันนี้ออกจากบ้านช้ากว่าทุกวันเลยนะไปดีมาดีเถอะเสริมเอ้ยก็แม่กับกฐินนะสิครับทำกับข้าวอร่อยทั้งนั้นรั้งฉันให้กินอยู่จนอิ่มเพลินเลยฉันไปก่อนนะลุงสายมากแล้วเมื่อกล่าวทักทายเพื่อนบ้านเสร็จเสริมก็เดินมุ่งหน้าไปยังภูเขาพลางร้องเพลงไปด้วยความอารมณ์ดีเขาเดินเรื่อยๆจนมาถึงภูเขาที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดเสริมรู้ว่าการตัดต้นไม้เท่ากับเป็นการทำลายป่าทำลายธรรมชาติที่สวยงามแต่ด้วยความยากจนของครอบครัวเขาจึงต้องทำอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะพ่อแม่ของเขาก็ทำอาชีพตัดไม้หาฟืนไปขายและสามารถเลี้ยงเขาให้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้เขาเริ่มตัดไม้และหาฟืนไปเรื่อยๆและหยุดพักดื่มน้ำเป็นรอบๆเมื่อรู้สึกเหนื่อยช่วงสายๆของวันนั้นเองขณะที่เขาตัดฟืนอยู่เสริมก็ได้ไปสะดุดกับขอนไม้ท่อนหนึ่งขอนไม้ท่อนนี้เป็นขอนไม้ที่ประหลาดมากเขาไม่เคยเห็นขอนไม้อะไรที่แปลกประหลาดแบบนี้มาก่อนขอนไม้ท่อนนี้มีลักษณะไม่เหมือนขอนไม้ทั่วไปมันมีแสงสีทองเปล่งประกายออกมาซึ่งเป็นแสงที่มองแล้วทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นมายิ่งทำให้เสริมรู้สึกประหลาดใจขึ้นเขาจึงเดินเข้าไปดูขอนไม้นั้นใกล้ๆทันใดนั้นเขาก็มองดูขอนไม้ใกล้ๆจึงสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่สลักอยู่บนผิวของมันเขาจึงใช้มือของเขาสัมผัสกับสิ่งที่แกะสลักอยู่บนขอนไม้อย่างเบาๆจึงได้รู้ว่าขอนไม้นี้ถูกแกะสลักข้อความเอาไว้ในข้อความเขียนไว้ว่าข้าคือขอนไม้วิเศษข้าเห็นเจ้าทำงานลำบากมามากพอแล้วข้าจะมอบสิ่งนี้ให้แก่เจ้าเมื่อเจ้าตัดข้าและแบ่งออกเป็น4 ส่วนและนำข้าลงไปขายในหมู่บ้านชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนไปครอบครัวของเจ้าจะสุขสบายตลอดชีวิตเมื่อเขาอ่านข้อความที่สลักนี้ด้วยความประหลาดใจเขาจึงอุทานออกมาด้วยความดีใจถ้าหากขอนไม้ท่อนนี้จะทำให้เขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสุขสบายได้นี่คือขอนไม้วิเศษจริงๆหรือนี่ถ้าข้าทำตามข้อความที่สลักบนขอนไม้นี้ครอบครัวของข้าก็จะสบายขึ้นจริงๆหรือเขาจึงหยิบขวานคู่ใจของเขาออกมาเพื่อจะทำการตัดแบ่งขอนไม้นี้ออกเป็น4 ส่วนตามข้อความที่สลักไว้บนขอนไม้
ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเขารู้สึกดีใจที่จู่ๆก็บังเกิดสะดุดเข้ากับขอนไม้วิเศษนี้ในใจของเขานึกถึงแต่หน้าครอบครัวต่อไปนี้ครอบครัวของเขาจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้วลูกของเขาจะมีของเล่นดีๆเหมือนคนอื่นๆพ่อแม่ของเขาจะได้นุ่งห่มเสื้อผ้าดีๆกินอาหารดีๆภรรยาของเขาก็จะไม่ลำบากอีกต่อไปแค่คิดเสริมก็มีความสุขพ่อจ๋าแม่จ๋ากระถินเจ้าสองต่อไปนี้เราจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้วนะข้าขอบคุณขอนไม้พิเศษนี้ที่ทำให้ข้าและครอบครัวสุขสบายขึ้นถ้าหากเป็นเรื่องจริงข้าจะขอบคุณมากๆเลยและจะบันทึกเอาไว้ให้ลูกหลานของข้าได้รับรู้สืบต่อไปเมื่อเสริมแบ่งขอนไม้วิเศษนี้ออกเป็น4 ส่วนแล้วเขาจัดการนำขอนไม้ทั้ง4 ส่วนมาเรียงบนผ้าที่เขาเตรียมมาและค่อยๆห่อมันเป็นอย่างดีจากนั้นเขาก็แบกมันขึ้นบนหลังของเขาแล้วก็มุ่งหน้าลงไปที่หมู่บ้านอย่างรวดเร็วปกติเขาจะทำงานตัดฟืนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นถึงจะได้ฟืนเยอะมากพอสำหรับขายในวันนี้แต่วันนี้เขาโชคดีเหลือเกินที่มาเจอขอนไม้วิเศษโดยบังเอิญทำให้วันนี้เขากลับบ้านก่อนเวลาระหว่างทางที่เดินเขาก็ร้องเพลงพลางๆด้วยความอารมณ์ดีมาเรื่อยๆจนมาถึงหมู่บ้านและกล่าวทักทายเพื่อนบ้านอีกเช่นเคยอ้าวเจ้าเสริมวันนี้เองกลับบ้านเร็วจังเลยนะเมื่อเช้าก็ออกบ้านสายกว่าทุกวันแล้วยังกลับเข้าบ้านไวกว่าปกติข้างงกับเองจริงๆเลย ลุงชัยกล่าวทักทายด้วยความประหลาดใจเสริมยิ้มให้ลุงชัยด้วยความอารมณ์ดีไม่มีอะไรครับลุงวันนี้ฉันหาฟืนได้ง่ายกว่าทุกวันทำให้ฉันได้ฟืนมากพอแล้วจึงนำลงมาเร็วกว่าทุกวันน่ะฉันจึงได้กลับบ้านเร็วยังไงล่ะลุงชัยเออดีเองจะได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านเร็วๆข้าเห็นเองออกไปทำงานหามรุ่งหามค่ำตลอดข้าก็อดสงสารเองไม่ได้ข้าดีใจกับเองด้วยนะขอบคุณครับลุงชัยฉันจะรีบนำฟืนไปขายก่อนนะลาละครับลุงสิ้นบทสนทนาเสริมก็มุ่งหน้าแบกฟืนไปยังร้านขายฟืนที่เขาขายเป็นประจำเมื่อถึงร้านเขาก็วางฟืนนั้นลงที่หน้าร้านเขาได้ลองตั้งราคาขอนไม้ทั้ง4 ท่อนนี้ไว้ในราคาสูงเจ้าของร้านได้เห็นขอนไม้ทั้ง4มีแสงสีเหลืองเปล่งประกายเป็นสีทองออกมาเหลืองอารามงามตายิ่งนักผิดแปลกจากขอนไม้ทั่วไปเจ้าของร้านเองก็ไม่เคยเห็นขอนไม้แบบนี้มาก่อนแต่เขาก็คิดว่ามันจะต้องมีมูลค่ามากมายเจ้าของร้านชอบขอนไม้ที่นายเสริมนำมาขายในวันนี้เป็นอย่างมากเขาจึงตกลงซื้อขอนไม้วิเศษนี้ในราคาที่มากกว่าที่นายเสริมตั้งไว้เสียอีกเสริมเอ้ยวันนี้ฟืนที่เองหามาได้สวยสะดุดตาข้ายิ่งนักข้าจะให้ราคามันมากกว่าที่เองตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะจริงเหรอครับเฮียฉันจะได้เงินมากมายขนาดนั้นเลยเหรอครับขอบคุณมากเลยครับเฮียเสริมกล่าวกับเจ้าของร้านด้วยความดีอกดีใจตั้งแต่เขาทำอาชีพตัดไม้หาฟืนมาขายเขาก็ไม่เคยโชคดีขายได้เงินจำนวนมากมายขนาดนี้มาก่อนเขาไม่คิดไม่ฝันว่านี่คือเรื่องจริงเมื่อทำการตกลงราคาร่วมกันเสร็จเสริมจึงรีบนำเงินจากเฮียเจ้าของร้านที่ได้มากมายมูลค่าที่เขาตั้งไว้เสียอีกทำให้เขาทั้งดีใจและตกใจกับจำนวนเงินที่ได้รับชโยต่อไปนี้ครอบครัวของข้าก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้วข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะมีวันนี้พ่อแม่กฐินกับเจ้าสองต้องดีใจมากแน่ๆเพราะฉะนั้นข้าจะรีบนำเงินที่ได้ในวันนี้ไปให้พวกเขาดูเมื่อรับเงินเสร็จเขาก็รีบวิ่งกลับบ้านด้วยความเร็วเพื่อรีบนำข่าวดีไปบอกพ่อกับแม่และภรรยารวมถึงลูกชายของเขาเขาวิ่งเข้าบ้านอย่างหน้าตาตื่นด้วยความดีใจแม่ของเขานั้นกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านเห็นลูกชายวิ่งยิ้มมาแต่ไกลก็เกิดความประหลาดใจยิ่งนักแม่สงสัยว่าเสริม
ดีอกดีใจอะไรนักหนาถึงได้วิ่งกลับมาพร้อมรอยยิ้มแถมเสริมยังกลับมาเร็วกว่าทุกวันอีกเมื่อเสริมมาถึงบ้านก็พุ่งตัววิ่งเข้าไปสวมกอดแม่ด้วยความดีอกดีใจแม่ของเขาก็ได้แต่ประหลาดใจกับลูกชายที่มีท่าทีดีอกดีใจเหมือนคนเสียสติแม่จ๋าแม่เรารวยแล้วนะแม่ต่อไปนี้แม่จะมีเสื้อใหม่ๆมีอาหารดีๆกินไม่ต้องอดมื้อกินมื้อแล้วนะแม่ฉันจะเลี้ยงดูทุกคนในบ้านของเราให้สุขสบายเองอะไรของเองเจ้าเสริมเองเป็นอะไรถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้แถมยังพูดจาแปลกๆกลับบ้านเร็วกว่าทุกวันอีกด้วยเองเป็นอะไรของเองเหรอแม่เริ่มใจคอไม่ดีกับเองแล้วนะเสริมหัวเราะออกมาอย่างคนเสียสติเขาดีใจจนทุกคนในบ้านคิดว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วเขาจึงเรียกทุกคนในบ้านออกมาฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันพ่อกฐินเจ้าสองมานี่มารวมตัวกันที่หน้าบ้านก่อนข้ามีข่าวดีจะบอกกับทุกคนทุกคนในบ้านต่างก็ประหลาดใจในท่าทีอาการดีใจของเขาจึงรีบวิ่งออกมาตามที่ในเสริมบอกทุกคนฟังฉันนะวันนี้ระหว่างที่ฉันกำลังเก็บฟืนตามปกติฉันได้สะดุดกับขอนไม้ขอนหนึ่งขอนไม้ท่อนนี้มีลักษณะประหลาดมากไม่เหมือนขอนไม้ทั่วไปที่ข้าเคยตัดมันมีแสงสีเหลืองเปล่งประกายออกมาฉันประหลาดใจที่เห็นแสงสะท้อนนั้นออกมาจึงก้มลงไปดูใกล้ๆข้าจึงได้นำขวานมาแบ่งมันออกมาเป็น4 ส่วนตามข้อความบนขอนไม้นั้นจากนั้นก็รีบนำขอนไม้ลงไปขายยังหมู่บ้านเป็นร้านประจำลองตั้งราคาสูงดูไม่คิดเลยว่าเจ้าของร้านนั้นจะให้ราคาฉันมากกว่าที่ฉันตั้งเอาไว้สิอีกนี่ไงเงินที่ฉันได้ในวันนี้ฉันได้เงินมาจำนวนมากขนาดนี้ฉันจึงรีบนำเงินมาให้ทุกคนดูไงล่ะต่อไปนี้ครอบครัวของเราจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้วนะแม่พ่อกฐินเจ้าสองทุกคนในบ้านต่างก็ดีอกดีใจพร้อมตกใจในเวลาเดียวกันจำนวนเงินของเสริมที่ได้จากการขายขอนไม้วิเศษพร้อมกับสวมกอดด้วยความดีใจทุกคนต่างคิดว่าตัวเองฝันไปที่ต่อไปนี้พวกเขาจะไม่ลำบากขอนไม้วิเศษนี้จะทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปในเวลาอันรวดเร็วทุกคนในหมู่บ้านที่อยู่กันอย่างยากลำบากมาหลายปีก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาจึงเลิกอาชีพตัดไม้เพื่อนำฟืนมาขายตลอดไปข่าวของเสริมกระจายออกไปทั่วหมู่บ้านทำให้คนบางกลุ่มคิดร้ายที่จะขโมยขอนไม้วิเศษที่เสริมนำไปขายมาไว้ครอบครองเป็นของตนเองบ้างเพื่อจะได้ร่ำรวยแบบเสริมวันหนึ่งก็มีโจรกลุ่มหนึ่งวางแผนที่จะไปขโมยขอนไม้วิเศษพวกเขาใช้เวลาวางแผนนี้อยู่หลายวันในคืนวันหนึ่งพวกโจรได้ลงมือทำตามแผนที่วางไว้โดยการบุกไปที่บ้านของเจ้าของร้านที่รับซื้อขอนไม้วิเศษนั้นพวกเขาได้กระจายตัวออกไปล้อมบริเวณบ้านของเจ้าของร้านนั้นไว้แม้จะใช้กำลังคนหลาย10 คนแต่พวกเขาก็ไม่มีใครสามารถบุกเข้าไปขโมยขอนไม้นั้นได้เลยบางคนปีนขึ้นไปบนบ้านของเจ้าของบ้านไม่นานก็ต้องมีเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องตกลงมาแขนขาหักทำให้เจ้าของบ้านนั้นจับตัวได้บางคนมาถึงบ้านเจ้าของร้านก็มีเหตุต้องหวาดกลัวมีสิ่งลี้ลับออกมาหลอกหลอนให้กลัวอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นโจรกลุ่มใดต่างก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปขโมยขอนไม้นั้นได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวจนโจรกลุ่มนั้นเลิกพยายามที่จะขโมยขอนไม้มาครอบครองเพราะเริ่มรู้ถึงความผิดปกติของความประหลาดของขอนไม้จึงไม่มีใครกล้ามายุ่งกับขอนไม้นี้อีกนับตั้งแต่นั้นตั้งแต่วันที่เสริมได้นำขอนไม้วิเศษไปขายและได้รับเงินก้อนโตมาเขาก็เริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวเพราะบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่นั้นทั้งเก่าและทรุดโทรม
เขาใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากสร้างบ้านหลังใหญ่หลังใหม่และใหญ่โตสักหลังให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสบายและวันนี้ฝันของเขาก็เป็นจริงเสริมได้ลงมือก่อสร้างบ้านของเขาด้วยตนเองทุกคนในครอบครัวต่างช่วยกันทำและแบ่งหน้าที่กันแม้กระทั่งเจ้าสองที่ยังเล็กอยู่ก็ยังอดที่จะมีส่วนร่วมกับการสร้างบ้านหลังใหม่ไม่ได้อะไรที่เด็กอย่างสองช่วยได้ก็ช่วยไปตามกำลังความสามารถของเด็กแม่ของเขาจะมีหน้าที่ทำกับข้าวไว้ให้ทุกคนได้กินอาหารเพิ่มขึ้นจาก3อย่างเป็น4-5อย่างทุกวันเจ้าสองได้กินขนมที่ตัวเองอยากกินมาตั้งนานแล้วภรรยาเขาก็มีเสื้อผ้าใหม่ๆช่วยแบ่งเบาภาระของสามีพ่อของเขาก็มีสุขภาพที่ดีและดีวันดีคืนจากที่เคยเจ็บออดๆแอดๆอยู่เป็นประจำรอยยิ้มและแววตาที่สดใสของทุกคนในบ้านทำให้เสริมปลื้มปิติยิ่งนักที่สามารถพาครอบครัวที่ยากจนที่สุดกลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านจนสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วเขาได้ปรึกษาครอบครัวพ่อแม่และภรรยาว่าจะทำการค้าขายเพื่อสร้างบ้านเมื่อสร้างบ้านเสร็จเขาจึงเริ่มเรียนรู้การค้าขายและได้เริ่มต้นอาชีพค้าขายแทนอาชีพตัดไม้เขาขายทุกอย่างที่ขายได้และขายในสิ่งที่สุจริตไม่คดโกงมีความยุติธรรมในการค้าขายทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมเขาเป็นอย่างมากทุกคนยกย่องให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นพ่อค้าอีกทั้งชาวบ้านยังยกย่องให้เขาเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วยนอกจากการค้าขายในหมู่บ้านของตนแล้วเสริมก็ยังขยายการค้าขายของเขาออกไปต่างหมู่บ้านทำให้การค้าขายของเขาเริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วพ่อแม่ภรรยาและลูกชายต่างก็ภูมิใจยิ่งนักที่เขาสามารถนำพาครอบครัวไปสู่จุดนี้ได้เขาเองก็ดีใจมากเช่นกันเสริมเป็นพ่อค้าที่ทำการค้าโดยยึดหลักของความซื่อตรงมากที่สุดเขาไม่เคยคดโกงลูกค้าคนไหนเลยจึงทำให้เขาเป็นพ่อค้าที่ได้ใจผู้คนก็ชอบทำการค้าขายกับเขามากที่สุดและทุกคนก็ได้ให้การยอมรับมากที่สุดในเวลานั้นแม่ภูมิใจในตัวเองที่สุดเลยเจ้าเสริมเป็นเพราะเองเป็นคนดีมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ไม่คิดทรยศลูกเมียของตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ขยันทำมาหากินทำงานเพื่อครอบครัวของเรายอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อเรามาตลอดเทวดาบนฟ้าท่านก็เลยเห็นอกเห็นใจเองไงล่ะลูกพ่อของเสริมไม่พูดอะไรอีกเช่นเคยเขาภูมิใจในตัวลูกชายของเขามาตลอดและเชื่อมั่นในตัวลูกชายมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ยิ่งเห็นเสริมผู้เป็นลูกชายประสบความสำเร็จเขาก็ยิ่งภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกพ่อของเขายิ้มด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขอย่างไม่เคยสุขมาก่อนนอนทุกคืนทุกคนจะกล่าวขอบคุณแก่ขอนไม้วิเศษซึ่งถือได้ว่าเป็นการกล่าวคำขอบคุณขอนไม้วิเศษนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของทุกคนในบ้านที่จะต้องทำไปเสียแล้วเสริมได้บันทึกข้อความที่สลักบนขอนไม้ไว้ในบันทึกส่วนตัวของเขาและยึดถือเอาข้อความที่สลักบนขอนไม้นี้มาใช้ในการเสริมกำลังใจในการทำค้าขายเปรียบเสมือนข้อความที่สลักบนขอนไม้วิเศษเป็นเวทมนต์และพรวิเศษที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีเงินมีกินมีใช้อยู่ดีมีสุขมีอาชีพที่สามารถต่อยอดเลี้ยงดูครอบครัวให้สุขสบายเขามักจะสอนลูกชายของเขาอยู่เสมอว่าหากวันใดที่เขาลาจากโลกนี้ไปแล้วให้ลูกของเขานั้นดูแลบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษของขอนไม้นี้เอาไว้อย่าทิ้งหรือทำลายมันเด็ดขาดครอบครัวของเสริมทุกคนจึงเคารพบันทึกเวทมนต์และยกย่องให้เป็นพรวิเศษประจำตระกูลของเขาเจ้าสองเอ้ยเจ้าจงจำคำที่พ่อสอนเอาไว้นะหากวันใดที่พ่อลาโลกนี้ไปแล้วเองจะต้องดูแลบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษที่สลักบนขอนไม้วิเศษเล่มนี้เอาไว้อย่าให้ใครทำลายเด็ดขาดหากเองมีครอบครัว
มีลูกเองก็ต้องสอนลูกเองให้ดูแลรักษาบันทึกเล่มนี้สืบต่อไปจนชั่วอายุคนและยึดถือเป็นหนังสือเล่มนี้เป็นบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษประจำตระกูลของเราจำไว้นะลูกหลายปีผ่านไปพ่อและแม่ของเสริมได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบตัวเสริมกับภรรยาเองก็แก่ชราลงทุกวันเรี่ยวแรงในการทำงานก็เริ่มถดถอยเขาจึงยกกิจการค้าขายของเขาให้กับเจ้าสองลูกชายเพียงคนเดียวเป็นผู้ดูแลสืบทอดแทนพร้อมกับมอบบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษให้แก่ลูกชายเป็นหลักยึดถือและพึงระลึกถึงบุญคุณของขอนไม้ที่มาทำให้ครอบครัวที่ยากจนที่สุดกลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดและประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ตลอดไปจนชั่วอายุคนในตระกูลของเขาและหลังจากที่สองรับช่วงต่อกิจการของพ่อเขาก็ได้ดำเนินรอยตามพ่อของเขาเป็นอย่างดีทุกอย่างไม่ว่าจะทำสิ่งใดสองก็จะระลึกถึงและกล่าวขอบคุณบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษที่พ่อได้มอบไว้ให้ดูแลอยู่เสมอเมื่อเสริมจากโลกนี้ไปสองก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อเขาดูแลกิจการของพ่อมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างที่เสริมพ่อของเขายึดถือปฏิบัติมาตลอดก่อนที่พ่อจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบเขาสัญญากับพ่อของเขาว่าจะดูแลบันทึกเวทมนต์และพรวิเศษของพ่อเป็นอย่างดีวันหนึ่งเขาก็ได้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกเขาก็ได้นำคำสั่งสอนของเสริมผู้เป็นพ่อและเป็นปู่ของลูกของเขามาเล่าความเป็นมาการอยู่ดีกินดีของเขาและครอบครัวให้ลูกฟังทุกวันว่าให้รู้จักบุญคุณและกตัญญูต่อขอนไม้วิเศษที่พ่อเสริมได้บังเอิญไปพบเจอในวันนั้นวันที่เสริมยังลำบากหาเช้ากินค่ำจนทำให้ครอบครัวของเสริมนับแต่นั้นเป็นต้นมามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนชั่วอายุคนของตระกูลของเขาสืบต่อไปผัวบอดเมียหนีณ กระท่อมหลังหนึ่งตั้งอยู่ชายทุ่งเดียวๆซึ่งเป็นบ้านของนายปานและนางหยาดนายปานนั้นตาบอดสนิททั้งสองข้างส่วนนางหยาดเป็นคนตาดีทั้งสองข้างแถมยังมีหน้าตาดีและสะสวยหนุ่มๆในหมู่บ้านจึงพากันอิจฉานายปานที่มีเมียสวยทั้งสองอยู่กันมานานหลายปีแต่ก็ไม่มีลูกแต่ถึงแม้ว่านายปานจะตาบอดก็ไม่คิดจะขอทานกินเขากับเมียจึงได้ปลูกผักพื้นบ้านขายโดยปลูกไว้รอบๆบ้านนายปานก็คอยเป็นลูกมือให้เมียเพราะตาทั้งสองมองไม่เห็นช่วยเท่าที่ช่วยได้พอได้เงินมาซื้อกับข้าวกับปลาและข้าวสารอาหารแห้งสองผัวเมียไม่เคยทะเลาะกันเลยเพราะทุกครั้งที่นางหยาดอารมณ์เสียสามีก็นิ่งเงียบเขารักภรรยามากไปไหนก็จะไปด้วยกันอย่างวันนี้ก็ได้เวลานำผักไปขายที่ตลาดในหมู่บ้านนางหยาดก็นำรถเข็นเก่าๆที่มีมาขนผักที่มีอยู่ไม่มากนักแต่ในรถเข็นจะต้องมีที่นั่งสำหรับสามีของเธอเสมอเช้าวันนี้อากาศสดใสชาวบ้านต่างก็พากันจับจ่ายซื้อของภายในตลาดเล็กๆในชุมชนใครมีอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันสองผัวเมียร้องขายผักตามปกติในขณะที่นางหยาดร้องขายผักอยู่นั้นก็มีสายตาลับคู่หนึ่งจ้องมองเธออย่างไม่กระพริบตาเขาคนนั้นก็คือชายหนุ่มต่างถิ่นที่บังเอิญผ่านมาทำธุระแถวนี้เมื่อได้ยินเสียงหวานๆของแม่ค้าตาคมคนนั้นก็ถึงกับต้องเหลียวหลังและแอบมองอยู่ในที่มุมมืดผู้หญิงอะไรสวยงดงามในตาหวานหยดเขาชักอยากได้เธอมาครอบครองเสียแล้วชายหนุ่มคนนั้นจึงคิดหาวิธีเพื่อจะเข้าถึงหญิงสาวที่เขาปรารถนาจึงแกล้งทำทีเข้าไปซื้อผักในขณะที่ยื่นเงินให้แม่ค้าก็ส่งสายตาหวานหยดทำให้นางหยาดใจเต้นตุบๆเมื่อเห็นชายหนุ่มรูปงามมาส่งยิ้มให้
และยังแอบจับมือเธออีกต่างหากเมื่อซื้อเสร็จเรียบร้อยชายแปลกหน้าคนนั้นก็ไม่ได้ไปไหนไกลยังคงนั่งอยู่บริเวณนั้นมองดูแม่ค้าตาคมขายผักต่อไปโดยไม่ได้สนใจสามีที่นั่งอยู่ข้างๆเมื่อขายผักหมดแล้วนางหยาดก็เตรียมเก็บข้าวของใส่รถเข็นและจูงสามีตาบอดขึ้นไปนั่งประจำที่ก่อนจะเข็นรถเข็นไม้เก่าๆออกจากหมู่บ้านเข็นไปก็เหลียวหลังไปเนื่องจากว่ามีชายหนุ่มแปลกหน้าคนนั้นเดินตามมาตลอดแต่แทนที่นางหยาดจะเกรงกลัวว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายเธอกลับไม่กลัวอะไรเลยและยังส่งยิ้มให้เขาเหมือนจะผูกมิตรอีกด้วยชายดังกล่าวก็เดินตามไปจนถึงบ้านแต่ก็ไม่ส่งเสียงใดๆนายปานผู้เป็นสามีจึงไม่รู้เรื่องเมื่อถึงบ้านนางหยาดก็นำสามีเข้าไปในบ้านและเก็บข้าวของลงจากรถเข็นนำรถไปเก็บตามปกติระหว่างนั้นชายแปลกหน้าก็นั่งอยู่ที่ขอนไม้หน้าบ้านดูหญิงสาวเจ้าของบ้านทำโน่นทำนี่ซึ่งสาวเจ้าของบ้านก็เต็มใจไม่ไล่ชายแปลกหน้าไปแถมยังตักน้ำฝนใส่ขันให้เขาดื่มอีกเมื่อหุงหาอาหารเช้าเรียบร้อยก็จัดสำรับให้สามีกินตามปกติกินเสร็จก็นำสามีไปนอนที่เปลยวนซึ่งเป็นที่ประจำของเขาและก็มีวิทยุทรานซิสเตอร์เล็กๆไว้เป็นเพื่อนให้สามีได้ฟังข่าวและฟังเพลงแก้เหงาส่วนชายหนุ่มแปลกหน้าก็มานั่งมองเธอทุกวันจนตอนนี้จิตใจของนางหยาดเริ่มหวั่นไหวน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแต่จิตใจอ่อนๆของเธอเป็นเพียงเนื้อก้อนเดียวชั้นไหนเลยจะทนไหวนางหยาดเริ่มตีตัวออกห่างสามีแล้วไปคบหาชายแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักกันเพียงไม่กี่วันโดยไม่รู้เลยว่าเธอกำลังหลงเดินทางผิดนางหยาดทิ้งให้สามีอยู่บ้านตามลำพังจนเย็นเธอก็ยังไม่มาหุงข้าวหรือทำกับข้าวอย่างที่เคยเขาเรียกหาภรรยาจนคอแห้งก็ไม่มีเสียงตอบรับครั้นจะหุงหาอาหารเองก็ทำไม่ได้ในตอนนั้นนายปานหิวข้าวมากเพราะตั้งแต่เช้าภรรยาไม่ได้นำสำรับไว้ให้เขากินเลยจึงพยายามใช้ไม้เท้าคลำไปที่ครัวแต่ก็ไปสะดุดล้มเสียก่อนพุธซ้อนหญิงสาวชาวนาที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่หันไปเห็นเข้าพอดีจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยพยุงนายปานให้ลุกขึ้นด้วยความเวทนาพุธซ้อนจึงได้หาข้าวหาน้ำให้เขากินนายปานเพิ่งรู้ว่าพุธซ้อนเธอมาเช่าที่นาอยู่ข้างๆจึงได้ทำความรู้จักกันเอาไว้พุธซ้อนเองก็ยินดีอีกทั้งสงสารนายปานที่ถูกภรรยาทิ้งไว้ให้อยู่คนเดียวไม่มาเหลียวแลและทุกครั้งที่นายปานอยู่คนเดียวพุธซ้อนก็จะมาดูแลเขาตลอดทำให้นายปานนั้นรู้สึกอุ่นใจที่มีพุธซ้อนมาคุยเป็นเพื่อนทางด้านนางหยาดก็แอบหอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่กับชายแปลกหน้าซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นชายชู้ของนางหยาดไปเสียแล้วโดยไม่สนใจสามีที่รักเธออย่างจริงใจเมื่อไปอยู่กับชายแปลกหน้าเขาก็พาเธอไปตามที่ต่างๆเพื่อเล่นการพนันขันต่อนางหยาดก็เพิ่งรู้ว่าเขาคือนักพนันตัวยงแต่ก็เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วจำต้องตามเขาไปทุกที่แรกๆก็มีความสุขดีต่อมาเขาก็ทำร้ายเธอบังคับให้นางหยาดหาเงินมาให้เขาเล่นพนันแต่นางหยาดก็ต้องทนหลงเข้ามาในดงเสือแล้วจะออกก็คงยากส่วนพุธซ้อนหลังจากที่เฝ้าดูแลชายตาบอดอยู่หลายเดือนก็เกิดความรักความผูกพันจากความใกล้ชิดและก่อให้เกิดความรักในที่สุดนายปานชายตาบอดไม่กล้าขอเธอแต่งงานด้วยว่าเขานั้นตาบอดไม่สามารถดูแลฝ่ายหญิงได้พุธซ้อนจึงเป็นฝ่ายขอเขาแต่งงานวันหนึ่งนางหยาดก็ได้มาเยี่ยมสามีเก่าและเมื่อรู้ว่าสามีมีเมียใหม่ตัวเองก็โล่งใจและยังอวยพรให้ทั้งสองรักกันนานๆอีกด้วยก่อนจะจากไปพร้อมกับสามีใหม่ที่รออยู่ที่หน้าบ้านตอนนี้นายปานไม่รู้สึกเสียดายหรือเสียใจเลยเขากลับรู้สึกโล่งอกที่ได้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายบอกเลิกนางหยาดและเมื่อพุธซ้อนตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่กับนายปาน
ทั้งสองก็ช่วยกันทำมาหากินนายปานแม้จะตาบอดแต่ด้วยความเคยชินเขาก็ช่วยพุทธซ้อนได้หลายอย่างจนฐานะทั้งคู่ดีขึ้นพุทธซ้อนเองก็ขยันทำนาและได้ว่าจ้างชาวบ้านช่วยอีกแรงตอนนี้เธอและสามีก็มีบ้านหลังใหม่ที่ไม่ใช่กระต๊อบเก่าๆอีกต่อไปชีวิตทั้งคู่มีความสุขและยิ่งตอนนี้พุทธซ้อนก็ได้ตั้งท้องลูกคนแรกทำให้นายปานดีใจมากเป่าประกาศไปทั่วหมู่บ้านว่าตนเองนั้นจะมีลูกแล้วชาวบ้านต่างก็พากันยินดีกับทั้งสองทำเอาพุทธซ้อนอายจนหน้าแดงพี่จะไปบอกเขาทำไมฉันอายนะอายทำไมละแม่พุทธน่ายินดีออกขอบใจเองมากนะที่มีลูกให้กับพี่พุทธซ้อนจูงสามีเดินกลับบ้านระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินพูดคุยหยอกล้อกระหนงกระเหนงกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งสวมเสื้อผ้ามอมแมมคล้ายขอทานกระโจนมาขวางทางเมื่อพุทธซ้อนมองดูดีๆเธอก็คือนางหยาดอดีตภรรยาของสามีเธอนั่นเองนางจะมาขอคืนดีกับนายปานเนื่องจากสามีนักพนันคนนั้นทิ้งเธอไปมีเมียใหม่นางหยาดร้องห่มร้องไห้ขอความเห็นใจจากนายปานแต่นายปานก็ไม่ยอมคืนดีและยังบอกให้นางหยาดอย่ามายุ่งกับครอบครัวของตนอีกตนกำลังจะมีลูกและมีความสุขให้ต่างคนต่างไปแล้วก็บอกพุทธซ้อนให้พาเขากลับบ้านและทั้งสองก็ครองรักกันจนมีลูกอีก2 คนแต่ชีวิตก็ไม่ลำบากเพราะพวกเขาร่ำรวยแล้วต่างจากนางหยาดที่กลายเป็นคนบ้าวันๆก็คุยอยู่คนเดียวไม่มีใครเหลียวแลเรื่องของชายตาบอดเมียหนีก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องหนุ่มน้อยไหวพริบดีนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีพี่น้อง3 คนอาศัยอยู่กับแม่ส่วนพ่อนั้นตายไปนานแล้วหญิงไม้คนนี้จึงเลี้ยงลูกทั้ง3 คนตามลำพังและอยู่กันอย่างขัดสนแต่ก็ยังดีที่ลูกชายคนโตและคนรองได้ออกล่าสัตว์ทุกวันเนื่องจากในบริเวณที่เขาอาศัยอยู่นั้นค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ซึ่งในแต่ละครั้งน้องชายคนเล็กก็จะขอไปด้วยแต่พี่ชายทั้งสองไม่ให้ไปเพราะมองว่าน้องชายคนเล็กนั้นอ่อนแอและเชื่องช้าขืนพาไปด้วยก็ถ่วงเวลาและเกะกะเปล่าๆเจ้าอยู่ที่บ้านกับแม่นี่ละช่วยแม่ทำงานอยู่ที่บ้านเข้าใจไหมน้องชายคนเล็กก็ต้องยอมทำตามที่พี่ชายบอกทั้งช่วยแม่หาบน้ำจากบ่อมาใส่โอ่งน้ำเพื่อไว้กินไว้ใช้ผ่าฟืนหุงหาอาหารทำกับข้าวซักผ้าแม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะลูกไม่ให้ทำบอกให้แม่อยู่เฉยๆลูกจะทำเองหญิงไม้รักลูกชายคนนี้มากเพราะเกิดมาเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงพี่ๆทั้งสองก็ไม่อยากเล่นกับเขาจนกระทั่งโตพี่ๆก็ไม่อยากให้เขาไปล่าสัตว์ด้วยและพูดเสมอว่าน้องชายนั้นโง่เขลาเบาปัญญาต่างจากแม่ที่รู้ว่าแท้จริงแล้วลูกชายนั้นเป็นคนฉลาดเพราะตอนที่เขาเกิดก็มีนางฟ้าตนหนึ่งมาบอกว่าลูกชายคนนี้เป็นคนฉลาดเขาจะนำความโชคดีมาให้เธอหญิงไม้ก็เชื่อแบบนั้นมาตลอดว่าลูกชายคนเล็กนั้นเป็นคนมีบุญมาเกิดชายหนุ่มใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ทำอะไรเชื่องช้าไม่ว่าใครจะมองว่าเขาเป็นคนโง่เขลาแต่เขาก็ไม่เคยโกรธไม่เคยโต้ตอบใดๆในหมู่บ้านแห่งนี้ปกครองด้วยหัวหน้าหมู่บ้านคนหนึ่งหรือที่เรียกว่าหัวหน้าเผ่านั่นเองเขามีลูกสาวคนหนึ่งอยู่ในวัยสาวแรกรุ่นเธอสวยและน่ารักหนุ่มๆต่างก็หมายปองจับจองไว้เป็นคู่ครองในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามพ่อของเธอก็ได้ประกาศว่าเมื่อถึงเวลาเขาจะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนที่สามารถล่าสัตว์เก่งๆโดยการมีการแข่งขันล่าสัตว์
หนุ่มๆต่างก็รอคอยการแข่งขันที่ท้าทายนั้นและเมื่อเวลานั้นมาถึงหนุ่มๆต่างก็ตื่นเต้นเตรียมความพร้อมสำหรับการออกเดินทางเพื่อล่าสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สองพี่น้องก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้เช่นกันจึงได้เตรียมตัวออกเดินทางไปยังป่าทางเหนือที่มีสัตว์ชุกชุมมากกว่านี้น้องชายคนเล็กก็ขอไปด้วยเพราะเขาไม่เคยออกไปไหนไกลเลยแต่พี่ชายทั้งสองไม่ให้ไปบอกกับน้องชายว่าเจ้าจะไปไม่ได้เดี๋ยวจะไปขัดโชคลาภของเราเปล่าๆแต่คราวนี้แม่ของพวกเขาได้ออกคำสั่งเด็ดขาดว่าให้พาน้องชายไปด้วยซึ่งพี่ชายทั้งสองนั้นก็ไม่อาจปฏิเสธจากนั้นสามคนพี่น้องก็ออกเดินทางไปยังป่าทางเหนือซึ่งที่นั่นมีสัตว์ป่าชุกชุมมากมายระหว่างทางพี่ชายทั้งสองก็มักจะบ่นเสียงดังๆถึงน้องชายคนเล็กว่าเขาโง่เขลาจะพานให้พี่ๆล่าสัตว์ไม่ได้แถมยังเป็นตัวถ่วงเพราะเขาเชื่องช้าแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ล่าสัตว์ได้มากมายทั้งกวางหมูป่าและอื่นๆแต่ก่อนจะนำกลับบ้านพวกเขาต้องแล่เนื้อตากแห้งเอาไว้เพื่อจะได้นำกลับบ้านได้สะดวกขึ้นส่วนน้องชายคนเล็กก็ล่าอะไรไม่ได้เลยแต่เขาก็ได้ไส้เดือนมาตัวหนึ่งขนาดใหญ่เท่าหัวแม่โป้งและยาวพอสมควรเด็กหนุ่มนั้นเก็บมันใส่กล่องเล็กๆเขาดูเอ็นดูมันมากกว่าที่คิดจะล่าสัตว์กับพี่ชายทั้งสองเมื่อทุกคนกลับถึงบ้านเขาก็ได้บอกกับแม่ว่าเขาล่าสัตว์ไม่ได้เลยได้เพียงไส้เดือนตัวเดียวแม่ของเขาก็ยิ้มให้ลูกและบอกว่ามันน่ารักดีแต่มันควรจะอยู่ที่โคนต้นไม้หน้าบ้านมันจะได้หากินได้ชายหนุ่มจึงได้นำไส้เดือนตัวนั้นไปวางไว้ที่โคนดอกไม้ที่หน้าบ้านของตนเพื่อให้มันหากินอยู่แถวนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็รีบออกไปดูไส้เดือนของเขาว่ามันมุดลงใต้ดินหรือเปล่าปรากฏว่ามันไม่ได้มุดหนีไปไหนยังคงหากินอยู่แถวบริเวณโคนต้นไม้แห่งนั้นแต่แล้วจู่ๆก็มีเป็ดข้างบ้านเดินเตร็ดเตร่ผ่านมาเมื่อมันมองเห็นไส้เดือนมันก็พุ่งเข้ามาจิกกินแล้วรีบวิ่งกลับไปที่บ้านของมันชายหนุ่มนั้นโกรธมากรีบวิ่งตามมันไปติดๆและพบว่ามันคือเป็ดของลุงข้างบ้านนั่นเองลุงข้างบ้านเห็นเขาวิ่งหน้าตาตื่นมาก็เอ่ยถามขึ้นไอ้หนูมีอะไรหรือเปล่าวิ่งหน้าตั้งมาเชียวก็เป็ดของลุงนะสิกินไส้เดือนของฉันมาเอาไส้เดือนของฉันคืนโธ่แล้วลุงจะเอามาได้ยังไงก็เป็ดมันกินเข้าไปแล้วเอาอย่างนี้ละกันลุงจะจ่ายค่าเสียหายให้เองตกลงไหมไม่ตกลงฉันจะเอาไส้เดือนของฉันคืนมันอยู่ในท้องเป็ดนั่นละลุงเจ้าของเป็ดจึงไม่อยากโต้เถียงกับเขาเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์จึงได้ยกเป็ดตัวนั้นให้เขาไปชายหนุ่มจึงได้นำเป็ดตัวนั้นมาเลี้ยงไว้ที่บ้านโดยทำรั้วเตี้ยๆล้อมมันไว้อีกทั้งยังผูกหินถ่วงไว้ที่ขาของเป็ดเพื่อไม่ให้มันบินหนีไปไหนได้ทำให้เขากลับมามีความสุขอีกครั้งที่มีทั้งเป็ดและไส้เดือนที่อยู่ในท้องเป็ดอยู่มาวันหนึ่งก็มีสุนัขจิ้งจอกมาด้อมๆมองๆเพื่อหาอาหารแล้วมันก็เห็นเจ้าเป็ดอ้วนตัวหนึ่งถูกมัดขาถ่วงด้วยหินอยู่ในคอกเป็ดเตี้ยๆมันจึงร้องขึ้นด้วยความดีใจว่าโอ้โหช่างโชคดีอะไรเช่นนี้จู่ๆก็มีอาหารอ้วนพีให้ข้ากินคราวนี้คงอิ่มไปหลายวันเลยเรา ว่าแล้วมันก็กระโดดเข้าไปในคอกเป็ดดังกล่าวและกินเป็ดตัวนั้นเข้าไปทันทีฝ่ายชายหนุ่มเจ้าของเป็ดเห็นว่าเสียงเป็ดนั้นเงียบไปเขาก็เอะใจว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจึงรีบออกไปดูที่หน้าบ้านแต่กลับไม่พบเป็ดของตนพบเพียงสุนัขจิ้งจอก
กำลังนั่งเลียปากด้วยความอร่อยเด็กหนุ่มนั้นโกรธมากคว้าไม้หน้าสามตีไปที่สุนัขจิ้งจอกอย่างแรงหลายครั้งจนมันตายในที่สุดและลากร่างของมันไปทิ้งไว้ที่สวนหลังบ้านตอนนี้เขาคิดว่าเขามีทั้งไส้เดือนเป็ดสุนัขจิ้งจอกเขาก็น่าจะมีความสุขนี่นาคิดได้ดังนั้นเขาก็วางร่างสุนัขจิ้งจอกด้วยใบตองสดและวางไว้ใต้ต้นไม้หลังบ้านนั่นเองในคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายมีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังหิวโซบังเอิญเดินผ่านมาที่หลังบ้านของชายหนุ่มเห็นร่างสุนัขจิ้งจอกนอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็รีบเข้าไปกินสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นอย่างตะกะตะกรามและกินจนหมดทั้งตัวไม่เหลือแม้แต่ซากชายหนุ่มนั้นก็มาเห็นพอดีจึงได้ใช้ไม้ตีหมาป่าตัวนั้นจนตายในใจก็คิดว่าตอนนี้เขาโชคดีมากที่มีทั้งไส้เดือนเป็ดสุนัขจิ้งจอกและหมาป่าเช้ามาเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้พี่ชายทั้งสองได้ฟังว่าเขาโชคดีแค่ไหนพี่ชายได้ฟังก็หัวเราะเยาะเขาหาว่าเขาโง่เขลาสิ้นดีเจ้าหมาป่านั้นอีกเดี๋ยวมันก็เน่าและเหม็นให้น้องชายรีบไปฝังกลบเสียอย่าทำอะไรโง่ๆอีกชายหนุ่มก็ครุ่นคิดเห็นทีจะจริงอย่างพี่ชายว่าแต่เขาจะไม่ฝังมันจากนั้นเขาก็ได้ลอกหนังหมาป่ามาตากแดดเพื่อนำไปทำกลองที่ชาวเผ่าใช้ตีในเทศกาลต่างๆและเขาก็ได้ทำกลองใบนั้นและนำมันมาตีทุกเย็นอย่างภาคภูมิใจซึ่งทุกคนก็ชอบมันมากทั้งหมู่บ้านนั้นมีกลองใบนี้เพียงใบเดียววันหนึ่งหัวหน้าเผ่าพ่อของหญิงสาวที่ทุกคนหมายตาก็ได้มายืมกลองจากเขาเพื่อนำไปตีเป่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่าลูกสาวของตนนั้นบรรลุนิติภาวะพร้อมที่จะแต่งงานแล้วชายหนุ่มจึงยินยอมให้กลองแก่หัวหน้าเผ่าไปและสั่งกำชับว่าอย่าให้หนังกลองของเขานั้นฉีกขาดซึ่งเขาก็ไม่พอใจนักเพราะไม่ได้รับเชิญไปงานด้วยในขณะที่พี่ชายทั้งสองก็ได้รับเชิญไปรับการคัดเลือกเหมือนคนอื่นๆอีกหลายคนพอถึงเวลางานหัวหน้าเผ่าก็เป็นคนตีกลองด้วยตนเองแต่เขาตีแรงไปหน่อยจนทำให้กลองใบนั้นฉีกขาดไม่สามารถซ่อมได้หัวหน้าเผ่าจึงเสนอเงินให้กับชายหนุ่มแต่เขาไม่เอาจะเอากลองของเขาคืนเท่านั้นข้าจะเอากลองที่ไหนมาให้เจ้าล่ะในเมื่อมันพังไปแล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจ้าอยากได้อะไรข้าจะยกให้เพื่อทดแทนกลองใบนี้ชายหนุ่มคิดอยู่สักครู่แล้วก็พูดขึ้นว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าให้ข้าขออะไรก็ได้ใช่หรือไม่ใช่อยากได้อะไรก็บอกมาเลยข้ายกให้เจ้าทันทีงั้นข้าขอลูกสาวของท่านไปเป็นภรรยาเพื่อแลกกับกลองใบนั้นหัวหน้าเผ่าได้ฟังก็ถึงกับงงพูดไม่ออกแต่เขาพูดแล้วก็ต้องทำตามคำพูดดังนั้นเขาจึงได้ยกลูกสาวให้แต่งงานด้วยโดยไม่มีข้อแม้ใดๆและเธอก็ได้รับทรัพย์สมบัติจากพ่อมาครึ่งหนึ่งทำให้สองคนไม่ลำบากอีกต่อไปฝ่ายพี่ชายทั้งสองก็โกรธน้องชายมากที่ชุบมือเปิบแต่แม่ของเขาก็บอกว่าน้องชายไม่ได้ชุบมือเปิบแต่เขาได้มาอย่างถูกต้องจากไหวพริบของเขานั่นเองเรื่องหนุ่มน้อยไหวพริบดีก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายขันเขาอาศัยอยู่กับแม่ในกระต๊อบเล็กๆหลังป่าช้าที่ตั้งอยู่หลังวัดตั้งแต่เขาจำความได้ที่ป่าช้าแห่งนี้จะมีคนนำศพมาเผาอยู่เนืองๆและเป็นที่ร่ำลือถึงความเฮี้ยนความหลอนของผีป่าช้าแห่งนี้ดังนั้น
จึงไม่ค่อยมีคนเข้ามาบริเวณนี้สักเท่าไหร่ขันและแม่จึงอาศัยอยู่หลังป่าช้าแห่งนี้ด้วยความสงบสุขไม่มีคนเข้ามารบกวนเมื่อเด็กๆนั้นขันเคยกลัวผีมากจนขอร้องให้แม่ย้ายออกไปจากป่าช้าแห่งนี้ไปอยู่ที่อื่นแต่แม่ก็ปฏิเสธมาตลอดเมื่อยังเด็กขันไม่รู้เหตุผลว่าทำไมแม่ถึงอาศัยอยู่หลังป่าช้าไม่ยอมย้ายไปไหนเสียทีเมื่อโตขึ้นจึงเข้าใจว่าที่แม่ไม่ยอมย้ายก็เพราะว่าหลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้เมตตาแม่และอนุญาตให้แม่ปลูกกระต๊อบอยู่หลังป่าช้านี้ได้โดยไม่เคยคิดเงินทองทั้งนี้ก็เพราะหลวงตาท่านรู้ว่าแม่ของขันเป็นม่ายผัวตายต้องเลี้ยงลูกคนเดียวที่หลวงตาให้อยู่หลังป่าช้าที่ได้ชื่อว่าผีดุก็เพื่อขันและแม่จะได้ปลอดภัยจากคนที่จ้องมารังแกหลวงตาเคยบอกกับขันว่าขันเอ้ยนี่แหละที่เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้มเอ็งอย่าเสียใจไปเลยที่เอ็งต้องมาอยู่แบบนี้เมื่อโตขึ้นเอ็งได้รู้เรื่องราวบนโลกนี้มากขึ้นเอ็งก็จะเข้าใจเองเมื่อถึงวันนั้นหากเอ็งร่ำรวยมีเงินทองขึ้นมาเอ็งจะพาแม่ไปอยู่เสียที่อื่นก็สุดแท้แต่เอ็งเถิดแม่ของขันนั้นมีอาชีพขายเกลือโดยแม่จะนำเกวียนเปล่าแล้วเทียมบัวไปบรรทุกเกลือที่นาเกลือเมื่อบรรทุกเกลือจนเต็มเล่มเกวียนแล้วแม่ก็จะพาขันตระเวนขายเกลือไปตามหมู่บ้านต่างๆวันแล้ววันเล่าก็ยังคงขายเกลืออยู่อย่างนั้นขันใช้ชีวิตค่ำไหนนอนนั่นไม่เคยอยู่เป็นหลักแหล่งมานานแสนนานตั้งแต่เล็กจนโตขันกับแม่นั่งเกวียนขายเกลือไปด้วยกัน2 คนแม่ลูกไปอยู่หมู่บ้านนั้น2 วันอยู่หมู่บ้านนี้3 วันอยู่หมู่บ้านโน้น5 วันถ้าอยู่ที่ไหนแล้วขายดีแม่และขันก็จะอยู่นานหน่อยพอขายเกลือหมดครั้งหนึ่งแม่ก็จะพาขันกลับบ้านแม่จะหยุดพักอยู่ที่กระต๊อบหลังป่าช้า7 วันเพื่อเตรียมข้าวปลาอาหารเอาไว้ออกเดินทางเร่ขายเกลือในครั้งต่อไปเมื่อเตรียมของกินของใช้ครบแล้วจากนั้นก็ได้นั่งเกวียนขับเกลือมาขายวนไปอยู่แบบนี้เรื่อยมาตั้งแต่ขันจำความได้ซึ่งมันดูเหมือนว่ายาวนานเหลือเกินไม่มีวันจบสิ้นเสียทีสำหรับเด็กอย่างขันไม่เคยถามแม่ว่าทำไมต้องมีอาชีพขายเกลือทำไมเราไม่ทำอาชีพอื่นๆแม่ตอบแต่เพียงว่าเพราะเรายากจนและแม่ก็ขายเกลือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรอีกนอกจากเร่ขายเกลือแบบนี้ขันก็ถามแม่อีกแล้วว่าพ่อขันอยู่ที่ไหนทำไมขันเกิดมาไม่เคยเจอพ่อเลยแม่จ๊ะแล้วพ่อของขันอยู่ที่ไหนจ๊ะทำไมไม่เห็นมาช่วยเราขายเกลือเลยล่ะจ๊ะขายเกลือนี่หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยทำไมพ่อไม่มาช่วยแม่ขายเลยจ๊ะพ่อหายไปไหนขันไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยแม่ไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องพ่อจนมาถึงวันนี้ขันก็ถามแม่ขึ้นมาอีกครั้งพ่อของเองตายไปนานแล้วเข้าป่าไปหาฟืนแล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลยพูดจบแม่ก็มีสีหน้าเศร้าหมองนั่งร้องไห้น้ำตาซึมไหลเป็นทางเมื่อเห็นดังนั้นขันก็ไม่เคยถามถึงพ่ออีกเลยเพราะไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจแม่กับขันเรียกขายเกลืออยู่อย่างนี้จนขันโตเป็นหนุ่มปีนี้ก็อายุ18 ปีแล้วขันก็ได้แต่ท้อใจว่าขายเกลือมาตั้งแต่เล็กจนโตแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะร่ำรวยขึ้นมาเลยขายไปได้เงินมาก็ไปซื้อเกลือมาใหม่แล้วก็วนขายร่ำไปอยู่อย่างนี้ขันเบื่อชีวิตคนขายเกลือมากอยากเป็นเศรษฐีแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจนอยู่มาวันหนึ่ง
แม่กับขันนั่งเกวียนไปขายเกลือที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งน่าแปลกว่าหมู่บ้านแห่งนี้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีแต่ชายหนุ่มกำยำล่ำสันแต่ท่าทางโหดเหี้ยมหน้าตาของแต่ละคนไม่เป็นมิตรแล้วก็ดูน่ากลัวแต่หมู่บ้านแห่งนี้นี่เองกลับซื้อเกลือของแม่มากมายหัวหน้าหมู่บ้านเห็นขันแข็งแรงกำยำหน่วยก้านดีและดูเป็นเด็กหนุ่มที่คล่องแคล่วจึงชักชวนขันให้มาทำงานด้วยเฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งมาทำงานกับข้าไหมล่ะมัวแต่ขับเกวียนขายเกลืออยู่อย่างนี้เมื่อไหร่จะรวยขายไปจนตายเอ็งก็ไม่มีทางร่ำรวยได้หรอกมีแต่จะจนลงแต่ถ้าอีกหน่อยแม่เอ็งแก่ลงเอ็งจะทำยังไงวะเอ็งจะออกมาขายเกลือคนเดียวแล้วใครจะดูแลแม่เองแต่ถ้าเอ็งมาทำงานกับข้าไม่นานเอ็งก็จะรวยมีเงินส่งให้แม่ได้อยู่อย่างสุขสบายหาเมียสวยๆสักคนมาอยู่กับแม่ให้เขาดูแลแม่ผู้หญิงน่ะเขาไม่เอาคนจนๆมาทำผัวหรอกเว้ยข้าจะบอกให้เอ็งดูอย่างข้าสิข้ามีเมียเยอะแยะหลายคนแถมยังสาวๆสวยๆทั้งนั้นข้ามีเงินเลี้ยงดูเมียข้าให้สุขสบายได้ทุกคนเอ็งไม่อยากรวยอย่างข้าบ้างหรือไงพ่อนมถ้าเอ็งมาทำงานกับข้าพอแก่ลงเอ็งก็จะมีเงินเยอะแยะได้ปลูกบ้านเรือนหลังใหญ่ให้แม่ให้เมียเอ็งได้อยู่สบายเหมือนข้านี่ไงล่ะว่ายังไงหรือเอ็งไม่อยากรวยหรอวะแล้วหัวหน้าหมู่บ้านกับลูกน้องทั้งหลายก็หัวเราะลั่นว่ายังไงล่ะเอ็งสนใจจะมาเป็นลูกน้องข้าไหมล่ะขันลังเลแต่ก็ด้วยความที่ชีวิตไม่เคยร่ำรวยมาก่อนเมื่อหัวหน้าหมู่บ้านพูดถึงเรื่องเงินเขาก็ตาโตด้วยความตื่นเต้นเพราะอยากเป็นคนมั่งมีกับเขาบ้างขอบใจนะจ๊ะพี่ชายขันตอบอย่างคนซื่อเอาไว้ฉันปรึกษากับแม่ก่อนถ้าแม่อนุญาตฉันจะมาเป็นลูกน้องพี่ชายจ้ะขอให้ฉันกับแม่ขายเกลือเที่ยวนี้ให้หมดก่อนนะจ๊ะแม่จะได้มีเงินไว้ใช้หากฉันต้องมาอยู่ที่นี่เออไอ้นมเอ็งนี่มันกตัญญูรู้คุณจริงๆเอ็งรีบมาล่ะเพราะอีกไม่กี่วันพวกข้าจะต้องออกไปทำงานกันแล้วข้าให้เวลาเอ็งอีก7 วันถ้าเอ็งอยากรวยให้รีบกลับมาข้าจะรอจ้ะพี่ชายคันรับคำแล้วก็ลาจากหมู่บ้านแห่งนั้นไปเมื่อเดินทางไปขายเกลือที่หมู่บ้านถัดไปขันจึงลองสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นว่ารู้จักหมู่บ้านชายชะกันที่เขาไปขายเกลือมาหรือไม่ชาวบ้านได้ฟังดังนั้นก็ทำหน้าตาตื่นตกใจกลัวเป็นอย่างมากได้แต่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้หนุ่มเอ้ยอย่าเข้าไปยุ่งในหมู่บ้านนั้นเลยมันอันตรายมันเป็นหมู่บ้านโจรนั่นน่ะมีแต่โจรทั้งนั้นทั้งฉกชิงวิ่งราวทั้งบุกตีฆ่าคนเวลามันยกกันไปทีไปกันเป็น10พากันยกพวกไปปล้นฆ่ายกครัวเรือนก็มีมาบ่อยครั้งพวกข้านี่กลัวกันทุกคนเลยนะเวลาได้ยินเสียงพวกมันเดินทางออกปล้นในตอนกลางคืนเพราะกลัวพวกมันจะเดินผ่านมาที่หมู่บ้านแห่งนี้พวกข้าต้องนอนคุมโปงกันไม่กล้าส่งเสียงเลยละแม้แต่หมู่บ้านนี้เองก็เคยถูกปล้นฆ่ากันมาแล้วแหมพี่ถ้ามันเอาแต่เงินไปก็ดีนะสิกลัวแต่ว่ามันจะลงมือฆ่าทิ้งเสียมากกว่าเออจริงของเองพูดแล้วข้าละขนลุกเชียวไม่ทันแล้วล่ะพี่ฉันนี่ขนลุกไปทั้งตัวแล้วน่ากลัวเหลือเกินเมื่อได้ฟังชาวบ้านขันกับแม่ก็ตกใจเป็นอันมากรีบขายเกลือแล้วก็รีบเดินทางกลับไปที่บ้านที่อยู่หลังป่าช้าดังเดิมเมื่อมาถึงบ้านขันก็ครุ่นคิดแต่คำที่หัวหน้าโจรบอกว่ารวยจนเขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายใจหนึ่งก็คิดว่ามันจะสักเท่าไหร่เชียว
ไปเป็นโจรสักปี2 ปีค่อยกลับมาเป็นเศรษฐีอยู่บ้านกับแม่อย่างสบายไม่ต้องไปเร่ตากแดดขายเกลืออยู่อย่างนี้อีกใจหนึ่งก็กลัวบาปกลัวกรรมและกลัวจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาดูแลแม่ยามแก่ชราแต่ความอยากได้อยากมีอยากรวยของขันก็ยังคงมีอยู่แต่ที่รุนแรงมากกว่านั้นก็คือความอยากรู้อยากเห็นขันอยากรู้ว่าชุมชนโจรมันเป็นอย่างไรทำงานกันอย่างไรและทำให้รวยจริงหรือไม่ขันจึงขออนุญาตแม่เข้าไปสนทนากับหลวงตาเจ้าอาวาสเรื่องโจรที่ว่านี้ที่กุฏิหลวงตาเจ้าอาวาสขันได้พบกับผู้หมวดตำรวจเป็นฝ่ายสืบสวนมาจากในเมืองกำลังสนทนาธรรมอยู่กับหลวงตาเจ้าอาวาสอยู่พอดีขันก้มลงกราบหลวงตาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนใจหนึ่งก็อยากเล่าแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวตำรวจที่นั่งอยู่ที่นี่หลวงตาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสก็เอ็นดูเมตตาขันมาตั้งแต่เด็กๆทั้งสอนหนังสือสอนธรรมะอบรมบ่มนิสัยให้เงินใช้ท่านจึงดูออกว่าขันมีเรื่องสำคัญอยากจะปรึกษาจึงเอ่ยออกมาว่าเจ้าขันมีอะไรก็พูดออกมาท่านผู้นี้เป็นสารวัตรเป็นตำรวจดีท่านมาปรึกษาหลวงตาเรื่องชุมชนโจรในหมู่บ้านทางโน้นน่ะเองไปขายเกลือมาเคยเจอบ้างหรือเปล่าล่ะเจ้าขันถอนหายใจโล่งอกแล้วก็บอกกับหลวงตาว่าหลวงตาขอรับกับผมมาหาหลวงตาก็ด้วยเรื่องนี้แหละขอรับผมไปขายเกลือที่ชุมชนโจรมาขอรับแถมหัวหน้าโจรยังชวนผมให้ไปเป็นลูกน้องมันด้วยมันบอกว่าผมหน่วยการดีท่าทางจะมีอนาคตไกลตอนแรกผมก็นึกว่าชวนไปค้าขายแต่ก็รู้สึกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทำไมดูแปลกๆมาคิดได้ก็ตรงหลวงตาบอกนี่แหละขอรับว่าเป็นชุมชนโจรสารวัตรจึงพูดออกมาบ้างว่าพ่อหนุ่มน้อยเธอรู้เรื่องชุมชนโจรได้อย่างไรเล่ามาให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมทางการมีคำสั่งให้จับกุมชุมชนโจรเพราะทำความเดือดร้อนเที่ยวออกล่าฆ่าผู้คนชาวบ้านไปมากมายปล้นจี้แทบทุกวันไม่มีความยำเกรงกฎหมายบ้านเมืองเลยอีกทั้งยังฉุดฆ่าผู้หญิงไม่สนใจว่าลูกเมียใครไปข่มขืนแล้วฆ่าทิ้งที่ถูกใจก็กักขังไว้เป็นเมียน่าสงสารชาวบ้านจริงๆถ้าเธอรู้เรื่องอะไรที่พอจะบอกได้ก็ช่วยเล่าให้ฉันฟังทีทางการจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นขันมีท่าทีลังเลหลวงตาจึงพูดว่าบอกท่านเขาไปเถอะเองไปพบเห็นอะไรมาบ้างจะได้ช่วยกันปรึกษาหารือเรื่องวิธีช่วยชาวบ้านขันกราบหลวงตาแล้วยกมือไหว้ท่านสารวัตรจากนั้นก็เล่าตามที่ได้เห็นมาในหมู่บ้านชุมชนโจรเมื่อสารวัตรและเจ้าอาวาสได้ฟังเรื่องที่ขันเล่าหลวงตาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสก็บอกกับขันว่าถ้าอย่างนั้นขันเอ้ยเองคงต้องช่วยสารวัตรเขาแล้วล่ะครั้งนี้หากสำเร็จเองก็จะได้ทำความดียกใหญ่ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายหลวงตาขออวยพรให้เองโชคดีมีชัยปลอดภัยกลับมานะลูกนะจำไว้ว่าจงมีสติตั้งมั่นในสมาธินะลูกขันน้ำตารื้นกราบหลวงตาและรับปากว่าผมจะจำไว้ขอรับหลวงตาหลวงตาสอนให้ผมเป็นคนดีมาตั้งแต่เล็กวันนี้หลวงตาได้เรียกสติผมขึ้นมาให้ตั้งมั่นในความดีไม่หวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งผมจะตั้งใจและระมัดระวังช่วยเหลือท่านสารวัตรปราบโจรให้ได้ขอรับหลวงตาตกเย็นวันนั้นขันก็บอกกับแม่ว่าจะขอเดินทางไปทำงานที่ต่างเมืองสักระยะหนึ่งขอให้แม่อย่าเพิ่งออกไปขายเกลือให้รอให้เขากลับมาแม่ก็ถามขันว่าเอ็งจะไปชุมชนโจรงั้นหรือลูกมันอันตรายมากนะเอ็งอย่าไปเลยแม่กลัวฉันจะไปทำงานจ้ะแม่ฉันจะหาเงิน
เอามาไว้ดูแลแม่ยามแก่ถ้าฉันทำงานสำเร็จเราก็จะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปฉันเบื่อความจนแล้วล่ะแม่ระหว่างนี้ถ้าแม่ขัดสนเรื่องเงินให้ไปหาหลวงตานะจ๊ะเพราะจะมีคนเอาเงินค่าจ้างของฉันมาฝากไว้ที่หลวงตาจ้ะแม่ไปขอเงินที่หลวงตาได้เลยซึ่งเงินค่าจ้างที่ว่าขันไม่ได้บอกแม่ว่าเป็นเงินที่สารวัตรเบิกจากทางการมาให้ขันเพื่อจ้างขันไปเป็นสายสืบในกรณีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แม้ว่าแม่จะทัดทานขันอย่างไรขันก็ไม่ฟังมุ่งมั่นที่จะไปให้ได้แม้ขันจะไม่บอกแม่ว่าจะไปที่ไหนแม่ก็รู้ว่าขันต้องไปที่ชุมชนโจรแน่เพียงแต่ว่าแม่ไม่รู้ว่าขันไปแล้วจะรอดกลับมาหรือไม่5 วันถัดมาหลังจากที่ตกปากรับคำหัวหน้าโจรเขาก็มาถึงชุมชนโจรหัวหน้าโจรก็หัวเราะลั่นตบบ่าขันแล้วก็บอกว่า ข้าว่าแล้วเองจะต้องกลับมาหาข้าแน่ๆเก่งจริงๆไอ้หนุ่มน้อยเองตัดสินใจถูกแล้วที่จะมาเป็นลูกน้องข้าเองไม่ต้องกลัวไปข้ารับประกันว่าจะให้ลูกน้องมีฝีมือดีคอยดูแลเองเป็นอย่างดีข้าชอบแล้วก็ถูกชะตาเองตั้งแต่แรกเห็นเพราะเองหน่วยก้านดีข้าเชื่อว่าเองต้องไปได้ไกลแน่หรือว่าพวกเองว่ายังไงวะหัวหน้าโจรหันไปถามลูกน้องบรรดาพวกลูกน้องก็โห่ร้องเห็นด้วยกันเป็นทิวแถวขันไหว้หัวหน้าโจรท่วมหัวแล้วก็บอกว่าฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะหัวหน้าฉันอยากรวยฉันอยากเอาเงินไปให้แม่แม่จะได้ไม่ต้องลำบากฉันจนมาตั้งแต่เกิดไม่อยากจนอีกแล้วจ้ะไม่ต้องห่วงไอ้ขันลูกรักข้าจะพาเองให้รวยให้สุขสบายหาเงินหาทองให้แม่เองใช้ได้อย่างแน่นอนเฮ้ยพวกเองเอาน้องใหม่ไปดูแลอย่ารังแกมันเพราะข้าถูกชะตามันนักหนุ่มแน่นแบบนี้สิข้าอยากได้มาเป็นลูกเขยฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อขันเป็นที่ถูกอกถูกใจของหัวหน้าโจรขันจึงอยู่ในชุมชนโจรอย่างสบายพอประมาณไม่ยากลำบากดีไม่ดีออกจะสุขสบายกว่าอยู่กับแม่ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีลูกน้องชั้นล่างคอยทำกับข้าวและทำอาหารซักเสื้อผ้ามีคนคอยดูแลทุกอย่างได้ชื่อว่าเป็นคนที่หัวหน้าถูกใจขันมีหน้าที่แค่ซ้อมดาบซ้อมปืนเข้าร่วมวางแผนเพื่อจะออกปล้นก็เท่านั้น10 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกหนุ่มน้อยกำยำที่ชื่อว่าขันที่เคยเป็นเด็กหน้าตาซื่อใสก็กลายเป็นไอ้หนุ่มขันที่หุ่นกำยำล่ำสันแต่ทว่าคล่องแคล่วด้วยฝีมือดาบและปืนจนหัวหน้าโจรชื่นชมไม่เสียแรงที่เอามาชุบเลี้ยงลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหัวหน้าโจรนั้นก็แอบสบตาพ่อหนุ่มน้อยอยู่บ่อยๆขันเห็นก็รู้ว่าสาวเจ้าถูกตาต้องใจตนเองแล้วแน่แต่ขันไม่อยากให้หัวหน้าโจรหาว่าเขามาชุบมือเปิบเป็นลูกเขยถึงแม้ว่าลูกสาวหัวหน้าโจรจะสวยอวบอิ่มปานใดขันก็พยายามไม่สนใจเขาเลือกที่จะตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมเชิงดาบเชิงต่อสู้และยิงปืนต่อไปอดทนหน่อยนะไอ้ขันเดี๋ยวจะเสียการใหญ่เวลาล่วงเข้ามาเกือบเดือนฝีมือของขันแข็งแกร่งขึ้นแถมยังคล่องแคล่วมากด้วยความที่เป็นหนุ่มแน่นพอปะฝีมือกับใครในชุมโจรก็ชนะเป็นส่วนใหญ่จึงเป็นที่ชื่นชอบของโจรในกลุ่มนั้นเป็นอย่างมากและเพราะถึงแม้ว่าขันจะเก่งกาจรูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลาแต่ขันก็อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่จึงเป็นที่เอ็นดูและไว้วางใจของหัวหน้าและคนในชุมโจรเป็นอย่างมากและแล้วก็มาถึงวันที่ชุมโจรออกปล้นหัวหน้าโจรสั่งให้ขันออกไปตระเวนกับหมู่โจรให้เที่ยวไปสังเกตว่าบ้านไหนมีฐานะ
บ้านไหนดูมีอันจะกิน ดูมีเงินมีทอง ให้นำความมาบอก เพื่อที่หัวหน้าโจรจะได้วางแผนปล้นโดยความที่ขันเคยเรียนหนังสือกับเจ้าอาวาสมาก่อน จึงอ่านออกเขียนได้คล่อง เขาจดรายละเอียดบ้านทุกหลังที่เป็นเป้าหมายที่เล็งเอาไว้ และนำมาบอกกับหัวหน้าโจร และบรรดาโจรก็ยกพวกไปปล้น ได้เงินทองมาทุกครั้ง ในที่สุด ขันก็ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าโจร ยกตำแหน่งรองหัวหน้าให้ และมอบหมายงานใหญ่ให้ทันที เฮ้ย ไอ้ขันลูกพ่อ เองนี่เป็นหนุ่มที่เก่งกาจพอตัว จากนี้ไปข้าจะยกให้เองเป็นรองหัวหน้าต่อจากข้าจะบอกเองว่าความตั้งใจของเองที่จะร่ำรวยเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ เพราะว่าเป้าหมายใหญ่ของปีนี้ใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะข้าวางแผนจะปล้นโรงรับจำนำของเจ้าสัวมัน แกเป็นเจ้าสัวรายใหญ่ในเมืองถัดไป ข้าได้ข่าวจากสายมาว่า เจ้าสัวเตรียมจะออกขายของที่รับจำนำมาตลอดที่ตัวจังหวัด และเจ้าสัวเองก็ออกเดินทางเพื่อนำของไปขายด้วยตัวเอง ทุกปีที่ผ่านมาข้าไม่เคยนึกจะอยากไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนของท่านเจ้าสัว เพราะเป็นขบวนใหญ่ มีการคุ้มกันแน่นหนา แต่ปีนี้ข้ามีเองเจ้าขัน ข้ามั่นใจว่าพวกข้าวางแผนกันดีๆ เราจะทำงานนี้สำเร็จ ในหมู่บ้านที่โรงรับจำนำหมู่บ้านที่เป็นโรงรับจำนำมีการเตรียมการเพื่อขนย้ายของมีค่า ดูแล้ววุ่นวาย เจ้าสัวออกคำสั่งเพื่อเตรียมข้าวของ และผู้คนด้วยตนเอง ที่บ้านของเจ้าสัวค่อนข้างวุ่นวาย โดยผู้คนที่เตรียมกันทั้งรถม้าเกวียน มีการนำหีบหลายใบมาปัดกวาดเช็ดถูจนสะอาด ดูแลซ่อมแซม มาตากแดดเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับ ที่จะทำให้กลิ่นอาจจะไปติดข้าวของราคาแพง อาจทำให้ข้าวของเสียหายได้ ส่วนทางหัวเรือใหญ่ฝ่ายหญิงก็คือเมียของเจ้าสัว ก็ให้ลูกน้องเตรียมข้าวของเครื่องใช้และอาหาร การกินที่จำเป็น ใช้ในการเดินทางเพื่อไปหัวเมืองอีกหลายเมืองวันข้างหน้า มีทั้งส้มสุกลูกไม้หลายเข่ง รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งที่พกไปจำนวนหนึ่ง แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์ของท่านเจ้าสัวที่ต้องเตรียมไปด้วย ในครัวจึงค่อนข้างวุ่นวาย ด้วยการทำสำรับอาหารแห้ง จนลืมสังเกตว่ามีกลุ่มโจรมาแฝงมาช่วยงานในบ้านตามคำสั่งของหัวหน้าโจร เพื่อให้แน่ใจก่อนออกปล้น วันก่อนจะออกปล้นเพียง1 วัน หัวหน้าโจรก็สั่งลูกน้องออกไปตรวจที่บ้านของเจ้าสัวให้แน่ใจอีกครั้ง คราวนี้ขันอาสาไปดูลาดลาวแต่เพียงผู้เดียว โดยอ้างว่าหัวหน้าโจรมาถามหลายคน จะเป็นการกระเริกทำให้ผิดแผน จนการปล้นอาจไม่สำเร็จก็เป็นได้ ให้ฉันไปคนเดียวดีกว่าไหมจ๊ะหัวหน้า เพราะถ้ามีคนไปมากอาจจะถูกจับได้เสียแผนไปหมดนะจ๊ะ ว่ะ เอ็งเนี่ยรอบคอบ สมแล้วที่ข้าไว้ใจให้มาเป็นรองหัวหน้า งั้นคราวนี้เอ็งจงไปคนเดียวตั้งแต่ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ แล้วรีบกลับมารายงานข้า พวกเราจะได้ลงมือกัน เพราะวันขนของคือวันมะรืนนี้ เมื่อเอ็งไปคนเดียวอย่าลืมจัดการตรวจตราดูทางหนีทีไล่ ว่าพวกมันจะไปทางไหนบ้าง ที่สำคัญเอ็งอย่าลืมสืบให้แน่ชัดว่าเจ้าสัวจะเดินทางไปไหน ใช้เส้นทางไหน และมีคนคุ้มกันทั้งหมดกี่คนกันแน่ เข้าใจไหมไอ้ขัน ข้าจะเตรียมตัวและลูกน้องและข้าวของ เอ็งรีบกลับมาส่งข่าวพวกข้างานนี้งานใหญ่ อย่าทำให้ข้าผิดหวังนะเว้ยไอ้ลูกรักจ้ะท่านหัวหน้าข้ารับรองว่าข้าจะไม่ทำให้หัวหน้าผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันว่าไปเสียตอนนี้จะดีกว่าจะได้รีบกลับ ขันไหว้หัวหน้าโจรแล้วแต่งตัวเป็นชาวบ้านร้านตลาดธรรมดาออกเดินทาง เพื่อตรวจตารอบสุดท้าย เมื่อแน่ใจว่า
ไม่มีสายโจรคนอื่นตามมาขันจึงเปลี่ยนเส้นทางเดินทางตอนแรกหัวหน้าโจรเข้าใจว่าขันต้องไปตรวจรอบสุดท้ายก่อนปล้นแต่ขันตั้งใจจะไปพบสารวัตรที่วัดพร้อมกับหลวงตาเจ้าอาวาสเหมือนกับที่เคยนัดกันไว้ในคราวก่อนเป็นอย่างไรบ้างล่ะเจ้าขันสรุปความว่าพวกมันจะออกปล้นวันไหนล่ะผมกราบหลวงตาขอรับพวกมันจะออกมาแน่ในวันพรุ่งนี้คืนนี้จัดเตรียมกันใหญ่เลยขอรับเอาอย่างนี้นะฉันได้นัดกับเจ้าสัวเรื่องการจะเตรียมการเดินทางไว้แล้วเมื่อเจ้าสัวออกเดินทางและพวกโจรลงมือปล้นให้ขันเป่าขลุ่ยลำนี้เป็นทำนองนี้นะสารวัตรเป่าขลุ่ยให้ขันได้ฟังทำนองเมื่อขันได้ฟังขันก็ทำตามและลองเป่าตามที่สารวัตรสอนจนคล่องแคล่วดีมากเลยขันสารวัตรเอ่ยชมเมื่อพวกโจรออกเดินทางให้ขันเขียนแผนที่โจรจะลงมือปล้นซุกเอาไว้ในกระบอกไม้ไผ่แล้วซ่อนกระบอกไม้ไผ่นั้นระหว่างทางที่จะไปปล้นฉันจะให้ลูกน้องไปนำกระบอกไม้ไผ่ที่ใส่แผนการนั้นเอามาอีกทีนึงและเมื่อถึงเวลาโจรตั้งขบวนเรียบร้อยแล้วก่อนที่โจรจะบุกปล้นให้ขันเป่าขลุ่ยส่งสัญญาณฉันจะนำตำรวจไปรวบตัวกลุ่มโจรพวกนั้นได้ทันท่วงทีเข้าใจที่ฉันพูดไหมสงสัยตรงไหนถามเสียตอนนี้เลยจะได้ไม่ผิดพลาดผมเข้าใจแล้วครับคืนนี้หลังจากพวกโจรวางแผนเสร็จผมจะแอบเขียนแผนที่แล้วรีบซ่อนไว้ในกระบอกไม้ไผ่เล็กๆเมื่อออกเดินทางก็จะเอาซุกไว้ตรงก้อนหินข้างทางเข้าหมู่บ้านสารวัตรให้คนไปคอยเอาแผนการนั้นได้เลยครับตกลงตามนี้ตั้งสติให้ดีนะเจ้าขันงานนี้งานใหญ่ถ้าพลาดอาจถึงชีวิตคิดถึงแม่ของเองเอาไว้ให้มากๆหลวงตาขออวยพรให้เองโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดรอดฝั่งนะลูกเอ้ยว่าแล้วหลวงตาก็หลับตาลงบริกรรมคาถาอยู่พักใหญ่แล้วก็เป่าลงที่กระหม่อมของทั้งสองคนและตำรวจติดตามด้วยต่อด้วยเจ้าขันที่หลวงตาบริกรรมคาถานานเป็นพิเศษหากคับขันจงตั้งนะโม3 จบแล้วท่องคาถานี้เองจะรอดปลอดภัยไม่มีใครจับตัวได้แล้วหลวงตาก็เอาแผ่นยันเล็กๆยัดใส่มือขันพร้อมกำชับว่าอย่าให้พวกโจรได้คาถานี้ไประหว่างทางกลับจงท่องให้ขึ้นใจแล้วทำลายทิ้งเสียขันพยักหน้ารับปากแล้วกราบหลวงตากับสารวัตรเพื่อกลับไปชุมชนโจรอีกครั้งเย็นวันนั้นขันไปชุมโจรแล้วเล่าถึงสถานการณ์ที่โรงรับจำนำของเจ้าสัวว่าจะเตรียมการอย่างไรจะไปทางไหนบ้างซึ่งแท้จริงแล้วแผนการนั้นเป็นแผนการที่สารวัตรและหลวงตาเจ้าอาวาสเป็นคนร่วมมือกับเจ้าสัววางแผนไว้อยู่แล้วแท้จริงคือไม่มีการขนข้าวของเงินทองไปไหนทั้งสิ้นมีแต่การเตรียมตัวเหมือนว่าเจ้าสัวจะไปทั้งหมดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการล่อจับโจรนั่นเองตอนนี้หัวหน้าโจรหลงกลเข้าแล้วหมู่โจรจึงได้ตระเตรียมข้าวของและกำลังพลรวมถึงแผนการสุดท้ายแล้วก็ไล่ให้ลูกน้องไปพักผ่อนเพื่อออกเดินทางปล้นตั้งแต่เช้ามืดขณะที่โจรพากันหลับไหลขันก็เขียนแผนการทั้งหมดใส่กระบอกไม้ไผ่เล็กๆซ่อนไว้ที่เอวเพื่อเตรียมไว้ส่งข่าวให้สารวัตรในวันรุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาตี 3บรรดาโจรพร้อมจะออกปล้นโดยกลุ่มโจรนั้นพากันขี่ม้าไปคนละตัวมีรถม้าเพื่อเตรียมขนของและมีรถม้าบางส่วนบรรทุกลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งซึ่งการปล้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการปล้นครั้งใหญ่ของปีโจรทั้งหมดจึงระดมพลออกมากันจนหมดและทิ้งลูกเมียไว้ที่ชุมชนโจรด้วยความมืดระหว่างทางขันจึงสามารถซ่อนกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุแผนการร้ายไว้ที่ซอกหินอย่างไม่ยากเย็นนักไม่นานลูกน้องสารวัตร
ก็มาเก็บกระบอกไม้ไผ่นั้นไป เมื่อถึงเวลารุ่งสางที่ขบวนของเจ้าสัวเดินทางออกมาถึงชายป่าเปลี่ยว ก่อนที่หัวหน้าโจรจะให้สัญญาณ ขันก็ท่องคาถาที่หลวงตาให้มา เพื่ออำพรางตนแล้วเป่าขลุ่ยให้สารวัตรได้รับรู้ แต่น่าแปลกที่ขันเป่าขลุ่ยเสียงดังเหนือลมแต่กลุ่มโจรกลับไม่มีใครได้ยินเสียงเลย ไม่ทันสิ้นเสียงขลุ่ยกลุ่มตำรวจก็สอดแทรกกำลังเข้ามาจับกลุ่มโจรโดยโอบล้อมและเข้ามัดมือมัดเท้าไม่ให้ดิ้น เมื่อกำลังโจรรอบนอกโดนจับแล้ว หัวหน้าโจรที่ยังไม่รู้ว่าลูกน้องถูกจับไปกว่าครึ่งก็ตะโกนเสียงดังออกมาลั่นเฮ้ยไอเสือบุกไม่ทันขาดคำกลุ่มตำรวจที่โอบล้อมอยู่ภายนอกก็เข้าประชิดตัวโจรและบรรดาลูกน้องฝีมือดีที่ฝึกมาเพื่อการนี้ก็เข้าต่อสู้กับโจรอย่างไม่กลัวตายสารวัตรสบโอกาสเพราะความมืดจับหัวหน้าโจรเอาไว้ได้พวกโจรเห็นดังนั้นก็แตกกระเจิงหนีไปคนละทิศคนละทางแต่ส่วนใหญ่ก็ถูกรวบตัวจนหมดขันซ่อนตัวอยู่ตามที่สารวัตรแนะนำเพื่อให้หัวหน้าโจรเข้าใจว่าถูกตำรวจวิสามันไปแล้วเพื่อความปลอดภัยของขันกับแม่ในอนาคตข่าวการจับกลุ่มโจรใหญ่แพร่สะพัดออกไปสารวัตรและกลุ่มตำรวจที่เข้าจับกลุ่มก็ได้รับความดีความชอบจนทั่วหน้าส่วนขันทางการตอบแทนด้วยเงินจำนวนหนึ่งทีแรกขันปฏิเสธไม่กล้ารับเงินแต่หลวงตาบอกว่าเป็นค่าตอบแทนที่เสี่ยงชีวิตเหมาะสมแล้วที่จะรับเอาไว้ขันจึงนำเงินไปปลูกบ้านหลังใหม่ให้แม่และเป็นทุนเพื่อปลูกผักเลี้ยงวัวเพื่อเลี้ยงชีพให้สุขสบายต่อไปตอนนี้ขันกับแม่ไม่ยากจนอีกแล้วถึงแม้จะไม่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ก็พอมีกินมีใช้อย่างสุขสบายให้สมกับที่ขันตั้งใจเอาไว้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการตั้งมั่นอยู่ในความดีไม่เอ็นเอียงต่อสิ่งยั่วยุจะก่อให้เกิดสวัสดิภาพและความสุขในชีวิตนิทานเรื่องรังงูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายชาวนาคนหนึ่งชื่อว่านายดำอาศัยอยู่ที่กระต๊อบชายทุ่งข้างๆกระต๊อบมีคอกควายอยู่1 คอกเพราะนายดำเลี้ยงควายอยู่5 ตัวนายดำมักจะต้อนควายไปหากินหญ้าตามชายทุ่งแต่เนื่องจากมันกินที่เดิมทุกวันจึงไม่ค่อยมีหญ้าให้มันกินวันนี้นายดำจึงต้อนควายไปกินหญ้าที่แห่งใหม่ที่อยู่บนเนินสูงไม่ไกลจากบ้านของเขานักเขาไม่เคยขึ้นไปถึงบนเนินนี้ทางที่ก็อยู่ไม่ไกลบ้านเมื่อขึ้นไปถึงเนินแห่งนี้จึงได้รู้ว่ามีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากอีกทั้งบนเนินสูงแห่งนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งให้เป็นที่พักและร่มเงาแถมลมก็โกรกเย็นสบายนายดำต้อนควายไปกินหญ้าบริเวณรอบๆต้นไม้ใหญ่ที่เขานั่งพักอยู่เขาเอนกายกับต้นไม้ใหญ่นั้นสายตาก็มองดูทิวทัศน์ไปด้วยแต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงงันเมื่อมองไปเห็นกองทัพงูขนาดใหญ่กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่หน้าผาหินของภูเขาลูกนั้นเมื่อตั้งสติได้เขาก็ขยี้ตาเพื่อความแน่ใจว่าเขาไม่ได้ฝันไปและพยายามมองตามฝูงงูนั้นว่ามันจะไปที่ใดแต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงรอบ2เมื่อเห็นงูทุกตัวกัดใบไม้บริเวณหน้าผาหินแล้วมันก็นำใบไม้นั้นไปแตะที่ผาหินแห่งนั้นก็เปิดออกมาราวกับประตูบานหนึ่งและงูทุกตัวก็ทำเช่นเดียวกันมันทยอยเข้าไปภายในผาหินทีละตัวจนครบหมดทุกตัวจากนั้นประตูผาหินแห่งนั้นก็ปิดลงตามเดิมสร้างความประหลาดใจให้กับนายดำเป็นอย่างมาก
และเขาก็อยากจะพิสูจน์ว่าหากเขานำใบไม้ในบริเวณนั้นไปแตะที่ผาหินบ้าง ประตูผาหินจะเปิดออกหรือไม่ ในวันนั้นหลังจากที่ต้อนควายกลับบ้านนายดำก็เข้านอนแต่หัวค่ำบอกกับภรรยาว่ารู้สึกปวดหัวแต่ความจริงเขากำลังคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะไปพิสูจน์ที่ผาหินแห่งนั้นดีไหมและถ้าเขาเข้าไปได้และเจอกองทัพงูเขาจะทำยังไงแต่ด้วยความอยากรู้ที่มีมากกว่าความกลัวเขาจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปพิสูจน์ให้ได้รุ่งเช้าก่อนต้อนควายไปเลี้ยงเขาก็ได้สั่งภรรยาว่าหากตะวันพลบค่ำแล้วเขายังไม่กลับให้ไปต้อนควายจากเนินเขาสูงลงมาด้วยโดยไม่บอกเหตุผลแล้วนายดำก็ต้อนควายไปที่เนินสูงที่เดิมจากนั้นเขาก็ออกเดินทางไปที่ผาหินแห่งนั้นใช้เวลาไม่นานนักก็ถึงผาหินสูงชันบริเวณหน้าผามีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายนายดำได้เด็ดใบไม้มา1 ใบแล้วนำไปวางแตะที่ผาหินที่งูเหล่านั้นทำทันใดนั้นเองผาหินก็ค่อยๆแง้มออกมาคล้ายจะเป็นประตูหินเขาทั้งแปลกใจทั้งตื่นเต้นทั้งอยากรู้ว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนายดำค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปด้านในนั้นอย่างระมัดระวังแล้วประตูหินก็ปิดลงอย่างเดิมนายดำนั้นกลัวเล็กน้อยเขากลัวว่าจะออกไปไม่ได้แต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปเขากวาดสายตามองไปรอบๆภายในห้องนั้นเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มีงูตัวใหญ่หลายตัวนอนขดอยู่ตามมุมต่างๆพวกมันหลับสนิทนอนขดอยู่ตามมุมห้องใต้โต๊ะบนโต๊ะไม่มีตัวไหนตื่นเลยสักตัวนายดำจึงเดินสำรวจไปทั่วห้องก็พบว่าทุกอย่างล้วนเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้และมีอัญมณีกองอยู่มากมายเขารู้สึกประหลาดใจมากนี่คือเรื่องจริงหรือว่าความฝันแล้วเขาก็รู้สึกว่าคงได้เวลาออกไปหาควายของเขาได้แล้วนายดำค่อยๆก้าวเดินเพราะกลัวว่างูที่หลับอยู่จะตื่นแต่แล้วเขาก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะประตูหินไม่ยอมเปิดเขาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถออกไปได้อยู่ดีเมื่อจนปัญญาที่จะออกไปเขาจึงทำใจและทำใจดีสู้เสือไม่กลัวงูเหล่านั้นและคิดว่าคืนนี้คงต้องนอนที่นี่แล้วนายดำมองหามุมเหมาะเพื่อจะใช้เป็นที่หลับนอนและดูเหมือนว่าภายในถ้ำแห่งนี้อากาศจะหนาวมากเขามองหาผ้าห่มหรือสิ่งที่จะช่วยคลายหนาวแล้วก็ไปเจอผ้าผืนหนึ่งที่หนาพอสมควรจึงได้หยิบมันมาห่มและนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆประตูทางออกนั่นเองต่อมาในขณะที่เขากำลังหลับอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันจนน่ารำคาญคนจะหลับจะนอนมาคุยกันอะไรตรงนี้ตอนนั้นในใจก็คิดว่าตนเองกำลังนอนอยู่ในกระท่อมของตนนายดำลุกขึ้นนั่งและขยี้ตาด้วยความง่วงเมื่อเปิดตาขึ้นเขาก็เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านแต่อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งมีบรรดางูที่กำลังพูดคุยกันคล้ายจะหารืออะไรบางอย่างเพราะหนึ่งในงูใหญ่ตัวนั้นนอนชูคออยู่บนโต๊ะเหมือนจะเป็นหัวหน้าคอยสั่งการหรือหัวหน้าของงูนั่นเองนายดำนั่งมองดูงูเหล่านั้นอยู่กับที่ของตนโดยที่งูเหล่านั้นไม่ได้สนใจเขาเลยแล้วหัวหน้างูซึ่งเป็นตัวใหญ่สุดและดูว่าจะแก่ชรากว่าตัวอื่นๆมันได้บอกกับงูตัวอื่นว่าถึงเวลาแล้วก็พากันเลื้อยออกมาจากที่ของตนโดยหัวหน้างูนั้นตัวที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ใช้ลิ้นแตะหินตรงประตูทางออกสักครู่หินก้อนนั้นก็ถูกเปิดออก
บรรดางูก็พากันเลื้อยออกไปอย่างช้าๆนายดำเห็นดังนั้นก็คิดว่าตนเองคงจะต้องตามงูเหล่านั้นออกไปข้างนอกแต่ทันทีที่งูตัวสุดท้ายออกพ้นประตูไปได้บานประตูหินก็ถูกปิดลงทันทีโดยอัตโนมัติอย่างรวดเร็วโดยที่นายดำนั้นยังไม่ทันได้ออกไปเขาจึงถูกขังอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้นเพียงลำพังโดยที่มีเสียงจากพญางูตัวใหญ่บอกกับเขาว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ห้ามออกไปไหนทั้งนั้นแต่ข้าต้องออกไปข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้นะข้านอนไม่หลับปล่อยข้าออกไปเถอะข้ามีควายที่ต้องดูแลมีภรรยาที่ต้องเลี้ยงดูหากข้าอยู่ในนี้พวกเขาก็คงจะเป็นห่วงข้าแย่เลยได้โปรดเถอะปล่อยข้าออกไปเถอะท่านพญางูงูใหญ่เปิดประตูออกมาอีกครั้งและพูดกับชายหนุ่มที่กำลังอ้อนวอนเพื่อจะออกจากที่นั่นนายดำอ้อนวอนขอให้พญางูปล่อยเขาออกไปเถิดจนในที่สุดพญางูเท่าตัวนั้นก็ใจอ่อนและบอกว่าจะปล่อยเขาไปก็ได้แต่ต้องมีข้อแม้เขาจะต้องสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครหากเขาผิดคำสาบานความหายนะจะมาสู่ตัวเขาทันทีนายดำจำต้องสัญญากับงูใหญ่ตัวนั้นแล้วเขาก็คุกเข่าร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจเมื่อมองลงไปเห็นภรรยาของตนกำลังหุงหาอาหารเพื่อรอเขากลับไปกินในช่วงเย็นส่วนควายของเขามันก็แทะเล็มหญ้าอย่างสบายใจอยู่ที่เนินสูงที่เดิมนายดำนึกเสียใจที่ตัดสินใจผิดพลาดแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเขาตัดสินใจเข้ามาในนี้แล้วและเขาก็ต้องรักษาคำพูดจากนั้นเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกไปใช้ชีวิตตามปกติและเขาก็ได้ต้อนควายกลับบ้านของตนเมื่อไปถึงภรรยาก็เตรียมสำรับพร้อมแล้วสองผัวเมียจึงได้รับประทานอาหารร่วมกันนายดำกินข้าวน้อยกว่าปกติจนภรรยาสงสัยว่าเขาเป็นอะไรถึงได้กินอาหารน้อยปกติจะกินอาหารเยอะมากจึงได้ถามสามีว่าพี่เป็นอะไรทำไมกินข้าวน้อยจังเลยหรือว่าไม่สบายจ๊ะเปล่าหรอกข้าไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ไม่ค่อยหิวก็เท่านั้นเองสามีตอบแล้วก็ลุกไปอาบน้ำในคืนนั้นเขานอนไม่หลับคิดถึงแต่ถ้ำงูแห่งนั้นอยากจะบอกให้ภรรยารู้ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่เขาเองก็ไม่เชื่อสายตาซึ่งปกตินายดำมักจะเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ใจอยากจะบอกภรรยาแต่เมื่อนึกถึงคำของพญางูเท่าเขาก็ต้องหยุดความคิดเพราะกลัวว่าความหายนะจะมาเยือนครอบครัวหลังจากวันนั้นนายดำก็ต้อนควายไปเลี้ยงที่เนินสูงแห่งนั้นทุกวันและเขาก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของกองทัพงูที่ผาหินเป็นประจำวันหนึ่งก็ได้มีชายแปลกหน้าอ้างว่ามาจากทางเหนือและถามทั้งสองว่าแถวนี้มีผาหินหรือไม่เมียก็บอกไม่รู้จักส่วนนายดำก็คันปากอยากจะบอกเต็มทีแต่ก็ไม่กล้าชายแปลกหน้าคนนั้นเห็นเขาอึกอักจึงได้หันไปถามเขาว่าแล้วเจ้าล่ะรู้จักผาหินหรือไม่เขาว่ากันว่าที่นั่นน่ะมีถ้ำขนาดใหญ่ซ่อนอยู่และมีสมบัติซ่อนอยู่มากมายเลยนะชายแปลกหน้ายังพูดต่ออีกว่าเขามีอาจารย์ที่เก่งกาจสามารถปราบงูที่เฝ้าสมบัติได้และถ้าได้สมบัติมาก็จะได้นำมาแบ่งกันนายดำจึงยอมบอกชายแปลกหน้าคนนั้นว่าเขารู้จักที่นั่นดีแต่ไม่ใช่เพราะความโลภเพียงแต่อยากรู้ว่าอาจารย์ของเขานั้นสามารถปราบกองทัพงูนั้นได้หรือไม่ข้ารู้ว่าผาหินที่ท่านพูดถึงน่ะอยู่ที่ไหนพี่รู้แล้วทำไมไม่บอกข้าล่ะนั่นสิทำไมไม่บอกเมียของเจ้าล่ะชายแปลกหน้าถามขึ้นพร้อมกับยิ้มให้เขาอย่างมีเลสในนายดำจึงบอกว่าตนได้ให้สัญญากับงูยักษ์ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครไม่งั้นหายนะจะมาเยือนครอบครัวใช่
เพราะเจ้าผิดคำสาบานไงล่ะชายแปลกหน้าตอบแล้วก็กลายร่างเป็นงูเท่าตัวนั้นก่อนจะเลื้อยเข้าไปกัดควายทั้งหมดตายเรียบเมื่อหายตกตะลึงนายดำกับเมียก็วิ่งไปดูพบควายนอนตายทั้งคอกไม่น่าเลยเขาไม่น่าผิดคำสาบานเลยซึ่งชายแปลกหน้าคนนั้นก็คืองูเท่าที่มาลองใจสองผัวเมียและก็ได้รู้ว่าสามีของเธอนั้นเป็นคนไม่รักษาคำพูดนายดำเสียใจมากจนร้องไห้สงสารควายที่ต้องมาตายเพราะตนแท้ๆเขาได้ไปขอร้องพญางูเท่าว่าเขาขอควายคืนเถิดตนจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่มารบกวนที่ผาหินนี่อีกงูเท่าเห็นว่าเขามีความตั้งใจจริงและเขาก็ได้รับบทเรียนแล้วจึงได้เสกควายทั้ง5 ตัวคืนให้กับนายดำชายหนุ่มนั้นดีใจมากขอบคุณพญางูเท่าเป็นการใหญ่และหลังจากวันนั้นนายดำและภรรยาก็อพยพไปอยู่ที่อื่นใครถามถึงเรื่องผาหินเขาก็ไม่บอกเลยชีวิตครอบครัวเขาจึงเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่องรางงูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองลับแลแห่งหนึ่งไม่มีใครทราบที่ตั้งว่ากันว่าใครก็ตามที่เข้าไปในเมืองแห่งนี้เมื่อกลับออกมาจะกลายเป็นคนชราไม่ว่าพวกเขาจะอายุน้อยหรือแก่แค่ไหนก่อนเข้าไปเมืองนั้นแต่เมื่อออกมาจากเมืองก็จะกลายเป็นคนแก่ชราผมขาวโพลนกันทุกคนมีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนบอกกล่าวว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองแห่งเวทมนต์ที่เวลาจะเดินเร็วกว่าโลกภายนอกแต่ว่าในเมืองแห่งนี้จะมีสมบัติมากมายมหาศาลหากใครได้เข้าไปแล้วมักจะกลับออกมาพร้อมกับสมบัติมากมายทั้งแก้วแหวนเงินทองและเพชรนินจินดาผู้คนมากมายจึงต้องการที่จะไปยังเมืองแห่งเวทมนต์แห่งนี้แต่ทว่าไม่มีใครสามารถไปถึงได้เลยสักคนบางคนก็กลับมามือเปล่าบางคนก็ป่วยบางคนก็เสียชีวิตเพราะว่าหนทางที่จะมุ่งไปสู่เมืองแห่งเวทมนต์เต็มไปด้วยอันตรายเสกสรรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการจะไปให้ถึงเมืองแห่งเวทมนต์เพราะเขาต้องการทรัพย์สมบัติที่ผู้คนได้กล่าวขานถึงเขาจึงเฝ้าสืบเสาะหาที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์แห่งนี้เขาออกเดินทางเพื่อเสาะหาเมืองแห่งเวทมนต์เขารอนแรมไปตามป่าเขาด้วยการเดินเท้าค่ำไหนนอนนั่นต่อสู้กับสัตว์ร้ายและอันตรายรอบด้านและหากเมื่อใดที่ผ่านหมู่บ้านเสกสรรก็จะแวะเข้าไปถามไถ่ถึงที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์แห่งนี้เขาเดินทางรอนแรมกลางป่าเขานับมาจนถึงวันนี้ก็1 เดือนเต็มพอดีที่เขาไม่เจอหมู่บ้านเลยหมู่บ้านสุดท้ายที่เขาเจอก็คือเมื่อ1 เดือนก่อนเขาเดินทางมาเรื่อยๆจนมาเจอลำธารสายหนึ่งชายหนุ่มจึงแวะดื่มน้ำและล้างหน้าที่ลำธารสายนี้ในลำธารนี้มีปลามากมายเขาจึงจับปลาขึ้นมาหลายตัวและย่างกินเป็นอาหารเพราะเสบียงที่เตรียมมาได้หมดลงไปแล้วเหนื่อยจังเลยเราเดินทางมาก็ครบ1 เดือนเต็มแล้วยังไม่มีวี่แววของหมู่บ้านแม้กระทั่งวี่แววของเมืองแห่งเวทมนต์เลยเขานั่งพิงลำต้นไม้ใหญ่ข้างลำธารเพื่อหลบแดดที่เจิดจ้าของช่วงเที่ยงแล้วก็รำพึงรำพันกับตัวเองก่อไฟย่างปลาที่จับมาได้กินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตเมื่อกินปลาย่างจนอิ่มแล้วเขาจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้เพื่อเอาแรงจะได้เดินทางตามหาเมืองแห่งเวทมนต์ต่อไประหว่างที่นั่งพักเขาก็ได้คิดทบทวนถึงเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะออกเดินทางตามหาเมืองแห่งเวทมนต์แห่งนี้
เสกสรรเป็นเด็กกำพร้าที่เติบโตมาในบ้านของเศรษฐีผู้หนึ่งเขาถูกเลี้ยงดูในฐานะคนรับใช้ เมื่อเขาทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขออนุญาตท่านเศรษฐีออกไปพูดคุยกับนักบวชชราในอารามบนภูเขาเป็นประจำนักบวชชราคนนี้ท่านได้บอกกล่าวกับเสกสรรว่ามีเมืองแห่งเวทมนต์ตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งบนแผ่นดินนี้เจ้าเชื่อเรื่องเมืองแห่งเวทมนต์หรือไม่เสกสรรนักบวชชราเอ่ยถามเสกสรรจึงพยักหน้าเชื่อขอรับแล้วเมืองแห่งนี้มันอยู่ที่ใดหรือขอรับเขาตอบคำถามท่านนักบวชชราพร้อมกับสอบถามท่านถึงตำแหน่งที่ตั้งของเมืองที่ว่านี้ไม่มีใครทราบถึงที่ตั้งของมันหรอกแต่ถ้าหากเจ้ามีความมุ่งมั่นมากพอเจ้าก็จะเจอมันเองท่านนักบวชตอบแล้วก็พูดต่อว่าแต่ว่ามีข้อแม้หากใครที่เข้าไปในเมืองแห่งนั้นเมื่อกลับออกมาจะกลายเป็นคนแก่ชราแต่เจ้าก็จะกลายเป็นคนมั่งคั่งเช่นกันเพราะในเมืองแห่งเวทมนต์เต็มไปด้วยสมบัติมหาศาลเจ้าพร้อมจะแลกหรือไม่พร้อมขอรับท่านเขาตอบท่านไปนักบวชชราจึงได้เล่าเรื่องเมืองแห่งเวทมนต์ให้เสกสรรฟังต่ออย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นประการหนึ่งสำหรับกฎนี้ถ้าเป็นคนที่มีบารมีมากพอก็จะออกมาได้โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนแก่คุณสมบัติลึกลับที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นและไม่มีใครรู้ว่าจะได้มันมาอย่างไรเสกสรรเจ้าลองดูก็ได้เพื่อบางทีเจ้าอาจจะเป็นคนผู้นั้นคนที่เปี่ยมไปด้วยบารมีเมื่อนักบวชกล่าวจบเสกสรรก็มีความมุ่งมั่นที่จะออกตามหาเมืองแห่งเวทมนต์เพราะเขาเองก็อยากมั่งคั่งร่ำรวยเช่นกันเขาเริ่มสะสมเสบียงเพื่อใช้สำหรับการเดินทางไกลและเขาหวังว่าจะพบกับความร่ำรวยหากเขาสามารถเดินทางไปถึงเมืองแห่งเวทมนต์ที่ผู้คนกล่าวขานได้เมื่อสะสมเสบียงพร้อมสับเสกสรรก็ออกเดินทางไกลเพียงลำพังและสอบถามทุกคนที่เขาพบเจอระหว่างการเดินทางว่าพวกเขาเคยเห็นเมืองแห่งเวทมนต์หรือไม่เมื่อ1 เดือนที่แล้วเสกสรรเดินทางผ่านมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาจึงขออนุญาตหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อเข้าพักซึ่งหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ก็ใจดียอมให้เขาเข้าพักในหมู่บ้านและให้เบาะแสที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์ข้าก็เคยได้ยินปู่ของข้าพูดถึงเมืองแห่งเวทมนต์เหมือนกันมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านของเราสุดแสนไกลยิ่งนักเมืองแห่งนี้น่าจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือหัวหน้าหมู่บ้านบอกกล่าวกับเสกสรรเขาจึงขอบคุณและออกเดินทางต่อเมื่อพักที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้3 วันเสกสรรตั้งใจว่าหากเขาพบเจอเมืองแห่งเวทมนต์และได้สมบัติกลับมาเขาจะนำมาแบ่งให้หัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อตอบแทนถึงน้ำใจของเขาและเพื่อจะได้นำสมบัติเหล่านั้นไปพัฒนาหมู่บ้านเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนในหมู่บ้านนี้ดียิ่งขึ้นเสกสรรมุ่งหน้าเดินทางขึ้นไปทางทิศเหนือตามคำบอกเล่าของหัวหน้าหมู่บ้านและนั่นเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่เขาพบเจอเขานั่งถอนหายใจอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธารแต่นั่นหาได้ทำให้เขาย่อท้อเขานำใบไม้ห่อปลาย่างที่เหลือใส่ลงในย่ามเพื่อเป็นเสบียงมื้อถัดไปเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อ
เสกสรรเดินเท้าต่อไปโดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามคำบอกเล่าของหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองจนกระทั่งมืดค่ำลงเขาจึงได้เข้าไปพักอาศัยหลับนอนในถ้ำแห่งหนึ่งเพื่อหลบฝนและสัตว์ร้ายเขาก่อไฟกองใหญ่เพื่อสร้างความอบอุ่นและให้แสงสว่างภายในถ้ำที่มืดมิดแห่งนั้นสว่างโพลงและอบอุ่นขึ้นมาทันทีเสกสรรนั่งลงข้างกองไฟและนำปลาย่างที่เหลือจากมื้อกลางวันออกมาจากย่ามในขณะที่เขากำลังลงมือกินปลาย่างก็มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาชายชราคนนั้นมีท่าทีอิดโรยเสกสรรจึงชวนเขาเข้ามาผิงไฟและแบ่งปลาย่างให้โดยไม่รีรอเชิญท่านเข้ามาผิงไฟแล้วนี่ก็ปลาย่างข้าแบ่งให้ดูท่าทางท่านคงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันสินะชายชราผู้นั้นพึมพำขอบอกขอบใจเสกสรรและแนะนำตัวเองว่าเขาคือปราชรา พ่อหนุ่มขอบใจเจ้ามากนะข้าเดินทางร้อนแรมมาหลายวันยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนอกจากน้ำในลำธารเท่านั้นพูดไปพร้อมกับส่งเนื้อปลาย่างเข้าปากเคี้ยวดุยๆอย่างอร่อยว่าแต่ว่าพ่อหนุ่มชื่อว่าอะไรแล้วจะเดินทางไปที่ใดกันเล่าเมื่อกินปลาย่างจนอิ่มน้ำแล้วปราชราก็เอ่ยถามชื่อและจุดหมายปลายทางของเสกสรรข้าชื่อเสกสรรกำลังเดินทางตามหาเมืองแห่งเวทมนต์อยู่ขอรับท่านปราชรานั้นเงียบไปก่อนที่จะมองหน้าเสกสรรอีกครั้งคนผู้นี้มีน้ำใจและมีความมุ่งมั่นปราชราจึงคิดจะตอบแทนน้ำใจของเขาด้วยการบอกตำแหน่งที่ตั้งและหนทางไปสู่เมืองแห่งเวทมนต์เจ้าไม่จำเป็นต้องเดินทางร้อนแรมไกลขนาดนี้ก็ได้เพราะเมืองแห่งเวทมนต์ไม่ได้มาทางนี้ปราชราบอกกับเสกสรรว่าพร้อมกับจ้องหน้าไปที่ดวงตาของชายหนุ่มจริงหรือขอรับท่านปราชญ์เสกสรรเอ่ยถามปราชราพยักหน้าในที่สุดเสกสรรก็ได้พบกับผู้ที่ล่วงรู้ถึงที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์แสดงว่าท่านปราชญ์รู้ว่าเมืองแห่งเวทมนต์ตั้งอยู่ที่ใดและร่วงรู้ถึงหนทางที่จะไปที่นั่นเขาถามปราชราอีกครั้งใช่ข้ารู้ชายชราตอบเขาถ้าอย่างนั้นท่านบอกตำแหน่งที่ตั้งและหนทางไปเมืองแห่งเวทมนต์ให้ข้าล่วงรู้บ้างจะได้หรือไม่ขอรับเสกสรรเอ่ยปากขอร้องท่านปราชญ์ชายชราจึงบอกที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์ให้เขาทราบที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์นั้นมันมีอยู่ทุกที่นั่นแหละแต่แค่ต่างมิติกับโลกของเราเท่านั้นส่วนทางเข้าเจ้าต้องรอให้เป็นคืนขึ้น15 ค่ำเสียก่อนแล้วประตูทางเข้าเมืองแห่งเวทมนต์จึงจะปรากฏขึ้นแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าเจ้าเข้าไปในเมืองแห่งนั้นแล้วหากกลับออกมาเจ้าจะกลายเป็นคนแก่ชราทันทีนอกจากว่าเจ้าจะเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีเท่านั้นปราชราเตือนเสกสรรว่าเฉพาะผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีเท่านั้นที่ออกมาโดยไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนชราข้าทราบขอรับแต่เสกสรรก็ไม่ได้เกรงกลัวเพราะเขามาไกลเกินที่จะหันหลังกลับไปในตอนนี้เมื่อปราชรารับรู้ถึงความมุ่งมั่นของเสกสรรท่านก็ไม่ขัดขวางและช่วยแนะนำหนทางเข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์ให้กับเขาหากถึงวันขึ้น15 ค่ำขอให้เจ้าแง้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าจ้องมองพระจันทร์และพูดคำว่า
หนทางสู่เมืองแห่งเวทมนต์จงปรากฏดังๆ3 ครั้งและเมื่อเจ้าเข้าไปในเมืองนั้นได้แล้วขอให้เจ้าได้พบเจอกับทรัพย์สมบัติตามที่เจ้าปรารถนาเมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วขอให้รีบออกมาเพราะถ้าหากว่าเจ้าอยู่ในนั้นนานเท่าไรเมื่อออกมาเจ้าก็จะแก่มากขึ้นเท่านั้นท่านปราชญากล่าวเตือนเสกสรรอีกครั้งก่อนที่ท่านจะล้มตัวลงนอนข้างกองไฟแล้วก็เข้าสู่ห้วงนิทราส่วนเสกสรรเองเมื่อเติมฟืนเข้าไปในกองไฟเรียบร้อยแล้วก็เอนตัวลงนอนและหลับไปและเมื่อเสกสรรตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาก็ไม่พบกับท่านปราชญาแล้วเสกสรรเฝ้านับวันเวลาให้ถึงวันขึ้น15 ค่ำเร็วๆเสกสรรคิดทบทวนถึงคำพูดของท่านปราชญ์ถึงที่ตั้งของเมืองแห่งเวทมนต์ที่มีอยู่ทุกที่แต่แค่ต่างมิติกับโลกของเราเท่านั้นแสดงว่าหากเขาจะพักอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ถ้าถึงวันขึ้น15 ค่ำและเขาปฏิบัติตามคำบอกของท่านปราชญ์เขาก็จะสามารถเข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์ได้เขาจึงพักอยู่ในถ้ำแห่งนี้จนกว่าจะถึงวันขึ้น15 ค่ำเพื่อเป็นการพักผ่อนเพื่อเอาแรงด้วยและได้เข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์ได้อย่างสบายๆและแล้วก็มาถึงวันที่เขารอคอยเพราะวันนี้คือวันขึ้น15 ค่ำเสกสรรได้รู้จากการที่เขาเฝ้าสังเกตดวงจันทร์มาแล้วหลายคืนในที่สุดเราก็จะได้เข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์แล้วเขาพูดกับตัวเองแล้วแงนหน้าขึ้นไปมองดวงจันทร์บนท้องฟ้าดวงจันทร์กลมโตสว่างใสลอยอยู่บนนั้นแสงสีนวลของมันส่องไปทั่วบริเวณเสกสรรรวบรวมสมาธิจ้องมองไปบนดวงจันทร์แล้วก็พูดว่าหนทางสู่เมืองแห่งเวทมนต์จงปรากฏเขาพูดด้วยเสียงอันดังและก้องกังวาน3 ครั้งทันใดนั้นเองก็เหมือนกับว่าพระจันทร์บนท้องฟ้าได้เปลี่ยนไปดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นสีแดงและมีหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณแต่มีอยู่บริเวณหนึ่งที่ไม่มีเมฆหมอกเลยบริเวณแห่งนั้นก็คือปากทางเข้าถ้ำที่เสกสรรพักอยู่นั่นเองชายหนุ่มจึงก้าวเดินเข้าไปในปากถ้ำในตอนแรกที่เขาเดินเข้าไปมันมืดมากแต่พอยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่แสงสว่างก็เริ่มเล็ดลอดออกมามากขึ้นเขาจึงเดินต่อไปอีกจนกระทั่งเขาได้มาโผล่ยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเสกสรรรับรู้ได้ทันทีว่าที่แห่งนี้คือเมืองแห่งเวทมนต์นั่นเองเสกสรรจึงเดินเข้าไปในเมืองและรับรู้ได้ถึงพลังงานแปลกๆทันทีเขารู้สึกราวกับว่าเวลาหมุนรอบตัวของเขาอย่างรวดเร็วและสิ่งปลูกสร้างต่างๆในเมืองแห่งนี้ก็แปลกตาเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยผู้คนในเมืองต่างก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าประหลาดดูแปลกตายิ่งนักไม่ยอมเข้ามาพูดคุยกับเขาเลยแม้แต่คนเดียวแต่ท่าทางของพวกเขาเหล่านั้นก็ดูล้วนเป็นมิตรชายหนุ่มรู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้พบเจอเป็นอย่างมากในตอนแรกเขาคิดจะสำรวจเมืองแห่งนี้ให้ทั่วแต่แล้วคำพูดของปราชญาก็แวบเข้ามาในหัวคำพูดที่ว่าคือให้เขารีบหาสมบัติที่ต้องการให้เจอและรีบออกไปให้เร็วที่สุดเพราะการอยู่ในเมืองแห่งนี้นานเท่าไหร่เมื่อกลับออกไปยังโลกภายนอกเขาจะยิ่งแก่ชรามากขึ้นเท่านั้นชายหนุ่มจึงรีบมองหาสมบัติหรือแก้วแหวนเงินทองที่เขาต้องการแต่ว่ามองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเสกสรรก็ยังคงไม่ยอมแพ้ก้าวไปข้างหน้ามุ่งมั่นที่จะค้นหาสมบัติเขาค้นหาทุกทิศทุกทาง
แต่ไม่ว่าจะมองหานานเท่าไหร่ก็ไม่พบสิ่งที่ต้องการเลยจนเขาเริ่มท้อพอหันหลังกลับไปที่ประตูทางเข้าที่เข้ามามันก็เริ่มเลือนลางแล้วหากว่าเขายังค้นหาทรัพย์สมบัติไม่เจอประตูที่นำเขาเข้ามาสู่เมืองแห่งนี้ก็จะเลือนลางหายไปและตัวเขาเองก็จะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดกาลในขณะที่เขากำลังยอมแพ้อยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเด็กชายคนนั้นเข้ามาทักทายซึ่งเด็กชายนั้นดูแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นมากสวัสดีครับพี่ชายดูเหมือนว่าท่านจะไม่ใช่คนที่นี่สวัสดีเจ้าหนูใช่แล้วข้าไม่ใช่คนที่นี่ข้ามาจากอีกที่หนึ่งซึ่งแตกต่างจากที่นี่มากดูเหมือนว่าการที่ท่านเดินทางมาที่นี่ท่านต้องการจะหาบางสิ่งใช่หรือไม่เด็กชายคนนั้นถามเสกสรรต่อถึงจุดประสงค์การมาของเขาข้ามาที่นี่เพื่อตามหาสมบัติเจ้าพอจะพาข้าไปเอามันมาได้หรือไม่เสกสรรก็บอกถึงจุดประสงค์ในการมาที่เมืองเวทมนต์แห่งนี้กับเด็กชายไปตามตรงฮ่าใครที่มาที่นี่ล้วนหวังในสิ่งนั้นกันทุกคนแล้วท่านจะนำสมบัติที่ได้ไปทำสิ่งใดกันเล่าเด็กชายถอนหายใจกับจุดประสงค์การมาของคนแปลกหน้าพร้อมกับถามต่อหากข้าได้สมบัติกลับไปจริงๆข้าก็จะนำไปแบ่งให้คนยากจนคนยากไร้นะสิเขาตอบเด็กชายไปซึ่งในตอนแรกเขาต้องการหาสมบัติที่จะได้จากเมืองแห่งเวทมนต์ไปสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองแต่ระหว่างทางที่ผ่านมาเสกสรรได้พบเจอกับผู้คนมากมายและคนเหล่านั้นล้วนยากไร้เป้าหมายของเขาจึงได้เปลี่ยนไปถ้าอย่างนั้นตามข้ามาเถิดพูดจบเด็กชายก็เดินนำเสกสรรไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ขึ้นอยู่กลางลานของเมืองใต้ต้นไม้แห่งนั้นเต็มไปด้วยเหยือกสีทองใบขนาดย่อมท่านไปหยิบเหยือกนั่นมา1 ใบเด็กชายบอกกับเสกสรรและเขาก็ทำตามอย่างว่าง่ายชายหนุ่มเลือกหยิบเอาเหยือกสีทองใบที่ตั้งอยู่ใกล้เขาที่สุดมาไว้ในมือเมื่อมองเข้าไปในเหยือกเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะในเหยือกนั้นเต็มไปด้วยทองคำและอัญมณีล้ำค่าเขาแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองขอบใจเจ้ามากนะเจ้าหนูน้อยไม่เป็นไรท่านรีบกลับไปอย่างที่ท่านมาเถิดเพราะว่าเวลาที่นี่หมุนเร็วกว่าที่นั่นมากจบคำพูดของเด็กชายเสกสรรก็กอดเหยือกใบนั้นเอาไว้แนบอกแล้ววิ่งกลับไปยังทางที่เขาเข้ามาแห่งเมืองเวทมนต์เมื่อเขามาถึงประตูก็เลือนลางแทบจางหายแล้วชายหนุ่มรีบแทรกกายเข้าไปยังประตูแห่งนั้นแล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนมาโผล่ที่ปากถ้ำแห่งเดิมในเวลานี้ตอนกลางวันแสงแดดเจิดจ้าร้อนแรงส่องมากระทบผิวกายของเขาอย่างไรก็ตามในที่สุดเมื่อเสกสรรกลับออกมาสู่โลกภายนอกเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าตัวเขาแก่ขึ้นเป็นอย่างมากผมขาวโพลนและผิวหนังก็เหี่ยวย่นเสกสรรรู้สึกเศร้าหมองเมื่อรู้ว่าเขาสูญเสียวัยหนุ่มไปตลอดกาลเขาทรุดนั่งลงที่ปากถ้ำด้วยความอ่อนเพลียโธ่เรากลายเป็นคนแก่ไปแล้วจริงๆหรือนี่เขารำพึงรำพันกับตัวเองด้วยจิตใจที่เหนื่อยล้าแต่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีมือของใครบางคนวางบนบ่าของเขาเมื่อเหลือบไปมองท่านปราชญานั่นเองอย่าเศร้าไปเลยเสกสรรเอ้ยเราก็ได้เตือนเจ้าแล้วนี่นะถ้าไม่ใช่ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีแล้วไซหากกลับออกมาก็จะกลายเป็นคนแก่ชราผมขาวแต่ถึงอย่างไร
ความมุ่งมั่นของเจ้าก็ไม่เสียเปล่าลองมองไปในมือของเจ้าสิจบคำพูดของปราชราเสกสรรจึงก้มมองในมือของตัวเองแล้วเขาก็จำเหยือกในมือได้เขามองดูในเหยือกใบนั้นอีกครั้งแล้วรู้สึกโล่งใจที่เห็นว่าในเหยือกเต็มไปด้วยทองคำและเพชรนินจินดามากมายถึงแม้ว่าเขาจะเทมันออกมาสักกี่ครั้งมันก็ไม่มีวันหมดขอบคุณขอรับท่านปราชญ์เขาหันไปกล่าวขอบคุณปราชราคนนั้นพร้อมกับแบ่งทองคำให้ท่านไปแต่ท่านไม่รับเพราะท่านเองก็มีเหยือกเหมือนกันข้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าไปในเมืองแห่งนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งเสกสรรและปราชราก็แยกย้ายกันไปตามจุดหมายของตัวเองปราชรามีจุดมุ่งหมายคือคอยบอกเส้นทางและวิธีเข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์ให้กับผู้คนที่มีความมุ่งมั่นมากพอแต่ต้องเดินทางมาพบเจอเขาเท่านั้นปราชราจึงจะสามารถบอกวิธีเข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์ได้ส่วนเสกสรรหลังจากที่กลับออกมาได้เขาก็ลืมเส้นทางและวิธีการเข้าไปยังเมืองแห่งเวทมนต์เสียแล้วเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้ความมั่งคั่งจากเหยือกใบนี้ช่วยเหลือคนยากจนและคนขัดสนและพร้อมที่จะตอบแทนทุกคนที่มีส่วนช่วยในการเดินทางไปยังเมืองแห่งเวทมนต์จนสำเร็จและบุคคลแรกที่เสกสรรจะต้องกลับไปตอบแทนนั่นก็คือหัวหน้าหมู่บ้านที่ให้ที่พักพิงแก่เขาในช่วงแรกๆชายหนุ่มจึงออกเดินทางอีกครั้งเมื่อเดินทางกลับไปยังทิศทางเดิมที่เขาจากมาได้ครบ1 เดือนเขาก็ได้พบเจอกับหมู่บ้านแห่งนั้นหมู่บ้านที่มีหัวหน้าหมู่บ้านใจดีให้ที่พักพิงแก่เขาเสกสรรจึงหยุดพักและขอพบหัวหน้าหมู่บ้านในคราแรกหัวหน้าหมู่บ้านนั้นจำเสกสรรไม่ได้เพราะเขาแก่ชราไปมากนั่นเองท่านผู้เฒ่าท่านเป็นใครกันหรือทำไมท่านถึงรู้จักข้าหัวหน้าหมู่บ้านเอ่ยปากถามและพิจารณาชายชราที่อยู่ตรงหน้าข้าเองคนที่ท่านให้ที่พักพิงเมื่อ1 เดือนก่อนคนที่เดินทางออกตามหาเมืองแห่งเวทมนต์ไงล่ะแต่พอเสกสรรบอกถึงเรื่องเมืองแห่งเวทมนต์หัวหน้าหมู่บ้านและชาวบ้านก็จำเขาได้อ๋อท่านนั่นเองแสดงว่าท่านประสบความสำเร็จสามารถเดินทางเข้าไปในเมืองแห่งนั้นได้ข้ายินดีกับท่านด้วยนะหัวหน้าหมู่บ้านกล่าวแสดงความยินดีกับเขาและเสกสรรก็ได้มอบทองคำและเพชรนินจินดาให้หัวหน้าหมู่บ้านไปมากมายเพื่อให้เขานำไปแจกจ่ายแก่ลูกบ้านของเขาทุกหลังคาเรือนหมู่บ้านแห่งนี้จึงมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาสามารถพึ่งพาตัวเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเขามอบทองคำและเพชรนินจินดาให้แก่หัวหน้าหมู่บ้านและชาวบ้านแล้วทุกคนจึงตอบแทนเขาด้วยการมอบเกวียนและวัวเอาไว้สำหรับเทียมเกวียนพร้อมทั้งเสบียงอีกมากมายสำหรับให้เขาใช้ในการเดินทางกลับไปยังบ้านเมืองของตนขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพหัวหน้าหมู่บ้านกล่าวลาในตอนที่มาส่งเสกสรรจึงเดินทางกลับบ้านด้วยความสะดวกสบายมากขึ้นและระหว่างทางหากเสกสรรพบเห็นผู้คนที่ขัดสนหรือยากจนข้นแค้นเขาก็จะนำของมีค่าในเหยือกนั้นไปมอบให้เพราะเขาปรารถนาจะให้ทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนเพราะมีเกวียนและเสบียงจึงทำให้การเดินทางกลับบ้านของเขาในครั้งนี้รวดเร็วกว่าเดิมเมื่อไปถึงหมู่บ้านเสกสรรก็ได้เข้าพบเศรษฐีคนที่เคยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กในตอนแรกท่านเศรษฐีก็จำเขาไม่ได้แต่เมื่อเพ่งมองนานๆจึงจำได้เพราะมีเขาลางหน้าตาของเสกสรรอยู่นั่นเองเขาจึงมอบทองคำให้กับท่านเศรษฐีมากมายเพื่อตอบแทนที่ได้เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กขอบใจเจ้ามากนะเสกสรรเจ้าเป็นคนดีมีน้ำใจและกตัญญูขอให้เจ้า
บรรลุจุดประสงค์ของเจ้านะท่านเศรษฐีได้อวยพรให้เสกสรรก่อนที่เขาจะกล่าวลาและคนสุดท้ายที่เสกสรรไปหานั่นก็คือนักบวชชราที่พำนักอยู่บนอารามบนเขาเมื่อไปถึงและได้พบกับท่านแล้วเสกสรรก็คุกเข่าลงและก้มกราบท่านลุกขึ้นเถิดเสกสรรท่านบอกกล่าวแก่เขาและท่านไม่แปลกใจเลยที่เสกสรรกลายเป็นคนแก่ชราขอบคุณขอรับเสกสรรจึงลุกขึ้นจากการประคองของท่านนักบวชชราแล้วก็เดินตามท่านไปนั่งที่โต๊ะหินใต้ต้นไม้ใหญ่ลมพัดโชยมาให้ความรู้สึกเย็นสบายและผ่อนคลายแสดงว่าเจ้าได้เข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์แล้วใช่หรือไม่ไหนลองเล่าให้ข้าฟังทีว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นเช่นไรท่านเอ่ยถามหลังจากนั่งลงบนเก้าอี้หินฝั่งตรงข้ามกับชายชราใช่ขอรับกระผมได้เข้าไปในเมืองแห่งเวทมนต์โดยการช่วยเหลือจากท่านปราชราสถานที่แห่งนั้นช่างประหลาดยิ่งนักสิ่งปลูกสร้างและอาคารบ้านเรือนไม่เหมือนกับบ้านของเราผู้คนก็แต่งกายด้วยชุดประหลาดเวลาของที่นั่นก็เดินเร็วกว่าที่นี่กระผมได้เหยือกใบนี้มาจากการช่วยเหลือของเด็กชายคนหนึ่งพูดจบเขาก็นำเหยือกใบนั้นขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะแต่ว่านอกจากเหยือกใบนี้แล้วกระผมก็ได้ความแก่ชรามาด้วยครับเขาพูดต่อและท่านนักบวชก็ได้พิจารณาเหยือกใบนั้นต่อไปนี้เจ้าก็กลายเป็นคนมั่งคั่งแล้วสิถึงแม้จะแก่ชราก็ตามใช่ครับแต่ว่ากับผมไม่ได้ต้องการใช้สิ่งของในเหยือกใบนี้สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองกับผมจะบูรณะอารามแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองครับเขาตอบท่านนักบวชไปแบบนั้นดีแล้วละเสกสรรเมื่อเรามีมากก็ควรแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยชายหนุ่มก็ทำตามอย่างที่เขารับปากเอาไว้กับท่านนักบวชชราเสกสรรได้นำทองคำและเพชรนินจินดาในเหยือกใบนั้นเป็นปัจจัยในการบูรณะอารามแห่งนี้จนเจริญรุ่งเรืองเขาสร้างโรงทานขึ้นเพื่อให้คนยากไร้ได้มาพักพิงบริจาคน้ำและอาหารจ้างงานบุคคลที่ด้อยโอกาสให้มาดูแลโรงทานอารามแห่งนี้หลายคนนอกจากนี้เสกสรรยังได้เปิดโอกาสให้บุคคลที่ยากจนหยิบยืมเงินไปใช้ในการดำรงชีวิตหรือประกอบการค้าขายโดยไม่คิดดอกเบี้ยเขาทำเช่นนี้หลายปีจนท่านนักบวชชราได้เสียชีวิตลงและเสกสรรเองก็ได้รับเลือกให้เป็นคนดูแลอารามแห่งนี้เป็นคนต่อไปเสกสรรจึงบวชเป็นนักบวชเหมือนกับท่านนักบวชชรามีผู้คนหลั่งไหลจากทั่วสารทิศเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากท่านนักบวชที่ชื่อว่าเสกสรรและผู้คนเหล่านั้นก็กลับไปด้วยความสุขและความสมหวังเมื่อความยากไร้ได้ถูกปัดเป่าออกไปเสกสรรรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของเขาในตอนนี้เพราะในการทำเช่นนี้เขาพบจุดมุ่งหมายในชีวิตและรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากเพราะเขารู้สึกว่าการได้เป็นผู้ให้นั้นทำให้เขามีความสุขและมีเป้าหมายในชีวิตถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะเป็นคนแก่ชราก็ตามกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในช่วงที่เป็นยุคสมัยที่บรรดาเทพเจ้าบนสวงสวรรค์และนางฟ้าทั้งหลายได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับมนุษย์ในท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพจะมีเทวดาและนางฟ้ามากมายบินลอยไปลอยมาก้อนเมฆทุกก้อนเต็มไปด้วยปราสาทแก้วปราสาทเงินและปราสาททองซึ่งเป็นวิมานทิพย์มากมายของเทวดาเหล่านั้นในหมู่มวลเทวดาทั้งหลายนั้นจะมีเทวดาองค์หนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นพระราชาของทวยเทพเทวดาองค์นั้นชื่อว่าพระอินทร์
หรือหากเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือองค์อินทรานั่นเองพระอินทร์เป็นเทพที่มีกำลังมีฤทธิ์มีบารมีเหนือบรรดาทวยเทพทั้งปวงพระองค์มีกายเป็นสีเขียวส่องแสงประกายเจิดจ้าเหมือนมรกตมีใบหน้าที่หล่อเหลาเหมือนเด็กหนุ่มอายุ16 ปีพระอินทร์นั้นจะนั่งที่บัลลังก์สีทองซึ่งทุกวันจะมีเหล่าเทพทั้งหลายมาเข้าเฝ้าเพื่อรายงานเหตุการณ์ต่างๆในโลกมนุษย์และรายงานว่าใครทำบุญทำบาปบ้างมีมนุษย์คนไหนที่สามารถช่วยเหลือได้และนอกจากนี้ยังได้มอบหมายหน้าที่การงานต่างๆให้เหล่าเทพพยดาได้ลงไปช่วยเหลือกันในวันหนึ่งหลังจากที่ผ่านพ้นคืนพระจันทร์เต็มดวงซึ่งเป็นรอบวาระที่บรรดาเทพทั้งหลายจะต้องเข้ามาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งที่เทวสภาในครั้งนั้นมีนางอัปสรชื่อว่าศรีสุดาเธอเป็นนางฟ้าแสนสวยมีใบหน้าทรงไข่สวมใส่ชฎาแพรวๆและใส่สบายทองงดงามเหลืองอารามรัศมีกายของเธอจะส่องแสงประกายสีทองเหลืองอารามอยู่เสมอในครั้งนี้เทวสภาได้ปรึกษากันว่าเทพองค์ไหนจะมีหน้าที่ทำอะไรเทวดาผู้ชายบางตนก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลแม่น้ำเทวดาบางตนก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลภูเขาหรือนางฟ้าแสนสวยคนหนึ่งก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลพื้นที่ในมหาสมุทรหรือองค์เทพผู้เฒ่าโบราณที่เต็มไปด้วยหนวดเคราสีขาวก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลเหล่าฤาษีที่บำเพ็ญอยู่ในหุบเขาหิมพานต์ในครั้งนี้ศรีสุดาได้เข้าไปพบกับองค์อินทร์องค์อินทร์ได้บอกว่าครั้งนี้เธอได้รับมอบหมายให้ไปดูแลหมู่บ้านเล็กๆชื่อหมู่บ้านคำร่วงซึ่งอยู่ในเมืองมนุษย์หน้าที่ของเธอคือช่วยเหลือมนุษย์ที่ตกยากลำบากและรายงานว่าใครทำดีใครทำชั่วอะไรบ้างเข้าใจไหมศรีสุดาก้มกราบแล้วบอกว่ายินดีเจ้าค่ะอันที่จริงหน้าที่นี้เป็นสิ่งที่นางฟ้าศรีสุดานึกเฝ้าฝันมาก่อนเพราะไม่นานมานี้เธอได้แอบมาเที่ยวเล่นในโลกมนุษย์อยู่เป็นประจำการที่ได้มาอยู่ในโลกมนุษย์เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจสำหรับนางฟ้าอย่างเธอเป็นอย่างมากเพราะในสวรรค์นั้นนอกจากความบันเทิงใจในการระบำฟ้อนรำมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายแต่ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นสำหรับเธอเลยศรีสุดาได้เกิดเป็นนางฟ้ามากว่า1,000 ปีแล้วโดยส่วนมากหน้าที่หลักของเธอก็คือเก็บดอกไม้ในสวนทิพย์เพื่อนำไปร้อยเป็นมาลัยไปถวายให้กับพระพุทธรูปในจุฬามณีเจดีย์สถานซึ่งเป็นเจดีย์หลักของพระพุทธเจ้าของทุกๆพระองค์และถือได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญที่บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายจะเข้ามาฟังธรรมะในวันสำคัญทางพุทธศาสนามีหลายครั้งที่ศรีสุดาแอบลงไปยังโลกมนุษย์เธอได้มองเห็นชีวิตของชาวมนุษย์เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจเห็นเรียกสวนไร่นาท้องนาท้องไร่ฝูงวัวฝูงควายและการใช้ชีวิตของชาวบ้านอันเรียบง่ายรวมถึงอาหารต่างๆที่บรรดามนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาซึ่งศรีสุดาเองก็อยากได้ลิ้มลองชิมอาหารเหล่านั้นเช่นกันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่นางอัปสรศรีสุดาได้จำแรงกายเป็นชาวบ้านและได้เข้าไปร่วมงานพิธีสงกรานต์ซึ่งที่นั่นเป็นงานรื่นเริงมีชาวบ้านมากมายออกมาสาดน้ำใส่กันมีการร้องรำทำเพลงที่มีความสุขและชายหนุ่มหน้าตาดีและมีหญิงสาวหน้าตาน่ารักใส่ชุดสวยงามออกมาฟ้อนรำด้วยกันศรีสุดาได้ลองชิมอาหารของชาวโลกในครั้งนั้นเธอได้ชิมขนมจีนน้ำยาซึ่งมีรสชาติที่อร่อยมาก
ไม่ได้มีรสชาติแบบนี้ปรากฏบนสวรรค์ซึ่งความจริงแล้วอาหารบนสวรรค์นั้นก็มีรสชาติแสนปราณีตแต่รสชาติแบบดุเด็ดเผ็ดมันคงจะหาได้แต่ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้นเมื่อศรีสุดาได้รับคำสั่งนี้เธอก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งภาระหน้าที่มอบหมายที่ได้มาจึงถือว่าเป็นใบเบิกทางให้เธอได้เดินทางมายังโลกมนุษย์และใช้เวลาอันมีค่าให้สนุกสนานอย่างเต็มที่กับภารกิจนี้หลังจากที่ศรีสุดาได้ก้มกราบองค์อินเรียบร้อยแล้วเธอก็เดินไปที่หน้าเทวสภาซึ่งณที่ตรงนั้นเป็นก้อนเมฆสีขาวแผ่ไพศาลกว้างไกลแต่เมื่อมองลงไปยังเบื้องล่างจะเป็นโลกมนุษย์มีภูเขาสูงมากมายสลับซับซ้อนนางฟ้าแสนสวยกำหนดจิตไปยังหมู่บ้านคำร่วงเพียงแค่อึดใจเดียวเธอก็เหาะทลาลงไปจากก้อนเมฆแห่งสวรรค์ปีกของนางฟ้าบนหลังแผ่สยายออกมาเพียงแค่ขยับปีกเพียงครั้งสองครั้งนางฟ้าแสนสวยก็ทลาบินลงไปยังหมู่บ้านอย่างง่ายดายดุจก้อนสำลีณตอนนี้ศรีสุดายืนอยู่ที่ชายป่าเธอคิดจะทำอย่างไรดีควรจะจำแรงกายเป็นคนหรือว่าควรจะอยู่ในกายทิพย์ไม่ให้ใครเห็นและสำรวจไปรอบๆดีกว่าบางทีวิธีนี้อาจจะทำงานได้ง่ายที่สุดในขณะที่นางฟ้าศรีสุดากำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงของฝูงวัวที่เดินกลับมาจากด้านหลังของเธอเมื่อหันกลับไปมองเธอก็เห็นฝูงวัวจำนวนมากเดินมาโดยมีชายคนหนึ่งเดินคุมมาด้วยเขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างกำยำล่ำสันตามแบบฉบับของหนุ่มชาวบ้านบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาโดยตลอดชายคนนั้นร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีมาตามทางโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีนางฟ้าแสนสวยกำลังจับตามองอยู่เมื่อศรีสุดาเห็นดังนั้นเธอก็แอบบินลอยติดตามชายผู้นี้ไปอย่างเงียบๆอาจจะเป็นพระพรหมลิขิตหรือดวงจิตที่มีความพิศวาสต่อกันมาก่อนทันทีที่นางฟ้าเห็นชายหนุ่มผู้นี้เธอก็รู้สึกถูกชะตาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนางฟ้าสาวแอบลอยติดตามไปอย่างเงียบๆโดยที่ชายหนุ่มไม่รู้ตัวหลังจากที่เดินทางมาได้ไม่นานชายหนุ่มคนนี้ก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านเขาเดินผ่านบ้านของชาวบ้านทั้งหลายซึ่งก่อสร้างด้วยไม้ไผ่หลังคามุงจากหากบ้านที่มีฐานะดีหน่อยก็จะสร้างด้วยไม้เนื้อแข็งเช่นไม้มะขามหรือถ้าเป็นฐานะที่เข้าขั้นเศรษฐีก็จะสร้างด้วยไม้สักเวลานี้เป็นช่วงเย็นที่เริ่มโผล่เพลแล้วชาวบ้านแต่ละคนก็หุงหาอาหารมีควันไฟลอยออกมาจากหลังบ้านอากาศในยามเย็นเริ่มโรยตัวลงมาความมืดเริ่มปกคลุมเข้ามาแต่ชายคนนี้ก็ยังนำฝูงวัวของเขาให้เดินต่อไปจนกระทั่งมาถึงที่ช่วงท้ายของหมู่บ้านซึ่งที่ตรงนั้นมีบ้านอยู่หลังหนึ่งประกอบด้วยไม้ไผ่มีบันไดลินปีนขึ้นไปบนบ้านหลังคามุงจากศรีสุดามองดูบ้านหลังนี้เธอประเมินได้ว่าชายคนนี้คงมีชีวิตที่อยู่อย่างเรียบง่ายเมื่อไปถึงที่บ้านชายหนุ่มก็ได้นำฝูงงัวเข้าไปเก็บในคอกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านนักเขาได้เดินไปที่บันไดตักน้ำในโอ่งขึ้นมาล้างเท้าแล้วก็ตะโกนไปว่าแม่ผมกลับมาแล้วสักครู่ก็มีเสียงตอบกลับออกมาว่ากลับมาแล้วเหรอเจ้าทองชัยหญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านทางด้านหลังเธอมีผมงอกโพลนทั้งศีรษะสวมใส่เสื้อผ้าถุงอันเรียบง่ายในมือถือทัพพีตักแกงออกมาด้วยแม่กำลังทำกับข้าวอยู่ลูกรีบไปอาบน้ำอาบท่าเถิดจะได้มากินข้าวด้วยกันได้ครับแม่เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับวันนี้เลี้ยงวัวมาทั้งวันเลยหิวข้าวมากด้วยหลังจากที่ทองชัยได้ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้กลับมานั่งรับประทานอาหารกับผู้เป็นแม่อย่างอเด็ดอร่อยศรีสุดาได้ตามเข้าไปดูเหตุการณ์ในครอบครัวนี้อยู่อย่างเงียบ
เธอรู้ได้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นคนดี มีความรักความกตัญญูกตเวทีต่อมารดา ดูเหมือนว่าจะมีเพียงเขากับแม่เท่านั้น ที่อยู่กัน2 คน ถึงแม้ว่าแม่จะแก่ชราแล้ว แต่ลูกชายคนนี้ก็ดูแลผู้เป็นแม่อย่างดี ในค่ำคืนนั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน ทองชัยจะประคองแม่ให้เข้าไปนอน ซึ่งเป็นที่นอนบนฟูก เขาดูแลจัดแจงทุกอย่างให้แม่ได้นอนหลับอย่างสบาย แม้กระทั่งในเวลากลางดึกชายหนุ่มก็จะตื่นขึ้นมา เพื่อดูแลว่ามีผ้าห่มอยู่บนร่างกายของแม่หรือไม่ นางฟ้าศรีสุดามองดูสิ่งที่ทองชัยทำด้วยความรู้สึกปลื้มปิติ ลึกๆอยู่ในใจ เธอรู้สึกดีกับชายคนนี้ที่ช่วยดูแลบุพการี เพราะในโลกมนุษย์นี้เป็นเรื่องยากนักที่จะมีใครสักคนดูแลพ่อแม่ได้อย่างดีที่สุด คนส่วนมากเมื่อแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็จะไม่ค่อยสนใจดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ในค่ำคืนนั้นศรีสุดาได้บินไปรอบๆหมู่บ้าน เธอได้สำรวจดูสิ่งต่างๆ ในบางบ้านก็มีผีบ้านผีเรือน นางฟ้าแสนสวยก็ได้ลงไปคุยกับผีเหล่านั้น เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ และเขายังได้ไปพูดคุยกับเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งดูแลศาลภายในหมู่บ้าน รวมถึงเทวดาที่เฝ้าอยู่ภายในวัด ซึ่งบรรดาเทพต่างๆทั้งหลายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะรู้ว่านางฟ้าศรีสุดาได้รับการแต่งตั้งมาจากองค์อินให้มาดูแลในพื้นที่แห่งนี้ ในรุ่งฟ้าสางเมื่อใกล้ไก่ขัน ทองชัยก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าขึ้นมาเพื่อตำข้าว จากนั้นเขาก็ได้ไปรดน้ำผักที่ปลูกเอาไว้ ส่วนแม่ของเขานั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อทำกับข้าวและหุงหาอาหาร ส่วนหนึ่งก็เพื่อเตรียมไว้ให้ลูกชายไปกินในเวลากลางวัน อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งอาหารไว้เพื่อถวายพระในเวลาบิณฑบาต วันนี้ผมจะไปที่นา จะเอาวัวไปเลี้ยงด้วย ต้นข้าวที่ปักเอาไว้ มันกำลังเริ่มโตแล้วก็เริ่มเขียวแล้วนะ แม่มองลูกชายด้วยรอยยิ้มแล้วก็บอกว่า ดีแล้วลูก ถ้าปีนี้ครอบครัวเราปลูกข้าวได้เยอะ ก็จะเก็บไว้กินได้ตลอดปี ว่าแต่เมื่อไรลูกจะมีเมียให้แม่สักที ครอบครัวของเราตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกแล้ว ไม่มีทายาทสืบสกุลเลย ทองชัยสายหน้าแล้วก็บอกว่า ถ้าผมมีเมียแล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ ตอนนี้แม่ก็แก่มากแล้ว อีกอย่างบ้านของเราก็ไม่ใช่คนรวย จะมีใครมาสนใจคนจนๆอย่างผมใช้ชีวิตที่เหลือดูแลแม่นี่แหละดีที่สุดแล้ว หญิงชาราไม่ตอบ ได้แต่มองด้วยรอยยิ้มแล้วส่งห่อข้าวให้ นี่เป็นห่อข้าวกลางวันของลูกนะ เอาไปกินซะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยเวลาทำงาน ชายหนุ่มรับห่อข้าวนั้นมา แล้วเดินทางออกไปยังหน้าหมู่บ้าน พร้อมกับฝูงวัวของเขา โดยเขาไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้นางฟ้าศรีสุดาได้บินลอยตามเขามาเรื่อยๆ ในช่วงเวลากลางวัน พระอาทิตย์ทอแสงแรงเจิดจ้า ทองชัยนั่งพักอยู่ที่กระท่อมปลายนา เขาปล่อยให้ฝูงวัวเล็มหญ้าอยู่ไม่ไกล ชายหนุ่มได้แกะห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้เพื่อรับประทาน ในขณะที่เขากำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น ก็ได้มีงูเห่าตัวหนึ่งเลื้อยขึ้นมาบนกระท่อมจากด้านหลัง โดยที่ชายหนุ่มไม่ทันสังเกต งูเห่าตัวนี้ได้เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ใต้เสื่อ เมื่อนางฟ้าศรีสุดามองเห็นดังนั้น เธอจึงใช้เทวฤทธิ์ของนางฟ้าที่มีอยู่ มองไปยังมิติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้า ภาพข้างหน้าได้ปรากฏขึ้นว่า แท้จริงแล้ว ทองชัยจะต้องโดนงูกัดตายภายในวันนี้ เพราะเป็นกรรมลิขิตที่เขาได้ทำไว้เมื่อภพชาติก่อน เมื่อศรีสุดามองเห็นดังนั้นก็รู้สึกสะท้อนใจและสงสาร หากชายคนนี้ตาย แม่ที่แก่ชราจะอยู่อย่างไร เมื่อคิดได้ดังนั้น นางฟ้าจึงไม่รอช้า เธอจึงรีบแปลงกายตนเองให้เป็นหญิงสาวทันทีด้วยฤทธิ์เดชของนางฟ้าที่มี เพียงแค่นึกคิด
ว่าร่างกายของเธอนั้นก็จำแรงเป็นหญิงสาว สวย และก็มีใบหน้าที่สะอาดเกลี้ยงเกลาผมดำยาวสลวยสวมใส่ชุดหม้อห้อมที่ดูสะอาดสะอ้านพร้อมกับทัดดอกจำปีส่งกลิ่นหอมกรุ่นบนใบหน้าที่หูด้านขวาหญิงสาวรีบเดินลัดเลาะไปยังกระท่อมโดยเร็วเธอเดินไปถึงแล้วก็รีบตะโกนบอกว่าแย่แล้วรีบลุกขึ้นมามีงูอยู่ในนั้นทันทีที่สิ้นเสียงทองชัยก็รีบกระโดดลุกขึ้นมาจากกระท่อมแล้วก็ตะโกนบอกว่างูที่ไหนงูอยู่ที่ใต้เสื่อเขาไม่รอช้ารีบกระชากเสื่อขึ้นมาแล้วก็พบว่าในนั้นมีงูเห่าตัวเขื่องนอนขดอยู่จริงๆชายหนุ่มไม่รอช้าเขารีบใช้ไม้เคลียร์ให้งูเข่านั้นหนีออกไปทางอื่นเจ้างูนั้นลุกขึ้นแผ่แม่เบี้ยอยู่ครู่หนึ่งแต่เมื่อมองเห็นศรีสุดายืนจ้องอยู่เหมือนกับมันโดนอำนาจบางอย่างสะกดงูตัวนั้นก็ลดแม่เบี้ยลงแล้วเลื้อยหนีไปโดยไม่ทำอันตรายใครเลยขอบคุณมากนะน้องสาวถ้าไม่ได้เธอช่วยฉันคงโดนงูกัดไปแล้วไม่เป็นไรจ้ะพอดีฉันเดินผ่านมาทางนี้เห็นงูเลื้อยเข้ามาอยู่ใต้เสื่อพอดีก็เลยตะโกนบอกว่าแต่เธอชื่ออะไรหรือทำไมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยฉันชื่อศรีธุดาจ้ะพอดีได้เดินทางมาทำมาค้าขายในแถบนี้ก็เลยได้แวะพักที่หมู่บ้านแห่งนี้จ้ะพี่ชื่อทองชัยเป็นชาวนาชาวไร่ในหมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะถือว่าตอบแทนบุญคุณที่ช่วยเหลือชีวิตพี่เอาไว้ด้วยความยินดีจ้ะเรามีอะไรก็ช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสองได้พบเจอกันทองชัยนั้นรู้สึกประทับใจในความสวยของศรีสุดาเธอมีความงามที่เหนือกว่าชาวบ้านทั่วไปแม้กระทั่งลูกสาวเศรษฐีก็ยังสวยไม่เท่าเธอส่วนศรีสุดานั้นก็มีความชอบทองชัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเธอจึงไม่ลังเลที่จะจำแรงกายเป็นมนุษย์เพื่อที่จะให้มารู้จักใกล้ชิดกับชายหนุ่มให้มากขึ้นนางฟ้าศรีสุดาได้เนรมิตกระท่อมขึ้นมาโดยตั้งอยู่บริเวณแถบชายป่าซึ่งเป็นย่านที่ห่างไกลจากหมู่บ้านไม่มากนักเธอได้เนรมิตให้มีพ่อแม่และคนงานในบ้านทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมารู้ว่าบ้านหลังนี้ได้สร้างขึ้นมาใหม่และมีครอบครัวอาศัยอยู่ในทุกวันศรีสุดาจะเดินทางมาหาทองชัยอยู่ที่กระท่อมปลายนาเป็นประจำเขามักจะเล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบที่เกิดขึ้นให้กับหญิงสาวฟังเสมอและยังนำอาหารที่แม่ของเขาทำเมื่อตอนเช้ามาแบ่งให้หญิงสาวได้รับประทานซึ่งเธอเองก็ชอบมากอาหารที่แม่ของพี่ทำอร่อยจังขนาดฉันอยู่ในสวรรค์ยังไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยทองชัยทำหน้างนงงน้องหมายความว่าอย่างไรอยู่ในสวรรค์ศรีสุดายกมือขึ้นมาปิดปากแล้วบอกว่าฉันหมายถึงตอนที่ฉันอยู่นครสวรรค์นะจ๊ะตอนนั้นไปค้าขายกับพ่อแม่กับข้าวทางนั้นยังอร่อยสู้ไม่เท่าฝีมือแม่พี่เลยจ้ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองทองชัยพูดอย่างอารมณ์ดีไว้วันหลังพี่จะพาเธอไปให้แม่รู้จักนะถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดีเลยจ้ะฉันเองก็อยากรู้จักกับแม่ของพี่เหมือนกันวันเวลาผ่านไปทั้งสองคนได้สร้างความสัมพันธ์อันงดงามขึ้นมาทองชัยเป็นคนขยันขันแข็งเขาทำนาทำไร่หนักเบาเอาสู้ศรีสุดาก็จะแวะเวียนมาหาเป็นประจำบางครั้งเธอก็นำผลไม้ที่มีรสชาติหอมหวานอร่อยมาฝากผลไม้บางอันแท้ที่จริงแล้วเธอก็ได้แอบนำมาจากสวรรค์เพื่อเอาลงมาให้ชายหนุ่มได้รับประทานเมื่อทองชัยได้รับประทานแล้วก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าไม่เคยได้กินมาก่อนผลไม้แบบนี้พี่ไม่เคยได้กินมาก่อนเลยน้องไปเอามาจากไหนเหรอพ่อของน้องเดินทางไปค้าขายยังต่างแดนได้ผลไม้ลูกนี้มารสชาติหอมหวานมันไม่มีขายในประเทศของเราหรอกน้องก็เลยเอามาฝากพี่ไง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองมันอร่อยมากเลยนะนางฟ้าศรีสุดาแอบยิ้มอย่างภูมิใจเธอดีใจที่ทำให้ทองชัยมีความสุขเวลาผ่านไป1 เดือนต้นข้าวที่กำลังชูช่ออยู่กลับเริ่มเหี่ยวเฉาลงเพราะว่าในฤดูนี้แทนที่จะเป็นฤดูฝนมีฝนตกลงมากลับเกิดฝนแล้งแสงแดดแผดเผาดูเหมือนว่าในหมู่บ้านแห่งนี้กำลังประสบปัญหาภาวะความแห้งแล้งต้นข้าวกำลังจะตายฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเมื่อความแห้งแล้งมาเยือนแบบนี้ปัญหาใหญ่ที่จะตามมาก็คือความอดอยากชาวบ้านทั้งหลายกำลังกลุ้มใจหนักเพราะว่าหากต้นข้าวเหี่ยวเฉาตายจะเก็บเกี่ยวข้าวปลายปีก็ไม่มีแล้วปีต่อไปพวกเขาก็จะไม่มีข้าวไว้กินทองชัยยืนจ้องมองทุ่งนาที่แล้งผ่าเหงื่อซึมออกไปตามใบหน้าเขามีสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อศรีสุดามาเห็นก็ถามเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ทำไมถึงวิตกกังวลนักก็ดูทุ่งนานี่สิมันช่างแล้งเหลือเกินฝนไม่ตกเป็นเดือนแล้วนะต้นข้าวก็กำลังจะตายถ้าเป็นแบบนี้ชาวบ้านทุกคนก็จะไม่มีข้าวกินถ้าเทวดามีจริงน่าจะเมตตาพวกเราสักหน่อยขอให้พวกเราได้ฟ้าฝนได้น้ำมาทำนาด้วยเถิดทองชัยพูดอ้อนวอนเมื่อศรีสุดาได้ยินดังนั้นเธอจึงบอกว่าเดี๋ยวในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีฝนตกลงมาเองเพราะว่าเทวดาได้ยินที่พี่พูดแล้วทองชัยหันมามองหน้าหญิงสาวด้วยความแปลกใจเขาคิดว่าเป็นเรื่องตลกมากกว่าดูท่าแล้วคงจะแล้งเหมือนเดิมหลังจากนั้นไม่นานศรีสุดาก็ได้เดินหายลับเข้าไปในป่าเธอได้จำแรงกายเป็นนางฟ้าแล้วเหาะขึ้นไปบนก้อนเมฆแล้วก็เรียกหาพระพิรุณพระพิรุณท่านอยู่ที่ไหนได้โปรดออกมาช่วยชาวบ้านแห่งนี้ด้วยเถิดตอนนี้หมู่บ้านกำลังเหือดแห้งไม่มีน้ำที่จะปลูกข้าวแล้วสักครู่หนึ่งก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงหน้าของนางฟ้าบังเกิดร่างของเทวดารูปหล่อสวยงามเขามีก้อนเมฆฝนที่เป็นสีดำคล้ำชุ่มไปด้วยน้ำในมือถือกระบวยพร้อมกับมีถังน้ำทองคำทิพย์วางอยู่ข้างๆขอโทษทีที่ไม่ได้ตรวจตาให้ถี่ถ้วนเพราะว่าต้องไปบันดาลให้ฝนตกอยู่ในมหาสมุทรมาเป็นเวลา2 เดือนแล้วเลยไม่ได้มาดูในพื้นที่ของโลกมนุษย์ในแถบนี้ว่าแล้วไม่รอช้าเทพพระพิรุณก็ได้เหาะลงไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ท่านได้ใช้กระบวยตักน้ำขึ้นมาจากถังทองคำทิพย์แล้วสาดหว่านลงไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นเพียงช่วงเวลาไม่นานก้อนเมฆทั้งหลายก็รวมตัวกันจับตัวเป็นก้อนสีดำมหึมาบังเกิดฝนตกหาใหญ่ลงมายังหมู่บ้านน้ำเหล่านั้นได้ไหลลงไปตามเรือกสวนไร่นายังความชุ่มชื้นให้เกิดอย่างต้นข้าวต่างๆทำให้น้ำในบึงน้ำในคลองหนองนากลับมาเต็มเหมือนเดิมจากนี้ไปฝนจะตกเป็นเวลาอีก3 เดือนซึ่งจะถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวพอดีพระพิรุณได้บอกกับศรีสุดาขอบพระคุณท่านพิรุณมากเจ้าค่ะที่เมตตาชาวบ้านแถบนี้เพราะเท่าที่ดูแล้วผู้คนในหมู่บ้านเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบทำบุญสุนทานดูแลพระพุทธศาสนากันทุกคนหลังจากที่เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วพระพิรุณก็ได้เหาะกลับไปศรีสุดานั้นได้จำแรงกายมาเป็นมนุษย์ดังเดิมเธอได้เดินไปหาทองชัยที่กระท่อมซึ่งตอนนี้เขากำลังยืนยิ้มมองดูสายฝนที่กำลังตกกระหน่ำลงมายังทุ่งนาของเขาเป็นอย่างไรบ้างที่น้องบอกเป็นจริงไหมล่ะมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากเลยดูเหมือนว่าเทวดาจะได้ยินสิ่งที่พี่พูดจริงๆนะศรีสุดายิ้มแล้วก็บอกว่าถ้าคนดีพูดอะไรออกมา
เทวดาและสวรรค์ต้องรับรู้อยู่แล้วจ้ะพี่ วันเวลาผ่านไป ความรักของทั้งสองคนก็เริ่มเบ่งบานเต็มที่ ทองชายได้พาศรีสุดาไปทำความรู้จักกับแม่ที่บ้าน เมื่อหญิงชราได้พบกับศรีสุดาครั้งแรก เธอก็ถึงกับเอ่ยปากออกมาว่าทำไมถึงสวยราวกับนางฟ้าแบบนี้ ซึ่งศรีสุดาเองก็ตกใจที่หญิงชราเอ่ยออกมาแบบนั้น ไม่หรอกจ้ะแม่ ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดานี่แหละจ้ะนางฟ้าจำแรงได้เข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวในกระท่อมหลังนี้ เธอรู้สึกมีความสุขกับชีวิตอันเรียบง่ายในวิถีของชาวบ้านในทุกๆวันเธอจะตื่นขึ้นมาช่วยหุงหาอาหารช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านและยังได้เรียนรู้วิธีการทำกับข้าวซึ่งเป็นสิ่งที่เธอชื่นชอบมากมีวันหนึ่งในช่วงเย็นที่มีการทำอาหารซึ่งวันนี้จะต้องทำแกงหน่อไม้ศรีสุดาจะต้องติดเตาไฟด้วยความที่เธอเป็นนางฟ้ามีฤทธิ์อำนาจอยู่ในมือเธอจึงคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องก่อไฟให้ยุ่งยากหญิงสาวจึงเนรมิตไฟขึ้นมาจากปลายนิ้วของเธอแล้วก็ส่งเปลวเพลิงนั้นตรงไปยังเตาถ่านซึ่งในขณะนั้นทองชัยได้เดินผ่านเข้ามาเห็นเผ่าพอดีเขาตกใจมากที่เห็นว่าหญิงสาวมีฤทธิ์อำนาจเหนือคนทั่วไปนี่มันอะไรกันนี่ทำไมน้องถึงเสกไฟขึ้นมาได้ทองชัยถามด้วยความสงสัยน้องใช่คนหรือเปล่าหรือว่าน้องเป็นผีปอบเป็นผีกระสือถ้าแบบนี้อย่าเข้ามาใกล้พี่นะศรีสุดาถึงกับถอนหายใจเมื่อเห็นว่าชายคนรักหวาดกลัวเธอจนในที่สุดเธอก็ต้องตัดสินใจที่จะบอกความจริงพี่ทองชัยฟังน้องนะน้องไม่ใช่ผีปอบผีกระสือแบบที่พี่กลัวหรอกแต่แท้จริงแล้วน้องเป็นนางฟ้าต่างหากเมื่อพูดเสร็จศรีสุดาก็ได้เนรมิตกายจริงร่างกายของนางฟ้าแสนสวยที่มีแสงสว่างเรืองรองปรากฏขึ้นมาให้กับชายหนุ่มได้เห็นเมื่อทองชัยได้เห็นร่างอันงดงามของหญิงสาวนั้นซึ่งแท้จริงเป็นนางฟ้าอัปสรจากสวงสวรรค์เขาถึงกับตกตะลึงในความงามของเธอนี่น้องเป็นนางฟ้าเหรอเขารู้สึกงุนงงทำไมน้องถึงสวยขนาดนี้ฉันเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จ้ะพี่ฉันมาที่นี่เพราะว่ามีหน้าที่บางอย่างหลังจากนั้นนางฟ้าศรีสุดาก็ได้อธิบายเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆให้กับทองชัยซึ่งเขาก็เข้าใจและรู้สึกดีมากที่ได้มีความรักกับนางฟ้าแสนสวยแบบนี้แต่ศรีสุดาก็ได้บอกให้ทองชัยเก็บความลับเหล่านี้เอาไว้เธอยินดีที่จะปรากฏกายในฐานะของสาวชาวบ้านธรรมดาไม่อยากให้มีใครรู้ว่าเธอเป็นนางฟ้าที่มาอยู่อาศัยกับชายหนุ่มในโลกมนุษย์แบบนี้ซึ่งทองชัยก็ตกลงทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมาวันเวลาผ่านไปนับปีในคืนหนึ่งหลังจากที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วศรีสุดาได้ยินเสียงระฆังสวรรค์ดังลั่นลงมายังโลกมนุษย์ซึ่งนั่นหมายความว่าเทวดาทั้งหลายจะต้องไปรวมตัวกันที่เทวสภาหญิงสาวไม่รอช้าเธอรีบจำแรงกายเป็นนางฟ้าแล้วเหาะขึ้นไปยังเทวสภาทันทีในสวงสวรรค์ที่เต็มไปด้วยทวยเทพและแสงรัศมีเปล่งปลั่งสาดส่องไปทุกทิศทุกทางในเทวสภาซึ่งก่อสร้างด้วยแก้วหินทิพย์วิมานมีองค์อินทร์นั่งอยู่เป็นประธานรวมถึงเทพยดาอาวุโสทั้งหลายที่รายล้อมอยู่ทุกคนกำลังรายงานผลการไปประจำและปฏิบัติหน้าที่มายังสถานที่ต่างๆรวมถึงภาระหน้าที่ใหม่ๆที่เทวดาทั้งหลายจะต้องเข้าไปประจำเมื่อถึงอันดับของศรีสุดาเธอได้เข้าไปกราบองค์อินทร์ราชาแห่งเทพทั้งปวงได้ตรัสว่า
นางฟ้าศรีสุดาที่ผ่านมาเธอได้เข้าไปดูแลทุกสุขของชาวบ้านในหมู่บ้านคำด้วงซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นมนุษย์ผู้มีใจบุญเธอได้ขอร้องให้พระพิรุณได้ช่วยเหลือให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ต่อไปเธอนี้จะต้องกลับมาประจำรักษาเป็นเทพธิดาประจำหอทิพย์เพื่อคอยจัดทำเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายแก่เหล่าทวยเทพเมื่อศรีสุดาได้ยินดังนั้นเธอก็ได้แต่ก้มหน้ารับคำสั่งรับทราบเจ้าค่ะเพราะเธอรู้ดีว่าไม่อาจขัดคำสั่งขององค์อินได้และนี่คือมติของสวรรค์อีกอย่างเธอเองก็รู้ดีว่าความรักที่เธอมีต่อทองชัยนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์ส่วนเธอนั้นเป็นเทพไม่อาจอยู่ร่วมกันได้หลังจากที่การประชุมในเทวสภาได้ผ่านพ้นไปศรีสุดาได้กลับลงไปยังโลกมนุษย์เธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทองชัยได้ฟังเมื่อชายหนุ่มได้ฟังแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาเพราะว่าหญิงสาวคนรักจะต้องกลับไปเป็นนางฟ้าเมื่อถึงเวลานั้นทั้งสองคนจะต้องพรากจากกันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกพี่ไม่อยากให้เธอจากไปเลยน้องเองก็ไม่อยากจากไปศรีสุดาพูดด้วยใบหน้าที่มีน้ำตาไหลรินออกมาน้องอยากอยู่กับพี่ยินดีที่จะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์แบบนี้ร่วมกันแล้วอีกนานไหมที่เราจะได้อยู่ด้วยกันพระจันทร์เต็มดวงในครั้งหน้าน้องจะต้องจากที่นี่ไปแล้วจะมีเทพองค์ใหม่มาประจำอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ส่วนน้องต้องกลับคืนไปที่สวรรค์จ้ะเมื่อทองชัยได้ยินดังนั้นเขาก็นิ่งเงียบด้วยความเศร้าใจในเวลา1 เดือนที่เหลือทั้งทองชัยและศรีสุดาต่างใช้เวลาที่มีร่วมกันพวกเขาใช้ทุกวินาทีเพื่อสร้างความสุขทุกอย่างออกไปยังท้องไร่ท้องนาแบกว่ายในน้ำในกอบัวขึ้นขี่หลังควายด้วยกันนอนจุดตะเกียงดูดาวในยามค่ำคืนทำอาหารรสชาติแสนอร่อยให้ทองชัยได้กินมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากแม้จะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายในแบบของมนุษย์แต่ศรีสุดารู้ว่าความรักที่ทองชัยมีให้เธอนั้นมันล้ำค่าเกินกว่าที่เธอจะแสวงหาได้ในสวรรค์เพราะเขาเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจดีและคอยดูแลเธออย่างดีมาตลอดจนมาถึงในวันแห่งพระจันทร์เต็มดวงศรีสุดาได้ออกมายืนที่ลานหน้าบ้านทองชัยได้ออกมายืนเช่นกันซึ่งในเวลานี้แม่ผู้แก่ชราได้นอนหลับไปแล้วก่อนหน้านี้ศรีสุดาได้บอกกับแม่ว่าเธอจะต้องเดินทางออกไปต่างเมืองเพื่อค้าขายกับครอบครัวแต่ถ้ามีโอกาสเธอจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดซึ่งแม่เฒ่าก็ได้แต่พยักหน้าเข้าใจถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วนะพี่ทองชัยรีบวิ่งเข้าไปสวมกอดเธอเอาไว้พี่รักเธอนะขอให้พวกเราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกฉันก็รักพี่จ้ะฉันสัญญาว่าจะกลับมาให้ได้เมื่อพูดเสร็จร่างของศรีสุดาก็กลายเป็นนางฟ้าแสนสวยเธอสวมใส่ชฎามีเพชรประกายพร่างพราวและสบายสีทองเหลืองอารามจากนั้นร่างของเธอก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นประกายแสงสีทองมีปีกคู่สองข้างแล้วก็บินหายไปในหมู่ดาวทองชัยยืนมองร่างนั้นที่ลอยห่างออกไปด้วยน้ำตาคลอเวลาผ่านไปหลายปีทองชัยไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับศรีสุดาเลยเขาได้แต่มองท้องฟ้าแต่ก็ไม่เคยมีนางฟ้าคนไหนปรากฏกายให้เขาเห็นแต่ทุกวันทองชัยก็จะตั้งใจประกอบคุณงามความดีเขาดูแลแม่ที่แก่ชราเหมือนเดิมขยันขันแข็งตั้งใจทำงานมีโอกาสก็ทำบุญใส่บาตรทุกครั้งเมื่อไหร่ที่เขาประกอบคุณงามความดีขึ้นมาเขาก็จะตั้งจิตอธิษฐานให้องค์อินและสวงสวรรค์ได้รับรู้ว่าเขายังรอคอยนางฟ้าที่ชื่อศรีสุดาขอสวรรค์โปรดเมตตา
ให้พวกเขาได้ครองรักอยู่ด้วยกันในดินแดนสวรรค์ทิวิมานที่บรรดาเหล่าทวยเทพทั้งหลายได้เสวยสุขอยู่นั้นสุดาเองก็ได้มาเป็นนางฟ้าประจำหอทิพย์เพื่อจัดการเครื่องบวงสรวงดูแลสักการะสิ่งเทพเหล่านั้นเธอตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอดแต่ในใจของเธอนั้นยังโหยหาและเฝ้ามองทองชัยอยู่เสมอมีอยู่หลายครั้งที่เธอไปอยู่ที่ปลายก้อนเมฆเพื่อมองลงมายังโลกมนุษย์เธอมองเห็นทองชัยยืนอยู่ที่กระท่อมปลายนาเหมือนเดิมมีหลายครั้งที่เธอได้ยินเสียงของเขาเรียกร้องให้เธอกลับไปหาแต่ศรีสุดาก็ไม่อาจฝืนคำสั่งของมติสวรรค์ได้เธอจึงต้องจำใจอยู่ในแดนสวรรค์แห่งนี้ต่อไปวันคืนผ่านไปเหมือนเป็นเวลาที่เนิ่นนานจนในที่สุดเมื่อองค์อินได้นั่งประทับลงยังบัลลังก์ก็ปรากฏว่าบัลลังก์ทองของพระองค์นั้นมีอาการร้อนขึ้นมาซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติองค์อินทราจึงกำหนดจิตเพื่อจะรู้ว่าเหตุใดบัลลังก์ทองของพระองค์นั้นจึงร้อนรุ่มขนาดนี้ทันใดนั้นก็ปรากฏภาพของทองชัยที่ได้ประกอบคุณงามความดีมากมายในโลกมนุษย์และอธิษฐานขอให้เขากับนางฟ้าศรีสุดาได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเมื่อองค์อินได้ทราบเช่นนั้นก็รับสั่งให้รีบนำตัวนางฟ้าศรีสุดาเข้าพบทันทีวันนี้บัลลังก์ของข้าได้เกิดความร้อนขึ้นเป็นเพราะชายคนรักของเจ้าได้อธิษฐานชายคนนี้มีคุณงามความดีจึงทำให้บัลลังก์ของข้าร้อนขึ้นมาเจ้าจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้แล้วแต่พระองค์อินจะเมตตาแต่หัวใจของข้าแล้วข้าอยากกลับไปอยู่กับชายคนรักบนโลกมนุษย์เหลือเกินเจ้าค่ะเมื่อพระอินทร์ทราบดังนั้นก็รู้ว่าจิตใจของนางฟ้าผู้นี้มีความรักและความผูกพันกับชายมนุษย์คนนี้มากและเขาได้สร้างคุณงามความดีมากมายเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาจึงยอมเห็นว่าเป็นการสมควรที่จะให้เธอได้รับโอกาสนี้ถ้าอย่างนั้นข้าอนุญาตให้เจ้าได้กลับไปอยู่กับชายคนรักที่โลกมนุษย์ได้ศรีสุดาดีใจเป็นอย่างมากก้มกราบแล้วก็บอกกับท่านว่าขอบคุณมากเจ้าค่ะในค่ำคืนหนึ่งทองชัยได้ออกมายืนอยู่ที่ลานหน้าบ้านอีกครั้งคืนนี้มีพระจันทร์เต็มดวงเขาเฝ้ามองว่าเมื่อไหร่น้อที่ศรีสุดาจะลอยลงมาจากสวรรค์อีกครั้งหนึ่งชายหนุ่มมองไปบนท้องฟ้าจนลับตาและอธิษฐานขอให้สวรรค์เมตตาขอให้นางฟ้าคนรักของเขาได้กลับมาทันใดนั้นเองก็บังเกิดแสงสว่างส่องลงมาจากท้องฟ้ามีร่างของนางฟ้าสวมชฎาในชุดสบายสีทองเหลืองอารามมีปีกสองข้างกำลังโบยบินลงมาหาเขาพี่จ๋าฉันกลับมาแล้วจ้านางฟ้าพูดอย่างร่าเริงมาแต่ไกลนี่น้องกลับมาหาพี่แล้วจริงๆเหรอทองชัยนั้นพูดอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองสักครู่ต่อมาศรีสุดาก็ลอยลงมาอยู่ตรงหน้าของเขาทั้งสองคนรีบสวมกอดกันด้วยความรักและความคิดถึงเป็นอย่างมากสวรรค์เมตตาให้น้องได้กลับมาอยู่กับพี่แล้วต่อไปนี้น้องจะได้อยู่กับพี่บนโลกมนุษย์จ้ะจริงเหรอทองชัยพูดอย่างดีใจขอบคุณที่สวรรค์เมตตาที่ให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันหลังจากนั้นทั้งศรีสุดาและทองชัยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันศรีสุดามีความสุขมากถึงแม้เธอจะจากสวรรค์มาใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาแต่เธอและทองชัยก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลโพ้นมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่ามิถิลาซึ่งเป็นเมืองอันงดงามสว่างรุ่งเรืองประชาชนพลเมืองล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าชายพระองค์หนึ่งพระองค์มีชื่อว่าเจ้าชายสุริยาปราสาทของเจ้าชายสุริยานั้น
ตั้งอยู่บนเนินเขาก่อสร้างเป็นปราสาทงดงามวิจิตรการตาฉาบทาด้วยสีทองเมื่อต้องแสงตะวันรุ่งโรจน์ก็บังเกิดความงดงามยิ่งนักเจ้าชายสุริยานั้นมีหน้าตาหล่อเหลางดงามราวกับเป็นเทพบุตรมาเกิดหากแต่ว่าพระองค์นั้นกลับเป็นคนตนีทีเหนียวมีความโลภมากไขว่คว้าหาแต่ความร่ำรวยเพียงอย่างเดียวโดยไม่สนใจความดีงามหรือศีลธรรมอันใดเลยจนในที่สุดเทวดาประจำเมืองก็พิโรธหนักเพราะทนในความชั่วร้ายของเจ้าชายไม่ได้จึงได้สาปให้เจ้าชายเป็นคนตกทุกข์ได้ยากเสกให้ปราสาทและทรัพย์สมบัติทั้งหมดหายวับไปกับตาหลังจากนั้นมาเจ้าชายสุริยาจึงกลายเป็นคนเร่ร่อนเขาไม่มีวังที่จะอาศัยอยู่ไม่มีเงินทองข้าวของมากมายรวมถึงข้าราชบริพารทั้งหลายก็สลายหายไปเป็นผุยผงทั้งสิ้นตอนนี้พระองค์เป็นเพียงตัวคนเดียวตัวเปล่าเล่าเปลือยต้องเดินทางไกลเพื่อหาทางแก้คำสาปนี้ให้ได้มีอยู่วันหนึ่งเจ้าชายได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกและได้พบกับท่านฤาษีที่นั่งบำเพ็ญเพียรอยู่เจ้าชายจึงได้เข้าไปกราบและเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พระฤาษีได้ฟังท่านฤาษีจึงได้บอกว่าหากเจ้าชายต้องการพ้นคำสาปเจ้าจะต้องหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากป่าแห่งนี้มันอยู่ในทางทิศตะวันออกต้องเดินทางผ่านป่าไพรทมิฬหมู่บ้านลับแลมีสัตว์ร้ายมากมายก็ขอให้เจ้าอย่าได้ย่อท้อเพราะเมื่อเจ้าได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นแล้วคำสาปทั้งหมดจะถูกถอนหายไปทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนาทุกอย่างของเจ้าก็จะกลับคืนมาแต่มันมีข้อแม้ความทรงจำของเจ้าจะถูกลบเลือนออกไปเช่นกันเจ้าจะต้องได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมดเมื่อเจ้าชายได้ฟังดังนั้นก็มีจิตตั้งมั่นว่าจะต้องค้นหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นให้ได้เพราะเขาอยากกลับคืนสู่เป็นเจ้าชายสุริยาดังเดิมหลังจากนั้นไม่นานเจ้าชายสุริยาก็ได้บุกป่าฝ่าดงเข้าไปเมื่อเดินไปถึงในแนวป่าสูงชันข้างล่างนั้นเป็นแม่น้ำสีเขียวมรกตที่ไหลเชี่ยวกรากบริเวณรอบนั้นเป็นป่าลึกไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ทันใดนั้นเองเจ้าชายก็ได้ยินเสียงขู่คำรามมาจากด้านหลังเมื่อหันกลับไปก็พบว่าเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาหาเขาดวงตาของมันจ้องมองด้วยความอาฆาตร้ายเจ้าชายรู้ได้ทันทีว่าเสือโคร่งตัวนี้กำลังหิวกระหายและตั้งใจจะจับเขากินเป็นอาหารเจ้าชายสุริยาวิ่งหนีอย่างรวดเร็วแต่ด้วยความที่เป็นผืนป่าเต็มไปด้วยก้อนหินขรุขระและอยู่ติดขอบหน้าผาสูงชันจึงเป็นการยากที่จะหลบหนีในขณะที่เสือโคร่งกำลังจะกระโจนเข้าหาเจ้าชายจึงตัดสินใจกระโจนลงจากหน้าผาไปสู่เบื้องล่างเพราะที่ข้างล่างนั้นมีแม่น้ำอยู่เขาคิดว่าไปตายเอาดาบหน้ายังดีกว่าเป็นอาหารเสือในตอนนี้เมื่อร่างของเจ้าชายตกลงไปในแม่น้ำทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับบูบไปในทันทีเขาหมดสติร่างกายของเขาถูกกระแสน้ำพัดพาจนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ท่านเป็นอย่างไรบ้างเสียงพูดจาอย่างอ่อนโยนดังขึ้นพร้อมกับสัมผัสอ่อนโยนที่ลูบไล้ไปบนใบหน้าของเจ้าชายสุริยาเมื่อชายหนุ่มลืมตาขึ้นก็พบว่ามีหญิงสาวหน้าตาสะสวยงดงามกำลังจ้องมองเขาอยู่ที่นี่ที่ไหนแล้วเธอเป็นใครกันฉันชื่อลีลาวดีฉันเห็นร่างของท่านลอยน้ำมาจึงว่ายน้ำเข้าไปช่วยแล้วก็พามาขึ้นฝั่งที่นี่เธอเองน่ะเหรอที่เป็นคนช่วยฉันขอบคุณมากนะฉันชื่อว่าสุริยา
เมื่อกี้กำลังจะโดนเสือกัดกินจึงตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงมาในแม่น้ำนับว่าโชคดีมากที่ได้เธอช่วยเอาไว้มิฉะนั้นฉันอาจจะจมน้ำตายไปแล้วก็ได้ลีลาวดีส่งยิ้มให้แล้วก็พูดต่อว่าไม่เป็นไรจ้ะคนเรามีอะไรก็ต้องช่วยกันว่าแต่ท่านมาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้เจ้าชายสุริยาจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นเจ้าชายที่ต้องคำสาปและตอนนี้กำลังเสาะหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อลีลาวดีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเธอจึงพูดขึ้นด้วยใบหน้าที่อันเศร้าสร้อยว่าที่จริงแล้วฉันเป็นเจ้าหญิงชื่อลีลาวดีอยู่ที่เมืองมาลานทีตระกูลของฉันต้องคำสาปเช่นกันเพราะว่าไม่ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับทวยเทพจนในที่สุดฉันเองก็ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงตกยากกลายเป็นหญิงสาวที่เร่ร่อนไม่มีบ้านช่องอาศัยอยู่ที่จริงแล้วฉันเองก็ตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะเพราะไม่กี่วันก่อนที่ฉันเข้าไปในป่าและได้พบกับท่านฤาษีท่านก็บอกให้ฉันไปตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เช่นกันถ้าอย่างนั้นพวกเราทั้งสองคนก็ควรจะเดินไปด้วยกันท่านฤาษีได้บอกว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นต้องมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกข้ามไปในแนวป่าไพรทมิฬมีดินแดนเมืองลับแลสัตว์แปลกประหลาดมากมายทั้งหลายคงไม่เป็นเรื่องง่ายถ้าเราจะไปคนเดียวหากมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยก็คงจะดีไม่น้อยเจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะหญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มแล้วก็บอกว่าฉันก็คิดว่าเราควรจะออกเดินทางร่วมกันมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันอีกอย่างดูเหมือนว่าพวกเราจะตกอยู่ในชะตากรรมที่คล้ายกันเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายตกยากนี่คงเป็นเพราะพรหมลิขิตที่ทำให้เราต้องได้มาอยู่ร่วมกันเป็นแน่จะว่าเป็นไปตามพรหมลิขิตหรือด้วยความบังเอิญก็แล้วแต่ในท้ายที่สุดทางเจ้าชายสุริยาและเจ้าหญิงลีลาวดีจึงตกลงปรงใจที่จะเดินทางร่วมกันเพื่อไปตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จะได้แก้คำสาปให้กับพวกเขาทั้งสองการเดินทางของทั้งสองจึงได้เริ่มต้นขึ้นมันไม่เป็นการง่ายเลยเพราะว่านี่คือการเดินทางในป่าทึบมีสัตว์ร้ายมากมายรวมถึงอันตรายรอบด้านทั้งสองได้หาอาหารเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในป่ามากมายรวมถึงเลือกเดินไปตามแนวของแม่น้ำที่ไหลไปในทางทิศตะวันออกเพราะเชื่อว่าแม่น้ำนี่แหละอาจจะนำพาพวกเขาเข้าไปใกล้แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งเมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำก็จะได้มีน้ำไว้กินไว้ดื่มรวมถึงไว้ชำระร่างกายได้เป็นอย่างดีเมื่อผ่านไปได้หลายวันทางเจ้าชายสุริยาและเจ้าหญิงลีลาวดีก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับการเดินทางเขาไม่รู้เลยว่าอีกไกลเท่าไหร่ถึงจะได้พบแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จนกระทั่งมาในช่วงบ่ายวันหนึ่งทั้งสองได้เดินทางลัดเลาะไปตามแม่น้ำและได้พบเห็นถ้ำหินขนาดใหญ่ที่มีน้ำตกไหลออกมาอยู่ที่ปากถ้ำพวกเขาจึงคิดว่าคืนนี้น่าจะเข้าไปพักในถ้ำดีกว่าอย่างน้อยการนอนในถ้ำก็น่าจะปลอดภัยดีกว่านอนกลางแจ้งเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเสือป่าโผล่มาทำร้ายพวกเขาเมื่อเจ้าชายสุริยาได้เดินเข้าไปข้างในตัวถ้ำก็พบว่าที่แห่งนี้เป็นห้องโถงใหญ่มีแร่ทองคำและเพชรนิลจินดามากมายฝังไว้ตามผนังถ้ำเมื่อถูกแสงสว่างจากปากอุโมงค์ส่องเข้ามาถึงก็ทำให้เห็นภาพที่งดงามวิจิตรการตามากที่นี่คือที่ไหนกันทำไมถึงสวยขนาดนี้นะเจ้าหญิงลีลาวดีเอ่ยขึ้นมาเมื่อเห็นผนังถ้ำที่งดงามมากไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะใช่ฝีมือมนุษย์ที่สร้างถ้ำนี้ขึ้นมา
ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั่นเอง พื้นถ้ำก็เกิดสั่นสะเทือนเรือนลั่น เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจนทำให้ทั้งสองต้องวิ่งเข้าไปซ่อนหลังก้อนหินด้วยความกลัวใครบังอาจบุกรุกเข้ามาในที่ของข้าเสียงอันทรงพลังประกาศกึกก้องดังออกมาภายในถ้ำในวินาทีต่อมาก็มีร่างของมังกรขนาดใหญ่ปรากฏกายขึ้นมันเป็นมังกรที่มีเกล็ดสีทองมีดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าเหมือนดั่งคบเพลิงไฟลมหายใจของมันเป็นไอร้อนแผดเผาออกมาเกี่ยวของมันคมกริบวาววับราวกับดาบมันกางปีกขนาดใหญ่แผ่ปกคลุมถ้ำเอาไว้แสดงถึงฤทธิเดชอำนาจที่มีมากมายมหาศาลพร้อมที่จะบดขยี้ผู้บุกรุกทุกคนที่เหยียบย่างเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ข้าคือมังกรทองผู้เป็นเจ้าของถ้ำแห่งนี้มนุษย์ผู้ใดอาถรรพ์เข้ามาจงปรากฏกายให้ข้าเห็นบัดเดี๋ยวนี้ทั้งลีลาวดีและสุริยาจึงยอมจำนนออกมาพวกเขาคลานออกมาจากด้านหลังก้อนหินอย่างช้าๆด้วยความหวาดกลัวพวกฉันเองจ้ะฉันชื่อลีลาวดีได้เดินทางผ่านมาทางนี้จึงได้แวะพักเข้ามาในถ้ำแห่งนี้โดยไม่รู้ว่าเป็นที่อยู่อาศัยของท่านส่วนข้าชื่อสุริยาต้องขอประทานโทษท่านมังกรทองเป็นอย่างมากที่ได้บุกรุกเข้ามาในถ้ำแห่งนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตขอท่านได้โปรดเมตตาอภัยโทษด้วยเถิดเจ้ามังกรทองสยะยิ้มแล้วก็พูดว่ามีมนุษย์ใจบาปจำนวนมากเข้ามาในถ้ำแห่งนี้เพื่อหวังที่จะขโมยเพชรนินจินดาของข้าพวกมันต้องตายด้วยไฟเพลิงจากลมหายใจของข้าหากเจ้าเป็นคนบาปแบบพลพวกนั้นเจ้าทั้งสองก็จะต้องมีจุดจบแบบเดียวกันลีลาวดีได้ยินดังนั้นก็ตกใจเธอจึงรีบบอกว่าพวกเราไม่ได้ต้องการทรัพย์สมบัติของท่านที่เราเดินทางมาในที่แห่งนี้ก็เพราะว่าเรากำลังตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าต้องการถอนคำสาปที่ติดตัวของพวกเราทั้งสองคนใช่แล้วครับสุริยาเสริมขึ้นตอนนี้พวกเราไม่ต้องการทรัพย์สมบัติชิ้นไหนนอกจากการถอนคำสาปให้พ้นมีแต่เพียงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะช่วยพวกเราได้เมื่อมังกรได้ฟังดังนั้นมันก็แอบคบคิดอยู่ในใจชรายมนุษย์สองคนนี้คงมีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากกว่าการตามหาสมบัติแต่ก็ไม่แน่ใจลองค้นหาพิสูจน์ความจริงว่าจิตใจของมนุษย์ทั้งสองคนนี้เป็นอย่างไรเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วเจ้ามังกรจึงเอ่ยปากขึ้นว่าการที่พวกเจ้าเหยียบย่างเข้ามาในสถานที่แห่งนี้คิดหรือว่าจะกลับออกไปได้ง่ายๆเอาอย่างนี้ละกันเจ้าคนหนึ่งจะต้องสังเวยชีวิตให้กับเปลวไฟของข้าแล้วข้าจะปล่อยอีกคนหนึ่งให้เป็นอิสระพร้อมกับจะมอบดวงไฟนำทางไปหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เมื่อเจ้าหญิงเจ้าชายได้ยินดังนั้นก็ตกใจสุริยาจึงรีบบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จงให้เปลวไฟเผาร่างของข้าเถิดข้ายินดีที่จะสังเวยชีวิตแล้วก็ปล่อยลีลาวดีไปตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเธอเคยช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ครั้งหนึ่งไม่ได้หรอกหากเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าขอยอมตายเสียดีกว่ายินดีที่จะให้เปลวไฟของท่านมังกรแผดเผาร่างของข้าเพราะการที่ข้าหลุดรอดออกมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวจะอยู่อย่างไรหากรู้ว่ามีคนอื่นต้องยอมเสียสละเพื่อเราข้าคงไม่สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขหรอกทั้งสองคนจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้นต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอม
พวกเขาต้องการที่จะเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อเจ้าบังกรเห็นดังนั้นก็จึงคำรามเสียงดังออกมาว่าหยุดเถียงกันได้แล้วเมื่อเจ้าทั้งสองตกลงกันไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็จงตายเป็นผีเฝ้าถ้ำอยู่แห่งนี้เถิดเปลวไฟของข้าจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าคำพูดของพวกเจ้านั้นเป็นจริงหรือไม่หากเจ้าโกหกเปลวไฟนี้ก็จะเผาเจ้าจนเหลือแต่เท่าธุลีหากเจ้ามีความสัตย์จริงในวาจาเปลวไฟนี้จะผ่านกายเจ้าโดยไม่ทำร้ายอะไรเลยทันทีที่พูดจบมังกรสีทองตัวใหญ่ก็ยืนสองขาขึ้นแผ่ปีกสยายออกไปจนเต็มถ้ำเกล็ดสีทองของมันเปล่งประกายแสงสว่างออกมาที่ลำคอของมันมีแสงสว่างสีแดงบรรจุเปลวเพลิงอยู่ภายในจมูกของมันพ่นควันที่มีไอร้อนเป็นประกายไฟออกมาแล้วทันใดนั้นเองมันก็อ้าปากกว้างเปลวเพลิงขนาดใหญ่ก็พวยพุ่งออกมาเป็นลำสายเส้นตรงแผดเผาไปยังร่างกายของเจ้าหญิงลีลาวดีและเจ้าชายสุริยาทันทีที่เปลวเพลิงเข้ามาถึงเจ้าชายสุริยาก็รีบเอาตัวเข้ามากำบังร่างกายของเจ้าหญิงลีลาวดีเอาไว้เพราะเขาหวังว่าอย่างน้อยร่างกายนี้คงปกป้องไม่ให้เจ้าหญิงถูกไฟเผาไหม้แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่แสนประหลาดเมื่อเปลวเพลิงนั้นได้ผ่านพ้นผิวกายของทั้งสองคนไปโดยไม่ได้ทำอันตรายใดๆเลยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นร่างกายของคนทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงราวกับว่ามันเป็นสายลมฉ่ำเย็นที่พัดผ่านไปเท่านั้นเองเมื่อเจ้ามังกรเห็นดังนั้นมันก็หุบปากไม่ปล่อยเปลวเพลิงออกไปอีกและมองไปยังที่ร่างของทั้งสองคนนั้นที่ยืนกอดกันตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัวเจ้าทั้งสองคนมีจิตใจที่แน่วแน่กล้าหาญวาจาของเจ้ามีความสัตย์พร้อมที่จะเสียสละชีวิตปกป้องซึ่งกันและกันดังนั้นเปลวเพลิงของข้าจึงทำร้ายเจ้าไม่ได้เมื่อทั้งสองคนได้ยินดังนั้นก็ลืมตาขึ้นและพบว่าร่างกายของพวกเขาไม่ได้โดนทำร้ายจากเปลวไฟแต่อย่างใดลีลาวดีถึงกับยิ้มออกมาแล้วก็พูดว่าพวกเรารอดตายแล้วใช่พวกเรารอดตายแล้วไฟของมังกรทำอะไรเราไม่ได้เจ้าชายสุริยาพูดในขณะที่ยังสวมกอดลีลาวดีไว้อยู่เจ้ามังกรจึงคำรามขึ้นแล้วก็บอกว่าข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าทั้งสองออกไปจากถ้ำแห่งนี้และตามที่ได้สัญญาข้าจะมอบดวงไฟนำทางดวงไฟนี้จะนำทางให้เจ้าเดินตามไปจนถึงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตามหาข้าขออวยพรให้พวกเจ้าทำสำเร็จเมื่อพูดจบมังกรสีทองก็ได้เสกดวงไฟขึ้นมาดวงหนึ่งมันเป็นดวงไฟทรงกลมส่องแสงสว่างสีเหลืองทองและได้ลอยนำทางให้กับคนทั้งสองได้เดินนำออกไปจากถ้ำเมื่อทั้งสองได้ออกมายืนอยู่ที่หน้าถ้ำแล้วพวกเขาก็รู้สึกโล่งอกที่รอดตายออกมาจากมังกรตัวนี้ได้แต่ก็รู้สึกขอบคุณที่มังกรยังรักษาสัญญามอบดวงไฟนำทางให้แก่พวกเขาทั้งสุริยาและลีลาวดีจึงได้เดินตามดวงไฟนั้นไปทั้งสองคนจึงได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆสภาพป่าดูแปลกตามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเริ่มเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หายากมีสัตว์รูปร่างแปลกๆที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเช่นนกที่มีขนาดใหญ่ราวกับนกอินทรีปีกของมันส่องแสงสว่างเป็นประกายสีรุ้งออกมาหรือพวกที่เขาได้เจอก็คือสัตว์สี่ขารูปร่างคล้ายกวางแต่ใบหน้าของมันกลับเหมือนมนุษย์มีทั้งใบหน้าของหญิงและชายพวกมันยังส่งเสียงร้องเหมือนกับสัตว์
ในขณะเดียวกันก็ยังพูดภาษามนุษย์ได้เช่นกัน เจ้าชายสุริยาจึงได้ถามกับฝูงสัตว์เหล่านั้นว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนทำไมดินแดนแห่งนี้ถึงมีสัตว์รูปร่างประหลาดมากมายพวกกวางหัวมนุษย์ตัวผู้จึงพูดตอบกลับมาว่าที่แห่งนี้เป็นป่าไพรทมิฬมีสัตว์แปลกประหลาดมากมายซึ่งมีทั้งที่เป็นมิตรและเป็นอันตรายขอให้พวกท่านจงระวังตัวเถิดเมื่อพูดเสร็จสัตว์เหล่านั้นก็กระโดดวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลูกไฟนำทางได้นำให้คนทั้งสองเดินผ่านหน้าผาสูงชันลัดเลาะไปตามแม่น้ำเดินไปตามน้ำตกและลำธารที่มีบางช่วงที่ได้เดินผ่านท้องทุ่งราบอันเขียวขจีมีสัตว์มหึมาขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างของมันคล้ายกับวัวแต่ว่าตามตัวของมันมีเกล็ดหนามมองดูแล้วเหมือนกับเป็นกระดองเต่าขนาดใหญ่ที่คลุมร่างของมันเอาไว้อยู่แต่สัตว์พวกนี้เชื่องช้าพวกมันก้มหน้าก้มตาเล็มหญ้าโดยไม่สนใจว่ามีอะไรมาข้างๆพวกมันบ้างเจ้าหญิงลีลาวดีรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับภาพที่พบเห็นเพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีสัตว์พิเศษเหล่านี้อยู่ในป่าทึบเมื่อพวกเขาได้เดินเข้าไปใกล้กับสัตว์ประหลาดที่กำลังกินหญ้าอยู่เจ้าชายสุริยาจึงลองเอ่ยปากถามสัตว์พวกนั้นดูว่าพี่ชายข้าขอถามหน่อยเถอะว่าท่านรู้จักแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือไม่สัตว์ตัวมหึมาที่กำลังเคี้ยวหญ้าอยู่นั้นได้หันมามองด้วยแววตาอันนิ่งสงบแล้วก็ตอบว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านตามหานั่นอยู่อีกไม่ไกลหรอกเพียงแต่ว่าท่านต้องผ่านเข้าไปในป่าด้านหน้าซึ่งจะมีหมู่บ้านชาวลับแลเมื่อพ้นจากหมู่บ้านชาวลับแลไปแล้วก็จะเจอกับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ขอบใจมากจ้ะเจ้าหญิงลีลาวดีบอกกับสัตว์ตัวนั้นขอบใจมากครับพี่ชายเจ้าชายสุริยาก็เอ่ยขอบคุณอีกคนพวกเขาจึงเดินตามดวงไฟไปซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ได้ผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจีผืนใหญ่ในที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้บุกป่าฝ่าดงไปอีกครั้งผ่านไปเวลาครึ่งวันจนกระทั่งถึงแถบชายป่าเมื่อไปถึงที่แห่งนั้นก็ได้พบกับหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านรูปทรงแปลกประหลาดบ้านทุกหลังมีขนาดเป็นทรงกลมมีประตูที่เป็นรูปร่างทรงกลมหลังคาก่อด้วยดินเผามีปล่องควันอีกทั้งยังมีต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกรวงออกช่อดอกไม้เป็นสีชมพูเรืองรองกระจัดกระจายไปทั่วหมู่บ้านส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเมื่อทั้งสองคนได้เหยียบย่างเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้ทันใดนั้นประตูในบ้านแห่งหนึ่งก็เปิดออกขึ้นมามีหญิงสาวคนหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาสะสวยแต่เธอดูย่อส่วนเล็กลงไปหมดพวกเขามีใบหน้าที่กลมมนรูปร่างเตี้ยป้อมมองดูแล้วเหมือนคนแคระแต่เธอก็แต่งกายได้อย่างสุภาพเรียบร้อยใส่ชุดของชาวบ้านที่เป็นสีสันอันเรียบง่ายที่นี่คือที่ใดหรือลีลาวดีเอ่ยถามหญิงแคระคนนั้นที่นี่คือหมู่บ้านลับแลซึ่งชาวบ้านแคระอาศัยอยู่พวกท่านทั้งสองมาแต่ที่ใดหรือหญิงคนแคระเอ่ยถามคนทั้งสองเรามาตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เราต้องการที่จะแก้ไขคำสาปไม่ทราบว่าพวกท่านรู้ไหมว่าแหล่งน้ำนี้ยังอยู่อีกไกลหรือไม่หญิงคนแคระชาวบ้านจึงตอบว่ายังอยู่อีกไม่ไกลหรอกถือว่าพวกท่านพยายามมากทีเดียวที่ได้เดินทางมาถึงที่นี่ว่าแต่ดวงไฟที่ลอยนำท่านมาคืออะไรหรือหญิงคนแคระชี้มือไปที่ดวงไฟนำทางเมื่อเห็นดังนั้นลีลาวดีจึงได้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในถ้ำมังกรให้หญิงคนแคระได้ฟัง
เธอถึงกับอุทานออกมา พวกท่านจังกล้าหาญเหลือเกินปกติแล้วใครก็ตามที่เข้าไปในถ้ำมังกรแห่งนั้นไม่มีใครสามารถรอดออกมาได้เลยหลังจากนั้นหญิงคนแคระจึงได้ไปเป่าประกาศให้กับคนในหมู่บ้านได้รับทราบกันทั่วกันว่ามีแขกคนแปลกหน้าได้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้และเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟังในค่ำคืนนั้นชาวบ้านทุกคนซึ่งเป็นคนแคระทั้งหลายได้ออกมาทำกับข้าวและอาหารเพื่อเลี้ยงดูเจ้าชายสุริยาและเจ้าหญิงลีลาวดี พวกเขารู้สึกประทับใจที่ทั้งสองคนนี้ได้ดวงไฟมาจากมังกรซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนทั้งสองคนจึงได้รับประทานอาหารและได้ดูการฟ้อนรำการแสดงต่างๆที่หมู่บ้านคนแคะได้นำมาต้อนรับให้กับพวกเขาซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากและพวกเขาก็ได้สร้างมิตรภาพต่างแดนกับผู้คนในดินแดนลับแลอันแสนพิเศษนี้เมื่อมาถึงรุ่งสางทั้งลีลาวดีและสุริยาก็ต้องออกเดินทางต่อผู้นำหมู่บ้านของคนแคระซึ่งเป็นชายหนวดเคราขาวโพลนใบหน้ายิ้มแย้มได้เข้ามาหาและมอบขวดยาสีม่วงให้กับเขาพร้อมกับบอกว่าการที่จะไปหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องผ่านแม่น้ำใหญ่สายหนึ่งซึ่งที่นั่นอันตรายมากทีเดียวมันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่จะคอยกินคนอยู่ท่านทั้งสองจะต้องผ่านมันไปให้ได้และเมื่อถึงเวลานั้นขอให้ท่านจงใช้ยาขวดนี้เทลงไปในแม่น้ำเมื่อสุริยาได้ยินดังนั้นเขาก็รับขวดยานั้นมาแล้วก็บอกว่าขอบใจมากครับผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณของท่านเลยหลังจากที่ทุกฝ่ายได้ร่ำลากันเรียบร้อยแล้วดวงไฟนำทางก็ได้ล่องลอยพาทั้งสองคนเดินออกไปจากหมู่บ้านลับแลแห่งนี้เมื่อผ่านหมู่บ้านไปได้ไม่นานทั้งสองก็ได้เดินตามลูกไฟนำทางจนมาถึงแม่น้ำสายใหญ่มันเป็นแม่น้ำสีน้ำเงินเข้มดูลึกลับน่ากลัวทั้งสองรู้สึกว่ามีบางอย่างแอบซ่อนเร้นอยู่ภายในใต้ผืนน้ำอันมืดดำแห่งนี้พวกเขารู้ดีว่าจะต้องว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งซึ่งที่นั่นมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์รออยู่ทั้งสุริยาและลีลาวดีจึงตัดสินใจก้าวเดินลงไปในน้ำและเริ่มว่ายน้ำออกไปเรื่อยๆในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังลอยคออยู่กลางแม่น้ำทันใดนั้นก็มีบางอย่างพวยพุ่งทะยานขึ้นมาจากใต้น้ำมันเป็นปลาตัวใหญ่ที่มีเกล็ดหนาปกคลุมเหมือนจระเข้แต่ใบหน้าของมันดูแล้วก็เหมือนกับเสือที่ผสมกับปลาดุกมันมีหนวดยาวสีดำกวาดแกว่งไปมาอีกทั้งมันยังกำลังแยกเขี้ยวว่ายตรงมาหาคนทั้งสองด้วยพละกำลังอันมหาศาลเพราะมันรู้ดีว่ามนุษย์ทั้งสองคนนี้ย่อมเป็นเหยื่ออันโอชะของมันรีบว่ายน้ำหนีเร็วลีลาวดีรีบว่ายน้ำให้เร็วขึ้นในขณะที่เจ้าสัตว์ประหลาดที่กำลังว่ายน้ำตามมาติดๆพร้อมกับอ้าปากกว้างรีบใช้ยานั่นสิยาที่คุณแค่ให้มาลีลาวดีตะโกนบอกสุริยาเจ้าชายสุริยาไม่รอช้าเขารีบเปิดขวดยาในมือแล้วเทลงไปในแม่น้ำทันใดนั้นเองสีของแม่น้ำก็เปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองนี้ได้แผ่กระจายออกไปรอบๆร่างกายของทั้งสองคนเมื่อเจ้าปลาประหลาดนั้นได้ว่ายเข้ามาใกล้ร่างกายของมันก็ได้สัมผัสน้ำสีเหลืองนี้มันก็เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนในร่างกายจนทนไม่ไหวทำให้มันต้องว่ายกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วคนทั้งสองจึงว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยพวกเขารู้สึกขอบคุณมากสำหรับยาที่คนแคระได้มอบให้มิฉะนั้นคงจบชีวิตอยู่ภายใต้ท้องของปลายักษ์ตัวนั้นแน่ทั้งคู่เริ่มออกเดินทางต่อดวงไฟนำทางได้พาพวกเขาเดินทางไปถึงใต้ต้นไม้แห่งหนึ่งซึ่งต้นไม้แห่งนี้
เป็นสีทองทั้งต้นมีใบไม้เป็นสีเขียวมรกตที่ใต้ต้นไม้นั้นมีลานแอ่งหินอ่อนสีขาวและมีน้ำพุพวยพุ่งขึ้นมาสายน้ำนั้นใสเป็นประกายราวกับเพชรมณีที่ต้องแสงอาทิตย์ที่นั่นเองแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราตามหาลีลาวดีร้องออกมาด้วยความดีใจใช่แล้วพวกเราจะได้หลุดพ้นจากคำสาปเสียทีสุริยาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากฉันจะไม่ดื่มน้ำนี้เพราะถ้าดื่มไปแล้วฉันก็ไม่สามารถจดจำเธอได้อีกเจ้าชายพูดฉันก็จะไม่ดื่มน้ำนี้เช่นกันเพราะฉันไม่อยากสูญเสียความทรงจำที่เกี่ยวกับท่านเจ้าหญิงก็เอ่ยขึ้นอย่างกังวลทั้งสองรู้ดีว่าความรักที่มีต่อกันและกันทำให้พวกเขาชนะอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันมาหากต้องมาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อพ้นจากคำสาปแต่จะต้องสูญเสียความทรงจำอันมีค่าและความรักที่มีต่อกันพวกเขาจึงเลือกที่จะขออยู่ในคำสาปนี้ดีกว่าและได้อยู่เป็นคู่รักที่รู้จักกันไม่ลืมกันจะถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากมายกว่าทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสองจึงลุกขึ้นจากแหล่งน้ำนั้นโดยที่ไม่ได้ดื่มมันเลยทันใดนั้นเองก็มีเทวดาองค์หนึ่งปรากฏกายอยู่กลางอากาศซึ่งเป็นเทพบุตรที่มีรูปร่างสง่างามส่องประกายแสงสีทองออกมาจากร่างกายเทพองค์นั้นได้บอกว่าข้าคือเทวดาประจำเมืองของเจ้ามาบัดนี้พวกเจ้าทั้งสองได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามีจิตใจที่ดีเกินกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายข้าจึงยินดีที่จะถอนคำสาปนับแต่นี้ต่อไปขอให้พวกเจ้าจงกลับไปครองเมืองได้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายตามเดิมเมื่อพูดจบเทวดาก็ปล่อยแสงสีทองลงมาที่ร่างกายของคนทั้งสองคำสาปทั้งหลายก็ได้มาลายหายไปสิ้นหลังจากนั้นเทพก็ได้ใช้อิทธิฤทธิ์นำพาคนทั้งสองเหาะกลับไปยังบ้านเมืองเมื่อเจ้าชายและเจ้าหญิงกลับไปถึงที่นั่นก็ได้เจอปราสาททองคำทรัพย์สมบัติมากมายและข้าราชบริพารพร้อมรอเรียบร้อยแล้วเจ้าชายสุริยาจึงได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงลีลาวดีพวกเขาได้เป็นพระราชาและพระราชินีปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุกและได้แบ่งปันความรู้ความสามารถช่วยเหลือชาวบ้านทุกวิถีทางทำให้อาณาจักรของพวกเขาเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพระองค์ยังส่งเครื่องบรรณาการซึ่งเป็นอาหารและเพชรนินจินดาไปยังหมู่บ้านลับแลที่มีคนแคระอาศัยอยู่ซึ่งพวกเขายังคงมิตรภาพในต่างแดนและรักษาความสงบสุขร่วมกันในดินแดนแห่งนี้ตลอดไปนานมาแล้วมีบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่งจัดได้ว่าเป็นบ้านของคนที่มีฐานะดีในบ้านแห่งนี้มีแม่ไม้คนหนึ่งเธอชื่อว่าโสระยาเธอเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยรูปร่างดีมักจะแต่งตัวสวยงามออกไปเดินตามตลาดให้ชาวบ้านได้ชื่นชมฮือฮาทุกครั้งที่เธอได้ปรากฏตัวโสระยามีลูกสาวชื่อว่าดาราเธอเป็นสาววัยรุ่นที่หน้าตาไม่สะสวยมากนักเพราะว่าเธอมีฟันที่ยื่นออกมาเหมือนเกือกม้าแต่ถึงกระนั้นดาราเองก็มักจะแต่งหน้าทำผมใส่เสื้อผ้าสวยๆแพงๆออกไปเดินตลาดพร้อมกับแม่อยู่เสมอชาวบ้านมักจะซุบซิบนินทาว่าดาราไม่ได้ความสวยของแม่มาเลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามดาราก็ไม่สนใจเพราะเธอคิดว่ายังไงเสียฐานะทางบ้านของเธอนั้นก็ดีกว่าพวกชาวบ้านในตลาดแถบนี้ทุกคนในครอบครัวนี้ยังมีลูกสาวอีก1 คนชื่อว่าจันเจ้าเธอเป็นเด็กสาวที่หน้าตาหมดจดงดงามมีผิวพรรณผ่องใสเปล่งประกายรัศมีบางอย่างออกมาในตัวเรือนผมของเธอนั้นเป็นสีดำคลับ
เส้นผมยาวตรงจรดสวย เธอมีความงามที่ลึกล้ำจนทำให้ผู้คนที่ได้เหลียวมองอดที่จะพินิจพิจารณาความงามของเธอไม่ได้หากแต่เป็นเรื่องที่น่าสงสารเพราะว่าจันเจ้าเป็นลูกกำพร้าเธอเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงในครอบครัวของโสระยาเท้าความไปเมื่อ15 ปีก่อนในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงมีเด็กทารกคนหนึ่งถูกนำมาทิ้งไว้ที่บ่อน้ำหลังบ้านของครอบครัวของโสระยาเสียงร้องของเด็กน้อยได้ปลุกให้ทุกคนในบ้านหลังนี้ได้ตื่นขึ้นในช่วงนั้นสามีของโสระยาซึ่งชื่อว่านายผ่องแผ้วได้เดินลงมาที่บ่อน้ำหลังบ้านเขาได้พบเด็กทารกน้อยคนนี้และรู้สึกมีเมตตาสงสารจึงได้เก็บขึ้นมาและเลี้ยงดูอุปถัมภ์ผ่องแผ้วรักเด็กคนนี้ราวกับเป็นลูกในไส้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นส่วนเกินของครอบครัวเลยนายผ่องแผ้วจึงดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดีและได้ตั้งชื่อว่าจันเจ้าเพราะว่าทารกน้อยคนนี้ได้ปรากฏตัวในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงจันเจ้าได้เติบโตมาในครอบครัวนี้เธอมีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขนายผ่องแผ้วก็ดูแลเธออย่างดีมาตลอดแต่จนกระทั่งเมื่อ3 ปีที่แล้วนายผ่องแผ้วได้จากไปเพราะโดนงูกัดนับตั้งแต่วันนั้นมาชีวิตของเด็กสาวจันเจ้าก็ตกอยู่ในอุ้งมือของโสระยาแม่เลี้ยงผู้มีใจชั่วร้ายเพราะนับตั้งแต่สามีของเธอจากไปทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่นายผ่องแผ้วได้หามาก็ตกเป็นของโสระยาทั้งหมดเธอนำทรัพย์สมบัตินั้นมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเสพความสุขกับลูกสาวที่ชื่อว่าดาราในขณะเดียวกันก็กลั่นแกล้งจันเจ้าทุกทางเพราะเธอรู้ดีว่าจันเจ้านั้นไม่ใช่ลูกในไส้ของเธอเป็นเพียงเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงนับว่าดีแค่ไหนที่เธอได้ให้ข้าวแดงแกงร้อนได้กินอยู่มาตลอดในเช้าตรู่วันหนึ่งขณะที่จันเจ้ากำลังทำอาหารอยู่ในครัวดาราได้เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่าทำอะไรอยู่เหรอจันเจ้าฉันกำลังทำแกงหน่อไม้อยู่จ้ะพี่ส่วนหนึ่งจะแบ่งเอาไว้ใส่บาตรพระอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ให้พวกเรากินไงเมื่อดาราเห็นดังนั้นเธอก็เบ๊ะปากใส่แล้วก็แกล้งทำเป็นเดินเข้าไปใกล้เตาทำท่าเป็นสะดุดให้มือไปผลักถูกหม้อทำให้หม้อนั้นตกลงมาจากเตาแกงหน่อไม้ได้ตกลงมาเรี่ยราดกระจัดกระจายเต็มพื้นห้องครัวอุ๊ยตายขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจทำยังไงดีว่าอดกินเลยจันเจ้ามองสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เธอก็ไม่กล้าเถียงหรือว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกเมื่อกี้มีเสียงอะไรเอะอะโวยวายโสระยาเดินเข้ามาเมื่อเห็นว่ามีแกงหน่อไม้กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นก็เกิดอาการโวยวายขึ้นทำอะไรเนี่ยทำไมถึงสกปรกแบบนี้แล้วอย่างนี้จะกินได้ยังไงคงกินไม่ได้หรอกค่ะแม่หนูว่าเราแต่งตัวสวยๆออกไปหาอะไรกินที่ตลาดดีกว่าจ้ะเอาอย่างนั้นก็ดีลูกเธอเก็บให้สะอาดนะจันเจ้าถือว่าเป็นโทษฐานที่เธอไม่ดูแลให้ดีเช้านี้ไม่ต้องกินอะไรถ้าอยากจะกินก็กินแกงหน่อไม้ที่ตกอยู่บนพื้นนั่นแหละทั้งสองแม่ลูกเดินออกไปพร้อมกับเสียงหัวเราะปล่อยให้จันเจ้าต้องเก็บกวาดอาหารที่ตกอยู่บนพื้นด้วยน้ำตาที่ไหลรินทั้งสองแก้มเธอได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนเพราะรู้ดีว่าตอนนี้ได้อาศัยเขาอยู่ไม่สามารถจะโต้เถียงอะไรได้ในทุกวันจันทร์จันเจ้าจะต้องทำงานบ้านทุกอย่างเธอทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนสิ่งที่จันเจ้าได้รับก็คือเป็นเพียงที่ซุกหัวนอนและอาหาร3 มื้อเท่านั้นในทุกวันจันเจ้าจะต้องทำงานบ้านทุกอย่างเธอทำงานหนัก
จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนสิ่งที่จันเจ้าได้รับก็คือเป็นเพียงที่ซุกหัวนอนและอาหาร3 มื้อเท่านั้นซึ่งจันเจ้าจะได้กินอาหารก็ต่อเมื่อโสระยาและลูกสาวได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจันเจ้าจึงสามารถนำอาหารที่เหลือมากินได้ในทุกเย็นเธอก็จะต้องออกไปที่บ่อน้ำหลังบ้านเพื่อตักน้ำเข้ามาเติมใส่ตุ่มเอาไว้กินไว้ใช้ภายในบ้านเด็กสาวอย่างเธอจะต้องชักรอกถังน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำลึกครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อนำน้ำเติมใส่โอ่งมังกรในห้องน้ำให้เต็มเพราะว่าในยามเย็นโสระยาและดาราก็จะมาอาบน้ำเด็กสาวรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดีชาวบ้านที่รู้เรื่องก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวมีหลายครั้งในยามค่ำคืนที่จันเจ้าจะออกไปยืนอยู่ข้างบ่อน้ำเธอมองไปที่ดวงจันทร์บนท้องฟ้าพร้อมกับร้องไห้และรู้สึกเสียใจในโชคชะตาที่เกิดขึ้นทำไมหนอชีวิตของหนูถึงได้ลำบากเหลือเกินมีแต่คนรังแกเมื่อไหร่กันที่หนูจะมีความสุขบ้างจันเจ้ายืนร้องไห้อยู่ข้างบ่อน้ำเป็นประจำแต่ถึงแม้จันเจ้าจะมีชีวิตที่ลำบากมากเพียงไรก็ดูเหมือนว่าโสระยากลับยิ่งสะใจมากขึ้นเท่านั้นเธอพยายามสรรหางานหนักที่ไม่จำเป็นมาให้จันเจ้าทำในขณะที่ดาราเองคอยเยาะเย้ยถากถางด้วยความสะใจอยู่เสมอมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเที่ยงวันที่อากาศร้อนแสงอาทิตย์แผดแรงกล้าอยู่กลางท้องฟ้าโสระยาได้เดินมาสั่งจันเจ้าว่าฉันร้อนเหลือเกินอยากอาบน้ำแล้วเธอจงออกไปตักน้ำใส่ตุ่มเดี๋ยวนี้ใช่แล้วค่ะแม่หนูก็ร้อนอยากอาบน้ำเหลือเกินรีบออกไปสิจันเจ้าเธอจะรออะไรอยู่ฉันอยากอาบน้ำแล้วนะอย่าชักช้าโสระยาเสียงแข็งขึ้นถ้าฉันไม่ได้อาบน้ำเย็นนี้เธอไม่ต้องกินข้าวเมื่อจันเจ้าได้ยินดังนั้นเด็กสาวก็รีบออกไปที่สวนหลังบ้านตรงไปยังบ่อน้ำเพื่อที่จะตักน้ำขึ้นมาทันทีเพราะเธอไม่อยากขัดใจแม่เลี้ยงใจร้ายในท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ร้อนจัดแสงแดดกำลังแผดเผาจันเจ้าต้องออกไปตักน้ำอยู่ที่กลางแจ้งเธอชักรอกดึงถังน้ำขึ้นมารอบแล้วรอบเล่าจากนั้นก็นำไปเทน้ำใส่ในโอ่งมังกรที่อยู่ในห้องน้ำเด็กสาวรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและร้อนมากในขณะที่เธอกำลังก้มหน้าเพื่อดึงถังน้ำขึ้นมาจากบ่อนั้นจันเจ้าก็รู้สึกหน้ามืดเวียนหัวแล้วภาพทุกอย่างก็ดับลงไปในทันทีร่างของเด็กสาวได้ร่วงหล่นลงไปในบ่อที่ลึกและมืดมิดร่างของเธอกระทบลงบนพื้นน้ำเบื้องล่างและจมลงไปที่ก้นบ่อจันเจ้ารู้สึกว่าทุกอย่างได้หยุดนิ่งความอึดอัดความเหน็ดเหนื่อยได้หายหมดสิ้นไปเธอรู้สึกว่าร่างกายนั้นเบาสบายราวกับว่ากำลังล่องลอยอยู่ในที่ใดแห่งหนึ่งเมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอก็พบว่าตอนนี้กำลังอยู่ในสถานที่อันวิจิตรอลังการสวยแปลกตาเพราะว่าตอนนี้รอบข้างของตัวเธอเต็มไปด้วยน้ำที่เป็นสีฟ้าใสมรกตมีปลาหลากสีกำลังแหวกว่ายอยู่จำนวนมากมีโขดหินที่ผุดขึ้นมาจากผืนทรายทางถ้ำและหน้าผาสูงชันจำนวนมากมายอยู่ภายใต้ผืนมหาสมุทรแต่ที่น่าแปลกใจไปมากกว่านั้นก็คือมีปราสาทหลังใหญ่มหึมาตั้งอยู่ตรงใจกลางนครบาดาลแห่งนี้มันเป็นปราสาทแก้วที่สลักลวดลายปราณีตส่องแสงประกายอยู่ใต้น้ำราวกับเป็นอัญมณีล้ำค่ามีผู้คนมากมายว่ายน้ำไปมาพวกเขามีผืนผ้าแพรพันสีขาวรอบร่างกายเอาไว้ผู้หญิงทุกคนมีใบหน้าที่สวยงามสวมสร้อยไขมุกสีขาวเปล่งประกายผู้ชายจะมีผ้าสีเขียวพันรอบกายพร้อมกับใส่สร้อยมาลาสีทองประดับตามเรือนร่างบางคนก็มีร่างท่อนล่างเป็นปลา
ท่อนบนเป็นคน ดูแล้วเหมือนนางเงือกที่เคยได้ยินมาในนิทาน นางเงือกเหล่านี้แหวกว่ายไปมาตามพื้นที่ต่างๆภายในปราสาท บางตนก็จับกลุ่มร้องเพลงส่งเสียงประสานอันแสนไพเราะออกมา บางตนก็ว่ายน้ำหยอกล้อเล่นกันด้วยความสนุกสนาน จันเจ้ารู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่เธอตายแล้วใช่ไหม จึงได้มาปรากฏตัวในสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่เด็กสาวกำลังงงงวยอยู่นั่นเอง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง สวมมงกุฎสีทอง ร่างกายของเธอประดับไปด้วยเพชรนินจินดามากมาย พร้อมกับผ้าแพรที่เป็นสีขาวเปล่งประกายราวกับไข่มุก ผู้หญิงคนนี้ได้ลอยลงมายืนอยู่ตรงหน้าของจันเจ้า แล้วเขาก็พูดว่า ยินดีต้อนรับสู่นครบาดาล ฉันคือราชินีคงคา ผู้ซึ่งปกครองสถานที่แห่งนี้ ผู้หญิงคนนั้นกล่าวต้อนรับด้วยรอยยิ้ม หนูชื่อจันเจ้าค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะทำไมหนูถึงได้มาอยู่ตรงนี้ หรือว่าหนูตายไปแล้ว เธอยังไม่ตายหรอก แต่สถานที่แห่งนี้คือบ้านของเธอ บ้านของหนูอย่างนั้นเหรอคะ เด็กสาวถามด้วยความงงงวย ใช่แล้ว เมื่อก่อนเธอเป็นเด็กที่เกิดที่นี่ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเรา แต่มีเหตุจำเป็นบางอย่างที่เธอจะต้องขึ้นไปบนโลกมนุษย์ ตามมานี่เถิด ฉันจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง เมื่อพูดจบ ราชินีคงคาก็แหวกว่ายกระแสน้ำตรงเข้าไปยังปราสาทแก้วที่ตั้งตระหง่าน โดยจันเจ้าก็ได้ว่ายตามไปด้วย เด็กสาวรู้สึกว่าการว่ายน้ำเป็นสิ่งที่ง่ายดายมาก มันเหมือนราวกับว่าล่องลอยอยู่ในกระแสลมในอากาศ สักครู่ใหญ่พวกเขาก็ไปถึงท้องพระโรง จันเจ้ารู้สึกตะลึงกับความงดงามภายใน เพราะเป็นสถานที่ใต้น้ำได้จัดตกแต่งเอาไว้อย่างอลังการ มีเสาสูงต้นใหญ่หลายต้น ซึ่งมีมังกรสีทอง และพญานาคหลากหลายสีพันรอบเสาเอาไว้ แต่มังกรและพญานาคเหล่านั้นมีชีวิต พวกเขาเคลื่อนไหวได้ และยังมีผู้หญิงผู้ชายจำนวนมาก ที่สวมใส่ชุดเครื่องแบบประดับประดาอย่างงดงาม ยืนอยู่อย่างเป็นระเบียบ พร้อมกับโค้งคำนับถวายความเคารพเมื่อราชินีคงคาเสด็จมาถึง องค์ราชินีนั่งประทับบนบัลลังก์สีทอง และให้จันเจ้านั่งอยู่ตรงข้างๆ จากนั้นเธอก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อ15 ปีก่อน เมื่อจันเจ้าได้กำเนิดในที่แห่งนี้ เธอเป็นทายาทของนครบาดาล หากแต่ว่ามีบัญชาจากสวรรค์เบื้องบน สั่งให้เด็กสาวคนนี้ไปบนโลกมนุษย์ เพราะต่อไปภาคหน้าเด็กคนนี้จะได้ช่วยเหลือชีวิตคนจำนวนมาก เมื่อจันเจ้าได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากจึงถามขึ้นว่า แล้วหนูจะช่วยชีวิตคนเหล่านั้นได้ยังไงคะ ทุกวันนี้หนูก็อยู่อย่างลำบาก เป็นเพียงคนรับใช้ในบ้านของแม่เลี้ยงใจร้าย ที่เจ้าต้องไปอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย ก็เพราะเป็นกรรมที่มีต่อกันในชาติปางก่อน อีกไม่นานเจ้าก็จะพ้นกรรมตรงนี้ และเมื่อถึงเวลานั้น เจ้าก็จะได้รู้เอง ต้องเป็นเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ เพราะเจ้ามีบุญผูกพันกับมนุษย์พวกนั้น พวกเราชาวนครบาดาลไม่สามารถขึ้นไปช่วยเขาได้ จากนั้นจันเจ้าก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนครบาดาล เธอได้เรียนรู้วิธีต่างๆ รวมถึงวิชาที่ชาวนครบาดาลได้สอน องค์ราชินีได้บอกว่า แท้ที่จริงแล้วจันเจ้ามีฤทธิ์อำนาจในการควบคุมน้ำ เพราะชาวนครบาดาลนั้นมีอำนาจเกี่ยวกับน้ำโดยตรง อีกทั้งจันเจ้ายังได้เรียนรู้พูดคุยภาษาของนางเงือก และสามารถพูดคุยกับหมูปลาได้ นับว่าเป็นประสบการณ์อันแปลกใหม่ของเธอ เด็กสาวใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เธอรู้สึกว่าที่แห่งนี้เป็นบ้านที่แท้จริง ชาวบาดาลล้วนแต่เป็นมิตรกับเธอ รวมถึงฝูงปลาใต้น้ำทั้งหลายก็แสดงความรักให้กับเธออยู่เสมอ ทุกวันเด็กสาวจะต้องฝึกพลังอำนาจในการควบคุมน้ำ ราชินีคงคา
ได้พาจันเจ้าขึ้นไปยืนเหนือมหาสมุทรและสอนให้เธอเนรมิตมวลน้ำทั้งหลายให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ารวมถึงสอนให้แหวกน้ำทะเลแยกออกจากกันซึ่งจันเจ้าก็มีฤทธิเดชอยู่ในตัวอยู่แล้วเธอจึงได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยวันเวลาผ่านไปราชินีคงคาได้บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลับไปข้างบนไปที่โลกมนุษย์นั่นอีกไม่นานก็จะต้องได้ช่วยเหลือชีวิตคนจำนวนมากเพราะถ้าไม่มีจันเจ้าผู้คนมากมายก็จะต้องดับสูญจันเจ้าได้แต่ร้องไห้มีน้ำตาซึมออกมาหนูไม่อยากกลับไปที่นั่นไม่อยากไปอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายเมืองบาดาลแห่งนี้เป็นบ้านของหนูอยากอยู่ต่อที่นี่ราชินีคงคายิ้มด้วยความเมตตาใช้มือมาลูบที่หัวของจันเจ้าด้วยความรักแล้วก็บอกว่าเมื่อเจ้าได้ช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากก็ถือได้ว่าภารกิจของเจ้านั้นเสร็จสิ้นเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะกลับมาที่นครบาดาลแห่งนี้ก็ได้เมื่อจันเจ้าได้ยินดังนั้นเธอก็พยักหน้าองค์ราชินีจึงจับมือจันเจ้าแล้วพาเธอตรงไปยังยอดตรงกลางปราสาทที่ตรงนั้นมีปล่องแสงสีทองที่ส่องทะลุขึ้นไปยังโลกมนุษย์เจ้าจงว่ายน้ำเข้าไปในปล่องสีทองนี้มันจะนำเจ้าให้ผ่านเมืองบาดาลแล้วส่งเจ้าไปยังบ่อน้ำที่หลังบ้านเมื่อเจ้ากลับไปแล้วอย่าลืมวิชาควบคุมน้ำที่ข้าได้สอนเอาไว้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเด็กสาวจึงทำตามที่ราชินีสั่งแต่โดยดีเธอว่ายน้ำเข้าไปในปล่องแสงสีทองในชั่วพริบตาจันเจ้าก็รู้สึกว่าร่างกายของเธอถูกดูดเข้าไปด้วยพละกำลังอันมหาศาลทุกอย่างถูกหมุนและดูดกลืนไปในห้วงมิติโดยรอบแล้วในวินาทีต่อมาจันเจ้าก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ที่ข้างบ่อน้ำหลังบ้านมานอนหลับอยู่นี่เองหายไปไหนตามหาตั้งนานเสียงของดาราดังขึ้นเมื่อจันเจ้าลุกขึ้นมาก็พบว่าเธออยู่ที่สวนหลังบ้านท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยงโดยมีถังน้ำตกอยู่ข้างๆฉันอยากอาบน้ำแล้วนะก็บอกแล้วไงว่าให้ออกมาตักน้ำแล้วมาแอบนอนอยู่นี่ดาราส่งเสียงโวยวายจันเจ้ารู้สึกงงงวยเพราะเวลาที่เธออยู่ที่ใต้บาดาลนั้นเหมือนกับว่าใช้ชีวิตผ่านไปนับเดือนแต่เมื่อเธอกลับมายังโลกมนุษย์กลับกลายเป็นว่าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงแม่จันเจ้ามันอู้งานไม่ยอมตักน้ำไปใส่โองดาราร้องตะโกนวิ่งเข้าไปในบ้านซึ่งหลังจากนั้นไม่นานโสระยาก็ออกมาด่าทอเธอพร้อมกับบอกว่าทำไมเป็นคนขี้เกียจแบบนี้แอบมานอนแทนที่จะทำงานแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นกันแล้ววันเวลาผ่านไปจนมาถึงช่วงฤดูฝนซึ่งในเวลานี้มีมรสุมจำนวนมากได้พัดผ่านเข้ามายังหมู่บ้านทั้งลำห้วยลำธารแม่น้ำทุกสายต่างก็มีน้ำล้นทั่วชาวนาชาวไร่ต่างรู้สึกว่ามีความสุขสนุกสนานที่ในปีนี้มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แต่สำหรับจันเจ้านั้นเธอรู้สึกว่ากำลังมีภัยบางอย่างคืบคลานเข้ามาเด็กสาวมักจะมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่มีเมฆตั้งเขาอยู่เสมอจนกระทั่งมาวันหนึ่งในช่วงบ่ายได้มีเมฆมรสุมก่อตัวท้องฟ้าสีดำทะมึนก้อนเมฆที่ฝนชุ่มฉ่ำสีดำขนาดใหญ่ได้ลอยแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขาและหมู่บ้านสายลมได้พัดผ่านรุนแรงอีกทั้งยังมีฟ้าร้องฟ้าผ่าส่งเสียงคำรามน่ากลัวอย่างมากผู้คนที่ทำนาก็ต้องรีบทิ้งจอบทิ้งเสียมวิ่งเข้าไปหาที่หลบในกระท่อมหลังจากนั้นไม่นานฝนก็ได้ตกกระหน่ำเทลงมาอย่างรุนแรงเหมือนกับเทวดากลั่นแกล้งให้ท้องฟ้านั้นรั่วปล่อยฝนจำนวนมากมหาศาลลงมายังแผ่นโลกเวลาผ่านไปไม่นานหลายชั่วโมงฝนก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงน้ำจำนวนมากได้ไหลมารวมตัวกันลงมาจากภูเขาได้กัดเซาะดินและต้นไม้
น้ำตกลำธารที่มีอยู่ได้เปลี่ยนเป็นสีขุ่นและไหลเชี่ยวกรากระดับน้ำในแม่น้ำเริ่มสูงขึ้นและล้นออกมาจากตลิ่งเริ่มไหลเข้ามาในหมู่บ้านจันเจ้ายืนอยู่ในบ้านเธอมองออกไปบนท้องฟ้าเบื้องหน้ารู้สึกหวาดหวั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นทันใดนั้นเองก็มีเสียงของราชินีคงคาดังขึ้นว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องช่วยผู้คนเวลานี้ภัยพิบัติทางน้ำได้มาถึงวิชาที่เจ้าได้ร่ำเรียนจากเมืองบาดาลจะต้องนำมาช่วยผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วทำไมฝนถึงตกไม่หยุดเลยนะโสระยาบ่นนั่นสิคะแม่ถ้าตกแบบนี้ก็ไม่ได้แต่งตัวสวยๆไปเดินที่ตลาดเลยดาราก็ออกความเห็นจันเจ้าไปติดเตาทำอาหารสิฉันเริ่มหิวข้าวแล้วโสระยาสั่งจันเจ้าแต่เธอไม่สนใจเธอวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้านท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาหลังจากนั้นเด็กสาวก็ใช้ฤทธิ์เดชอำนาจให้ตัวเองลอยขึ้นไปอยู่กลางอากาศโดยมีฟ้าร้องฟ้าแลบและสายฟ้าที่พาดผ่านไปตามก้อนเมฆที่อยู่เบื้องหลังจันเจ้าลอยอยู่ที่กลางหมู่บ้านเธอมองสำรวจไปรอบๆและเห็นว่ามีมวลน้ำมหาศาลกำลังไหลทะลักเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้เด็กสาวไม่รอช้าเธอรีบเหาะไปตรงมวลน้ำป่าที่ไหลลงมาจากภูเขาจันเจ้าได้ใช้พลังที่ฝึกมาพยายามบังคับน้ำนั้นให้เบี่ยงกระแสออกไปทางอื่นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะมีน้ำจำนวนมากที่ไหลบ่าลงมาถึงแม้เธอจะหยุดน้ำไม่ให้ไหลได้แต่ก็มีภูเขาลูกอื่นเช่นกันที่มีน้ำไหลบ่าลงมาหลังจากที่จันเจ้าได้ใช้พลังควบคุมน้ำป่าหยุดไหลไปทางอื่นแล้วเธอก็รีบตรงไปยังที่หมู่บ้านแล้วพบว่ามีบ้านเรือนของชาวบ้านจำนวนมากโดนน้ำป่าจากภูเขาลูกอื่นซัดทำลายผู้คนและสัตว์มากมายกำลังแหวกว่ายอยู่ในผืนน้ำช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยชายชาวนาคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือเขากำลังแหวกว่ายไปพร้อมกับฝูงวัวที่โดนน้ำป่าซัดจันเจ้าจึงรีบใช้อิทธิฤทธิ์เสกให้น้ำเหล่านั้นลอยขึ้นมาพร้อมกับนำผู้คนทั้งหลายอีกทั้งฝูงสัตว์ให้ลอยไปอยู่ตรงเนินเขาเพราะที่นั่นเป็นที่ปลอดภัยแต่ก็ยังมีชาวบ้านอีกจำนวนมากที่ถูกน้ำซัดให้ไหลลงไปในแม่น้ำบ้านเรือนไหลหลังก็ถูกทำลายเด็กสาวก็ไม่รอช้าเธอใช้วิธีแยกทะเลที่เรียนมาได้แบกว่ายน้ำแยกออกจากกันทำให้ชาวบ้านและสัตว์จำนวนมากมายที่จมอยู่ใต้น้ำได้ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่งแล้ววิ่งขึ้นไปอยู่บนเนินเขาที่สูงและปลอดภัยเด็กสาวได้ใช้พลังหยุดยั้งน้ำป่าจำนวนมากที่ไหลลงมาจากภูเขาโดยรอบเธอใช้พลังนี้เบี่ยงเบนสายน้ำให้ไหลออกไปทางอื่นไม่ให้ตรงมายังหมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งการกระทำนี้ได้ช่วยเหลือชีวิตผู้คนได้จำนวนมากจันเจ้าได้เหาะไปรอบหมู่บ้านเพื่อสำรวจดูว่ามีใครได้รับความลำบากอีกและเธอก็ได้พบว่าตอนนี้โสระยาและดารากำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำสีโคลนบ้านของเธอก็ถูกน้ำป่าซัดจนแหลกสลายทั้งสองตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดเมื่อจันเจ้าเห็นดังนั้นเธอก็ไม่รอช้าอีกรีบเหาะเข้าไปใกล้และบังคับให้น้ำโอบร่างทั้งสองให้ลอยขึ้นมาจากนั้นก็นำไปวางบนโขดหินที่อยู่บนเชิงเขาซึ่งตรงนี้เป็นที่ปลอดภัยจากกระแสน้ำป่าเมื่อโสระยาเห็นว่าจันเจ้าลอยได้และมีฤทธิ์เดชอำนาจเหนือคนทั่วไปเธอก็ได้แต่ยกมือท่วมหัวขอบคุณมากนะจันเจ้าที่ช่วยเหลือแม่ถ้าไม่อย่างนั้นแม่คงจมน้ำตายไปแล้วส่วนดาราก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้แต่เธอก็ยังยกมือขอบคุณจันเจ้าเช่นกันขอบคุณที่ช่วยเหลือพี่ไม่งั้นพี่คงไม่รอดแน่ทั้งสองกอดคอกันร้องไห้
ซึ่งจันเจ้าก็ได้แต่ปลอบใจว่าไม่เป็นไรขอให้แม่และพี่สาวนั้นปลอดภัยเธอก็ดีใจแล้วจากนั้นเธอก็รีบเหาะไปช่วยเหลือคนในหมู่บ้านต่อการกระทำของเธอก็ประจักษ์สายตาผู้คนทั้งหลายพวกชาวบ้านต่างฮือฮาในอิทธิฤทธิ์ของเด็กสาวที่สามารถควบคุมน้ำได้เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจันเจ้าก็ใช้พลังวิเศษช่วยเหลือคนจำนวนมากโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนในที่สุดสายฝนก็ได้ซาลงทุกชีวิตในหมู่บ้านได้รับการช่วยเหลือให้ไปอยู่ที่เชิงเขาณที่ตรงนั้นมีชาวบ้านจำนวนมากที่มีร่างกายเปียกปอนเพราะสายฝนอีกทั้งยังมีสัตว์มากมายทั้งวัวควายม้าสุนัขรวมถึงเป็ดไก่ที่จันเจ้าได้ใช้พลังช่วยเหลือพวกมันขึ้นมาได้เมื่อจันเจ้าเดินเข้าไปหาชาวบ้านเหล่านั้นทุกคนต่างยกมือไหว้ท่วมหัวขอบคุณจันเจ้าเธอเป็นเทพธิดาที่มาช่วยเหลือพวกเราจริงๆหญิงชราคนหนึ่งพูดขึ้นถ้าไม่ได้เธอช่วยพวกเราคงจมอยู่ใต้โคลนกันหมดแล้วชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นเมื่อภัยพิบัติได้ผ่านพ้นไปพวกชาวบ้านทุกคนก็พบว่าไม่มีใครหรือสัตว์เลี้ยงใดที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลทะลักเข้าหมู่บ้านในครั้งนี้เลยในรุ่งเช้าของวันต่อมาพวกชาวบ้านทั้งหลายก็ได้กลับไปที่หมู่บ้านของตนอีกครั้งทุกสิ่งยังพังพินาศน้ำป่าได้ทำลายทุกสิ่งบ้านเรือนต่างก็จมอยู่ใต้โคลนตมแต่มีอยู่สถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่ถูกทำลายนั่นก็คือบ่อน้ำที่อยู่หลังบ้านของจันเจ้านั่นเองเด็กสาวจึงได้ไปที่นั่นและร้องเรียกตะโกนลงไปว่าราชินีคงคาตอนนี้หนูได้ช่วยชีวิตชาวบ้านจำนวนมากแล้วแต่ผู้คนก็ยังลำบากมากขอให้ท่านได้โปรดช่วยเมตตาเขาด้วยเถิดทันใดนั้นเองก็บังเกิดแสงสว่างขึ้นมาจากบ่อน้ำราชินีคงคาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชาวบ้านซึ่งเป็นชาวเมืองบาดาลทั้งหลายจำนวนมากองค์ราชินีได้บอกว่าบัดนี้เธอได้ช่วยเหลือชีวิตผู้คนจำนวนมากตามภารกิจที่สวรรค์ได้บัญชาเอาไว้เธอมีสิทธิ์ที่จะกลับไปอยู่ใต้เมืองบาดาลกับพวกเขาแต่จันเจ้าบอกว่าเธอยังไม่อยากกลับไปตอนนี้เพราะหมู่บ้านไม่เหลืออะไรเลยชาวบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยขอให้ราชินีทรงเมตตาได้โปรดช่วยเหลือพวกเขาด้วยราชินีมองหน้าจันเจ้าด้วยรอยยิ้มแล้วก็พูดว่าเจ้าช่างเป็นเด็กที่มีจิตใจดีเพราะเห็นแก่คุณงามความดีของเจ้าที่มีต่อเพื่อนมนุษย์พวกเราชาวนครบาดาลเองก็มีเมตตาเช่นกันดังนั้นพวกเราจะใช้อำนาจสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ให้กับพวกเขาเมื่อราชินีพูดจบชาวนครบาดาลทั้งหลายก็แยกย้ายกันออกไปทั่วหมู่บ้านพวกเขาได้ใช้พลังอำนาจในการเคลื่อนย้ายโคลนและเศษปรักหักพังออกไปจากนั้นก็ได้เนรมิตบ้านหลังต่างๆขึ้นมารวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ไม้สอยอีกทั้งยังได้เสกให้มีข้าวสารอาหารแห้งและเสบียงต่างๆไว้ในแต่ละบ้านเมื่อชาวบ้านได้เห็นดังนั้นต่างก็ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งที่ชาวนครบาดาลได้เข้ามาช่วยเหลือจันเจ้าจึงได้เข้าไปกราบขอบพระคุณราชินีคงคาที่เมตตาช่วยเหลือชาวบ้านหนูขอบพระคุณองค์ราชินีที่เมตตาต่อพวกเราแต่หนูก็ชอบใช้ชีวิตของมนุษย์เหมือนกันมนุษย์พวกนี้ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราหากเป็นไปได้หนูอยากจะอยู่ต่อเพื่อใช้พลังที่มีช่วยเหลือพวกเขาเมื่อราชินีได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจและก็บอกกับเธอว่าถ้าเธอปรารถนาที่จะอยู่ก็แล้วแต่เธอแต่ถ้าอยากกลับเมืองบาดาลเมื่อไหร่ก็กลับได้เลยนับแต่นี้ไปให้เธอเป็นอิสระและขอให้อยู่อย่างมีความสุขและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไปและนับแต่นั้นมาจันเจ้าก็ได้อยู่อาศัยในหมู่บ้านแห่งนี้โดยที่โสระยาและดาราต่างก็รักใคร่เหมือนเธอเป็นคนในครอบครัวอีกทั้งชาวบ้านทั้งหลายก็รักจันเจ้าเป็นอย่างมากเมื่อถึงเวลาที่สมควรเด็กสาวก็ได้แวะเวียน
ไปเยี่ยมเยียนเมืองบาดาลอยู่เป็นประจำนับแต่นั้นมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ด้วยความสงบสุขเรื่อยมาครั้งหนึ่งนานมาแล้วณด้านตะวันออกของเมืองปัญจวเขตมีหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบร่มรื่นอยู่หมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านทุกคนต่างประกอบสัมมาอาชีพอย่างมีความสุขสุจริตตามภาษาบ้านป่าบ้านไร่การทำมาหากินของผู้คนในแต่ละคนนั้นก็ราบรื่นไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนอกจากจะมีบ้างก็เรื่องสภาพภูมิอากาศคือฝนฟ้าแล้งไม่อำนวยหรือบางครั้งก็ตกหนักเกินไปจนน้ำท่วมขังส่วนถ้าธรรมชาติมิได้มีปัญหาเหล่าชาวบ้านก็ทำมาหากินอย่างราบรื่นไปตามอัตภาพกล่าวถึงชายหนุ่มอีก2 คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันทั้งคู่นั้นมีความพิการตั้งแต่กำเนิดหนุ่ม2 คนนี้หน้าตาดีคนหนึ่งชื่อชดมองเห็นอะไรปกติแต่หูหนวกฟังอะไรไม่ได้ยินเลยส่วนอีกคนชื่อนายชมตาบอดทั้ง2 ข้างแต่หูดีฟังอะไรได้ชัดเจนปกติถึงแม้สภาพดินฟ้าอากาศมิได้มีปัญหาแต่พวกเขาก็ลำบากในการดำรงชีวิตอย่างคนอื่นเขาเพราะทั้งสองมองไม่เห็นอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้ยินเสียงอาชีพที่ทำก็ทำได้ไม่ดีนักต้องรับจ้างไปวันๆตามที่พอจะทำได้พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแม้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักอยู่มาวันหนึ่งนายชมซึ่งตาบอดขี่ควายไปลงทุ่งเพราะมีคนจ้างให้ไปไดหญ้าในนาเขาขี่ควายไปเรื่อยๆไม่ได้บังคับควายเพราะเจ้าควายก็เดินทางประจำอยู่แล้วตามที่มันชำนาญทางและกำลังผ่านสวนมะพร้าวพอดีทางฝ่ายในชดที่หูหนวกแต่ตาดีมีคนจ้างให้ปีนเก็บมะพร้าวแล้วก็กำลังโยนลงมาพอดีอีกเสียงลูกมะพร้าวหล่นลงมาดังตุบควายตกใจสะบัดดิ้นหนีนายชมไม่รู้เรื่องเพราะมองไม่เห็นก็ตกใจเช่นกันคิดว่าควายตื่นเพราะอะไรพยายามบังคับให้ควายอยู่เฉยๆมันก็ไม่ฟังวิ่งวนไปมาจนชนต้นมะพร้าวที่อีกคนอยู่บนต้นอย่างแรงนายชดก็ตกใจมือหลุดจากเกาะต้นมะพร้าวล่วงหล่นลงมาใส่นายชมบนหลังควายอย่างจังทั้งคู่เสียหลักลงไปนอนกองที่ใต้ต้นมะพร้าวเจ็บระนาวร้องโอดโอยนายชดที่ตามองเห็นก็ถึงกับด่าลั่นไอ้บ้าเอ้ยตาบอดหรือไงวะขี่ควายภาษาอะไรมาชนต้นมะพร้าวต้นก็ไม่ใช่เล็กๆโอ้ยเจ็บก็ตาบอดนะสิมองไม่เห็นไม่รู้ควายมันตกใจอะไรวิ่งหลบอะไรก็ไม่รู้แล้วแกหล่นมาจากไหนวะดันมากระแทกข้าจนตกควายต่างฝ่ายต่างก็โทษกันคนหนึ่งมองไม่เห็นก็คลำๆอีกคนไม่ได้ยินที่คุยก็แค่อ้าปากกว่าจะรู้เรื่องก็พักใหญ่จนเข้าใจกันเมื่อรู้กันแล้วต่างก็เห็นอกเห็นใจกันพลางบ่นอย่างท้อๆอย่างน้อยเนื้อต่ำใจนายชมบอกว่าหากเขาตาไม่บอดเขาจะไปร่ำเรียนวิชาดูหมอพยากรณ์ที่เขาชอบป่านนี้คงได้เป็นโหรหลวงไปแล้วนายชดก็บอกเหมือนกันว่าหากเขาหูได้ยินเขาคงไปเรียนวิชาดนตรีศิลปินบันเทิงเพราะเขาชอบการได้รำทำเพลงว่าแล้วทั้งสองก็ลุกขึ้นเดินโดยนายชดเป็นฝ่ายจูงนายชมที่ตาบอดเดินไปและพูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปทั้งสองเดินบ่นไปอย่างเศร้าเสียใจในวาสนาและความพิการของตนงานที่รับจ้างไว้ในวันนี้ก็ไม่ได้ไปต้องลบเลิกจึงตกลงไปหาขุดหน่อไม้ในป่ากันเพื่อมาประกอบอาหารนายชดกับนายชมเดินเก็บหน่อไม้และผลไม้เพลิดเพลินไปเรื่อยๆจนไปพบถ้ำแห่งหนึ่งหน้าปากถ้ำมีท่านดาบทฤาษีนั่งทำสมาธิหลับตาอยู่ความเลื่อมใสศรัทธาบังเกิดจึงได้นำผลไม้ไปกราบถวายเมื่อ
มื่อท่านฤาษีลืมตามองดูก็อ่านใจรู้ถึงความทุกข์ยากและเสียใจของคนทั้งสองจึงเอ่ยให้กำลังใจและแนะแนวว่าทั้งสองอย่าเสียใจไปเลยถึงโชคชะตาจะไม่ดีก็ขอให้พวกเขาคิดบวกสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอเมื่อมีปัญญาก็ใช้ปัญญาในทางแก้ไขท่านฤาษีแนะว่าเจ้าทั้งสองต่างคนต่างก็มีข้อดีของตัวเองหากเจ้าสามารถที่จะเรียนรู้จากกันและกันปัญหาทั้งหมดก็จะถูกแก้ไขไปได้ใช่หรือไม่นายชมผู้ตาบอดและนายชดผู้หูหนวกนั้นแม้ร่างกายจะพิการแต่ความคิดของพวกเขาฉลาดพอที่จะตีความหมายและเข้าใจถึงคำพูดของผู้ปราดเปรื่องของผู้ทรงศีลได้อย่างรวดเร็วทั้งสองก้มตัวลงกราบด้วยความเลื่อมใสของใจที่สว่างขึ้นท่านฤาษีเลยกล่าวต่อเพราะรู้ความต้องการของคนทั้งคู่อีกอย่างหนึ่งแล้วอย่าลืมหากเจ้าอยากจะเรียนสิ่งที่ต้องการก็จงมาเพราะที่นี่พร้อมจะสอนเจ้าทุกวิชาทั้งนายชดและนายชมกราบพระฤาษีกลับอย่างดีใจเข้าหมู่บ้านทั้งคู่จูงมือกันมาโดยที่หนุ่มหน้าตาดีจูงมือหนุ่มตาบอดที่เดินคลำทางมาเรื่อยๆเจ้าตาบอดพูดคุยตะโกนเสียงดังตลอดเวลาฝ่ายคนตาดีที่ไม่ได้ยินเสียงก็ทำท่าป้องหูฟังไม่หยุดเหมือนกันชาวบ้านที่เห็นต่างก็พากันขำหัวเราะกับภาพที่ดูน่าเวทนาบางคนก็รำคาญเสียงที่เสียงดังเลยตะโกนไล่ข่มไปว่าหนวกหูหนวกหูจะคุยเสียงดังกันทำไมนักเดินด้วยกันมาใกล้ๆแค่นั้นเองนายชมที่ได้ยินก็บอกกลับไปว่าพี่น้องเอ๋ยอย่ารำคาญพวกเขาเลยขอโทษที่เสียงดังเพราะว่าเจ้าตาดีน่ะมันหูหนวกไม่ค่อยได้ยินเสียงข้าจึงต้องตะโกนพูดคุยดังๆใส่มันมีอะไรกันเหรอเจ้าชมข้าเห็นแกคุยกับชาวบ้านเขาว่าอะไรกันได้ยินเสียงอู้อี้อู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนายชมตาบอดมองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงเพราะรู้ว่าพวกชาวบ้านรำคาญไม่พอใจเลยบอกให้นายชดตาดีรีบจูงมือไปให้ไกลเถอะทั้งคู่รีบพากันเดินไปอย่างเก้ๆกังๆบางทีก็หกล้มคลุกคลานเป็นที่น่าอานาถนักท่ามกลางพวกชาวบ้านที่โห่ร้องขับไล่เมื่อมาถึงบ้านทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันเป็นหูเป็นตาแทนกันเพราะถ้าหากแยกมันจะลำบากกว่านี้หลังจากนั้นเมื่อมีคนจ้างให้ทำงานอะไรก็ไปกันทั้งสองคนพอช่วยกันได้เวลาปีนมะพร้าวก็ให้เจ้าตาบอดปีนขึ้นไปฝ่ายตาดีก็ตะโกนบอกให้เอาลูกนั้นลูกนี้งานหลายๆอย่างที่ช่วยกันประสานกันก็สำเร็จลงพอสมควรแม้จะมีอุปสรรคบ้างก็ตามครั้นเสร็จงานยามเที่ยงก็ไปหาพระฤาษีเพื่อร่ำเรียนวิชานายชดที่ตาดีนั้นก็ร่ำเรียนวิชาโหราศาสตร์พยากรณ์จับยามสามตานายชมที่หูหนวกก็เรียนด้านดนตรีเป่าคลุยทั้งสองขยันหมั่นเพียรมาเล่าเรียนอย่างตั้งใจท่ามกลางชาวบ้านที่รู้เรื่องก็หัวเราะเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยามว่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัวพิการทั้งมองไม่เห็นกับไม่ได้ยินเสียงยังจะใฝ่เรียนวิชาทำไมกันแล้วยังพูดว่าเป็นวิชาบ้าบอเรียนไปก็ไม่ได้ประโยชน์เดินผ่านชาวบ้านทีไรก็ได้ยินแต่เสียงถากถางทั้งสองไม่โต้ตอบและเก็บคำเหยียดหยามนั้นไว้ในใจมุมานะตั้งใจว่าสักวันจะต้องลบคำสบประมาทให้ได้แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่นายชดกับนายชมเพื่อนรักที่ได้ร่ำเรียนวิชาของแต่ละคนจนจบสำเร็จก่อนจะกราบลาท่านดาบทฤาษีได้ให้โอวาทว่าถึงจะเป็นวิชาพยากรณ์และเสียงดนตรีแต่ทั้งสองอย่างก็ไม่ธรรมดาการพยากรณ์เป็นการเข้าฌานตบะภายในสามารถถอดจิตไปอย่างรู้เห็นในสิ่งที่คนธรรมดาสามัญไม่รู้ได้
ส่วนวิชาดนตรีที่ให้ขลุ่ยไปก็ไม่ใช่ขลุ่ยธรรมดาแต่เป็นขลุ่ยวิเศษคราใดที่เป่าเสียงต่ำมันจะทำให้คนที่ปองร้ายเราหลับลงและสลบสลายยามที่เป่าเสียงสูงฝูงสัตว์ทั้งป่าก็จะออกมาช่วยเหลือและเมื่อเป่าเสียงกลางเป็นเสียงเพลงอันไพเราะให้คนเคลิบเคลิ้มหลงไหลวิชาที่ดีก็ขอให้แนะนำไปใช้ในทางที่ดีทั้งคนดีประพฤติดีแล้วทุกอย่างก็จะดีตามทั้งนายชมตาบอดและนายชดหูหนวกเมื่อกลับมาอยู่ในหมู่บ้านก็ยังไม่ได้วิชาที่ร่ำเรียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางใดนอกจากนั่งหน้าบ้านคนหนึ่งนั่งคิดเขียนคำนวณบนกระดานชนวนอย่างขมักเขม้นคนหนึ่งนั่งเป่าคลุยตามประสาใครผ่านไปมาก็หัวเราะขบขันแล้วก็ว่าเจ้าสองคนนี้บ้าๆไปวันๆนั่งทำอะไรไร้สาระจึงทำให้ไม่มีใครอยากคบหาและรังเกียจถึงความพิการแล้วก็ยังไม่เจียมตัวไม่กระตือรือร้นเช้าวันต่อมาหมู่บ้านที่เคยสงบเงียบกลับมีเสียงชาวบ้านโวกเวกโวยวายจับใจความได้ว่าควายของผู้ใหญ่บ้านหายไป3 ตัวอย่างไร้ร่องรอยนายคนตาดีมองเห็นว่าพวกนั้นกำลังมาที่บ้านหลายคนนายคนหูดีได้ยินว่ามีเสียงชาวบ้านมาด่าทอต่อว่าพวกเขาว่าเจ้าคนพิการ2 คนนี่แหละที่ไปขโมยควายของพวกเขาแล้วคงเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแน่ๆแต่ทั้งสองปฏิเสธทันทีทำไมมากล่าวหาพวกเราอย่างนั้นล่ะวันพวกเราอยู่แต่บ้านแล้วก็ดูสังขารเราสิทั้งตาบอดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงจะมีปัญญาไปทำอะไรได้ไม่รู้ละก็เห็นไม่ทำงานไม่ทำการอะไรนี่แต่ก็เห็นมีอยู่มีกินพวกนั้นแหละที่ไปขโมยควายยอมรับมาซะดีๆทั้งสองยืนยันว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นและบอกว่าที่มีกินทุกวันก็เพราะออกไปหาเห็ดป่ามาเก็บตุนไว้แล้วจึงไม่ได้ออกไปไหนวันมัวแต่ฝึกเรียนรู้วิชาอยู่แล้วก็บอกถึงวิชาที่เรียนผู้ใหญ่บ้านคิดออกขึ้นมาเลยบอกกับทั้งสองว่างั้นเอาสิถ้ามีวิชาทำนายไทายทักก็ลองดูทางในสิว่าควายมันหายไปไหนแล้วใครที่เอาไปนายคนหูดีก็บอกให้นายตาดีว่าลองใช้วิชาพยากรณ์ดูสิว่าควายหายไปไหนกันแน่นายชดที่เรียนพยากรณ์มาคิดว่าก็ดีเหมือนกันเป็นการทดสอบวิชาครั้งแรกขอให้ได้ผลแล้วก็หลับตาพยากรณ์เพ่งกระแสเขานั่งอยู่สักพักหนึ่งก็เห็นแล้วก็บอกทุกคนว่าควายทั้ง3 ตัวนั้นถูกล่ามไว้ในป่าลึกพวกโจรกลุ่มหนึ่งกำลังคุมอยู่ให้ไปดูชาวบ้านได้ฟังก็ไม่ค่อยจะเชื่อนักผู้ใหญ่บ้านจึงบอกงั้นแบ่งชาวบ้านไปกลุ่มหนึ่งพาเจ้าบอดกับเจ้าหูหนวกเข้าไปในป่าด้วยกันหากไม่จริงอย่างที่ทำนายไว้จะขอจับพวกนี้ให้ออกไปจากหมู่บ้านเสียแล้วส่งทางการที่โกหกปลิ้นปล้อนและข้อหาขโมยควายไปซ่อนชาวบ้านจัดอาสาสมัคร5 คนพาทั้ง2 หนุ่มพิการมาด้วยเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ทำนายมาถูกต้องหรือไม่เดินทางรอนแรมมาในป่าลึกแล้วก็ได้เห็นจริงๆพวกโจรกลุ่มหนึ่งมันก็กำลังก่อกองไฟปิ้งย่างทำอาหารอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่มีควาย3 ตัวถูกล่ามเชือกอย่างแน่นหนานายชดนักพยากรณ์เห็นกับตาก็ดีใจที่วิชาร่ำเรียนมาแม่นยำถูกต้องเหมือนตาเห็นชาวบ้านทั้งตะลึงทั้งดีใจที่เห็นควายทุกคนเริ่มเชื่อในความสามารถของเขาบอกให้ทุกคนเงียบๆไว้เพราะพวกโจรมีอาวุธครบมือหากมันรู้ตัวว่ามีใครตามมาก็จะอันตรายมากมันจะต้องฆ่าปิดปากเป็นแน่แต่ว่าสุดวิสัยแท้ที่ชาวบ้านคนหนึ่งก้าวพลาดไปเหยียบกิ่งไม้แห้งดังกรอบแกรบแม้เสียงเพียงแค่นั้นในป่าที่เงียบมันกลับดังมากพวกโจรได้ยิน
จึงหูผึ่งขึ้นมาทันที เพราะรู้ว่ามีใครแอบดูอยู่อย่างแน่นอน ต่างวางมือจากอาหารและหันมาจับอาวุธก้าวเข้ามาประจันหน้ากับกลุ่มชาวบ้านที่มีเพียงมือเปล่านายชดที่ตามองเห็นเขารู้เลยว่าอันตรายกำลังจะมาถึงจึงรีบสะกิดเพื่อนที่ตาบอดให้เป่าขลุ่ยทันทีนายชมบอกทุกคนให้อุดหูไม่ให้ได้ยินเสียงแล้วยกขลุ่ยขึ้นมาเป่าเสียงต่ำลากยาวพวกโจรได้ยินก็มึนงงเคลิ้มแล้วก็ง่วงพากันสลบสลายแน่นิ่งหมดฤทธิ์ชาวบ้านจึงเข้าไปมัดและไพล่หลังอย่างเหนียวแน่นบัดนี้ทุกคนรู้แล้วว่าชายหนุ่มที่เขารังเกียจและดูถูกเหยียดหยามกันที่แท้คือยอดบุรุษที่มาช่วยกอบกู้เหตุร้ายให้กับชาวบ้านได้ขากลับจึงแบกอุ้มทั้งสองอย่างสมเกียรติพร้อมความรื่นเริงดีใจเข้าหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านถึงกับกล่าวอย่างเสียใจข้าต้องขอโทษเจ้าทั้งสองที่แต่ก่อนได้พูดจาล่วงเกินดูหมิ่นดูแคลนโดยไม่ได้คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เจ้าทั้งสองเก่งและสู้ภาคเพียรร่ำเรียนจนจบวิชาแม้ร่างกายจะเป็นอุปสรรคดีกว่าคนที่ร่างกายสมบูรณ์เสียอีกชาวบ้านต่างขอโทษขอโพยชายหนุ่มทั้งสองด้วยน้ำใจอันดีที่มีศีลธรรมเขาไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองใครเลยหมู่บ้านนี้ก็เลยอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องมีความรักใคร่กลมเกลียวยามมีปัญหาเรื่องใดที่สองคนหนุ่มพิการพอจะช่วยได้พวกเขาก็จะรับอาสาใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาเป็นเครื่องแก้ไขและปัดเป่าสิ่งที่เดือดร้อนให้ชาวบ้านได้ยามมีงานเลี้ยงรื่นเริงก็ให้นายชมนักเป่าขลุ่ยวิเศษที่บรรเลงเพลงขับกล่อมที่สนอไพเราะให้หลงไหลกันเมื่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านสงบสุขทั้งสองหนุ่มพิการหัวใจแกร่งก็ได้พูดคุยกันว่าบัดนี้ที่นี่มีความสุขเรียบร้อยดีแล้วแต่ความฝันเขายังไม่ถึงฝั่งเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่เฉยๆแบบนี้เถอะจำต้องออกเดินทางเพื่อแสวงหาอนาคตสิ่งใหม่ที่ดีกว่านี้อีกคนก็ว่าใช่แล้วเจ้าอยากเป็นโหรหลวงส่วนข้าก็อยากเป็นนักดนตรีขับกล่อมชาวเมืองด้านวิชาก็ร่ำเรียนมาจนหมดแล้วเราทั้งคู่ออกเดินทางเพื่อหาสิ่งที่ตั้งใจกันดีไหมปรึกษาหารือกันต่างคนก็ต่างไม่ขัดจึงจัดแจงเตรียมอุปกรณ์ที่ต่างก็ถนัดจูงมือกันออกจากหมู่บ้านชาวบ้านรู้ข่าวก็ออกมาส่งพร้อมอำนวยอวยชัยให้ทั้งสองโชคดีได้พบกับสิ่งที่ตั้งใจและหวังไว้เดินทางมาค่อนวันรู้สึกหิวก็นั่งลงกินข้าวที่ห่อพกมาไม่นานก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าควบมานายชดที่ตาดีเขามองเห็นทหารอำมาตย์ของพระราชากำลังขี่ม้ามาก็ลุกขึ้นโบกมือดักแล้วก็พูดว่าหยุดก่อนท่านนี่ท่านรีบไปไหนกันหรือมีอะไรให้พวกข้ารับใช้บ้างไหมนายชมที่ตาบอดก็ลุกเก้ๆกลางๆตามพวกเราอำมาตย์สองนายก็หยุดม้าพูดคุยเมื่อรู้ว่าเป็นคนพิการทั้งคู่ก็สมเพศเวทนาแล้วก็บอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะไม่ต้องมาช่วยพวกเขาเรื่องมันใหญ่ขนาดคนธรรมดาปกติยังช่วยไม่ได้เลยทั้งนายชดและนายชมฟังแล้วก็คิดว่าในเมืองคงมีปัญหาอย่างแน่นอนจึงขอร้องให้อามาตย์เล่าให้ฟังเมื่อทนการขยันขยอไม่ได้พวกเขาจึงเล่าให้ฟังว่าเจ้าหญิงเรวดีพระธิดาของพระราชาทรงประชวรหนักด้วยว่าแหวนมรกตที่นางรักดุจชีวิตนั้นได้หายไปจากห้องบรรทมถามหาสืบหาเท่าไหร่ก็ไม่พบเธอจึงตรอมใจไม่เสวยไม่บรรทมจนสู้ผอมพระราชาไม่สบายพระทัยมากจึงออกตามหาหมอดูที่เก่งๆมาทำนายดูว่าของชิ้นนั้นอยู่ที่ใดแต่หมอทุกคนก็ไม่มีใครทำนายถูกสักคนสองหนุ่มพิการหันหน้าเข้าหารือกันพวกเขาคิดว่าตนนั้นก็มีวิชาดีที่สามารถพยากรณ์ดูได้อีกคนก็มีดีเรื่องเสียงขลุ่ยน่าจะลองใช้โอกาสนี้ดูน่าจะทำนายได้ไม่พลาดแล้วจึงขออาสาไปช่วยแก้สถานการณ์ให้แรกๆอำมาตย์ก็ไม่เชื่อใจเท่าไหร่
เพราะดูสภาพร่างกายของแต่ละคนก็ไม่สมประกอบหมอดูที่ว่าเก่งๆแล้วยังไม่สามารถช่วยได้เลยแต่ทั้งสองทหารก็บอกว่าขอลองให้โอกาสเขาสักครั้งเถอะหากช่วยไม่ได้จริงก็ไม่ได้เสียหายอะไรไปมากกว่านี้เหล่าอมาตย์ทนรบเร้าไม่ไหวจึงตกลงเพราะคิดว่าหมอทำนายที่เก่งกาจที่เที่ยวตามหาทั่วเมืองก็หามาหมดแผ่นดินแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยลองอีกรายจะเป็นรายไปว่าแล้วจึงนำตัวทั้งสองเข้าสู่พระราชวังพระราชารู้ถึงการเข้าเฝ้ามาทำนายหาของที่หายของนายชดกับนายชมก็ทรงไม่ค่อยยินดียินร้ายเท่าไหร่โดยที่ผ่านมาก็ไม่ได้ผลนักก็แค่รับสั่งว่างั้นเชิญตามสบายเถอะแต่ถ้าช่วยแก้สถานการณ์ได้ก็จะมีปุญบำเหน็จให้อย่างงามทั้งสองขอเข้าเฝ้าพระธิดาเพื่อดูชะตาราศีก่อนทำนายเธอนั้นนอนหันหลังบนพระแท่นแล้วทรงหันมาใบหน้าเจ้าหญิงเรวดีช่างงดงามแม้จะดูสูบผอนเพราะรอมพระทัยเป็นครั้งแรกที่เธอตรัสกับสองหนุ่มไม่รู้อะไรทำให้เราเชื่อและมั่นใจว่าพวกเจ้าจะช่วยเราได้ถึงแม้จะมีทั้งโหรทั้งหมอดูเก่งๆมาดูให้แล้วก็ตามแหวนมรกตที่หายไปเปรียบเสมือนดวงใจของเราหากไม่ได้คืนเราต้องตายแน่ๆเราฝากความหวังไว้กับเจ้าทั้งสองจะได้ไหมสองหนุ่มดีใจและปลื้มปิติมากที่เจ้าหญิงทรงไว้ใจให้ความมั่นใจพวกเขาจึงรับปากว่าจะทำอย่างเต็มที่เจ้าคนตาบอดนั้นดูท่าจะหนักใจที่นายชดไปรับปากไว้แต่นายชดพูดตาดีมั่นใจกับวิชาของตนที่เรียนมาเพราะพระฤาษีบอกว่าหากใช้วิชาไปในทางที่ดีก็จะบังเกิดผลแน่พิธีเริ่มขึ้นที่ท้องพระโรงหนุ่มชดหยิบกระดานชนวนขึ้นมาอธิษฐานให้การครั้งนี้สำเร็จเถิดเขานั่งหลับตาพยากรณ์เพ่งกระแสแล้วก็ลืมตาขีดเขียนแล้วก็บอกว่าแหวนนั้นยังอยู่และอยู่ที่ไหนแต่ว่ามันมืดมากที่จะมองเห็นเจ้าหญิงทรงอุทานอย่างดีใจในแววตามีความหวังเพราะแค่รู้ว่าแหวนยังอยู่ก็คิดว่าหาไม่ยากแล้วส่วนพระราชาทรงกริ้วมากที่ใครมันบังอาจมาขโมยแหวนไปทั้งที่วางไว้ในห้องบรรทมของพระธิดาไหนเจ้าลองบอกมาสิว่ามันผู้ใดที่กล้ามาลักของในห้องลูกสาวของข้าจะจับมันมาตัดหัวซะด้วยทั้งคู่ต่างหูหนวกกับตาบอดจึงช่วยกันสื่อสารให้รู้เรื่องกันนายชดผู้พยากรณ์ก็ทูลว่าก่อนนั้นแหวนวางอยู่บนพระแท่นตรงหน้าต่างแล้วหน้าต่างก็ถูกเปิดไว้แล้วก็มีนกตัวหนึ่งบินเข้ามาจิกคาบแหวนไปแล้วก็บินเข้าป่านกเกิดทำร่วงตอนบินผ่านบึงใหญ่ปลาในน้ำก็มาฮุบกลืนเข้าไปแต่ปลาตัวนั้นก็หนีไม่พ้นจระเข้สุดท้ายก็เป็นเหยื่อจระเข้ตัวมหึมาที่เขาบอกว่ามืดเพราะแหวนนั้นอยู่ในท้องจระเข้นั่นเองพระราชาได้ฟังถึงกับตกตะลึงมากที่ชายหนุ่มผู้นี้สามารถมองเห็นหลายขั้นตอนหลายชั้นขนาดนั้นแต่ถึงยังไงก็ต้องพิสูจน์ว่าจริงไหมหากเป็นจริงดังที่เห็นมาถือว่าเจ้าเก่งมากๆแต่ถ้าไม่จริงเจ้าจะได้รับการลงโทษทหารจัดกำลังเข้าไปในป่าที่บึงนั่นแค่จระเข้ตัวเดียวจัดการผ่าท้องมันให้ได้เจ้าหนุ่มบอกทหารข้าด้วยว่าบึงจระเข้นั้นอยู่ที่ใดส่วนเจ้ารออยู่กับข้าที่นี่กองทัพม้าเร็วของพระราชาตรงเข้าป่าลึกไปที่บึงจระเข้ทันทีแล้วก็เห็นจริงดังว่ามีจระเข้ตัวใหญ่ดำเมื่อมลอยคออยู่ในน้ำอมาตย์หนุ่มฝีมือดีไม่รอช้ากระโจนลงไปต่อสู้พลวันจระเข้นั้นเห็นว่าศัตรูเข้ามาถึงถิ่นก็ไม่หวังจะปล่อยอ้าปากกว้างหมายจะงาบแต่
แต่อำมาตย์หนุ่มก็หลบฟันอันคมกริบได้ การต่อสู้ผ่านไป เขาเพียงพล้ำจนต้องตะกายหนีขึ้นฝั่ง เจ้าถิ่นยังตามไม่ลดละ นั่นจึงเป็นทีของเหล่าทหารที่รุมประโคมเข้าจับหงายท้องแล้วก็ผ่ากรีดยาว ปลาตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในตะเกียกตะกายดิ้นจนสำรอกแหวนมรกตล้ำค่าออกมา ทุกคนดีใจมากเมื่อได้ของที่ต้องการแล้วก็ควบม้ากลับ แต่เหล่าฝูงจระเข้ยัวเยี้ยเห็นพวกตัวเองโดนสังหารถึงกับแค้นก็กูไล่ตามออกมาจากป่าจนถึงเมือง ฝูงม้าเร็วควบหนีสุดฤทธิ์เข้าประตูเมืองแล้วปิดอย่างบุดหวิด ผู้คนในเมืองต่างตกใจมากที่มีจระเข้ดุร้ายมาล้อมเมืองเอาไว้ พระราชาก็ทำอะไรไม่ถูกเลย ตอนนั้นนายชดคิดออกว่าจะทำยังไง จึงบอกสหายตาบอดให้ช่วยเป่าขลุ่ยวิเศษ เขารีบยกขึ้นเป่าเสียงสูงเพื่อบอกว่าเกิดเหตุร้าย บรรดาสัตว์ป่าได้ยินก็รู้ว่าเจ้านายของตนกำลังเผชิญอันตราย จึงรวมตัวทั้งเสือสิงห์กระทิง ช้างออกมาจากป่าเข้าสู่เมืองมาสกัดทำร้ายฝูงจระเข้อย่างดุเดือด จระเข้นั้นทั้งล้มทั้งเจ็บและก็ตายพ่ายแพ้ จนที่เหลือต้องหนีเข้าป่าดังเดิม เมื่อเหตุการณ์สงบสัตว์ป่าทั้งหลายก็เดินเข้าป่าอย่างง่ายดายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวเมืองเฮลั่นที่จบลงด้วยดี เจ้าหญิงเมื่อเห็นแหวนที่เธอรักมากกลับมาก็ทรงหายประชวรหน้าตาผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาทันที พระราชาทรงปูนบำเหน็จรางวัลตามที่ทั้งสองต้องการคือแต่งตั้งให้เป็นโหนหลวงและอีกคนก็เป็นนักดนตรีคอยประโคมให้ในเมืองรื่นรมมีความสุข นายชดกับนายชมก็สมหวังดังที่ตนต้องการทุกอย่างแล้ว ทั้งสองประสบความสำเร็จเพราะต่างให้ความสำคัญของกันและกัน ความด้อยและความเด่นแม้ต่างกันแต่ถ้าแลกกันใช้ประโยชน์ให้ถูกที่ถูกทางถูกโอกาสก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างดี แล้วทั้งสองก็ต่างปฏิบัติหน้าที่ในเมืองอย่างมีสุขสืบมา